งานการไม่ทำเงินเดือนรับเต็ม ก็อันนี้ก็เลยบอกเอาไว้ก่อนว่าวันที่31เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่สัปดาห์หน้าเนี่ย หลวงพี่กุฏิไฟไหม้กุฏิกรรมฐานเนี่ยไฟไหม้เดี๋ยวต้องเริ่มทำแล้วเพราะว่าช่างท่านให้วันมาเป็นที่เรียบร้อยก็หลายคนก็ใจจดใจจ่อเดี๋ยวหลวงพี่เอาของเก่าขึ้นมาโชว์ด้วยเพราะว่าของเก่าก็ยังมีอยู่ไงเพราะกุฏิหลังนี้เจอไปบาดเจ็บเยอะ ช่างมันมาไม่ต่อเนื่องพอมันไม่ต่อเนื่องมันคุมเงินไม่ได้นั่นแหละไม่เป็นไร แต่ครั้งเนี้ยก็บอกเลยว่าจบงานเท่าไหร่บวกค่าแรงให้เรียบร้อยอันนี้คือจบนั่นคือเขาต้องจัดการแล้วหลวงพี่จะแบ่งจ่ายเป็น3 งวดก็บอกเขาไว้ก็คือวิธีจะจ่ายหมดผู้รับเหมาถ้าจ่ายหมดเรียบร้อย โยมจะไม่ได้งานที่ดี นั่นแหละ ก็ในการนี้เลยบอกไว้ก่อนเนาะเอาล่ะว่ามันมีเหตุปัจจัยอะไรอย่างไรนิดนึงเสียงออกแล้วเสียงออกแล้วดีใจ คุณผู้ฟังสามารถที่จะรับฟังได้ผ่านสถานี FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์รวมไปถึงในส่วนของตอนนี้มันจะแย่งกันใช่ไหมชแนลนี้มันจะแย่งกันอันเนี้ยที่หลวงพี่เรียวเดอะเฮียนเนี่ยมันจะกลายเป็น2 channel ไม่เป็นไรสนุกเกอร์ โอ้โหตายแล้วพิธีกรรายการสวัสดีเดี๋ยวติ๊กถูกให้ติ๊กถูกไปก่อนสนุกเกอร์ น้องชื่อสนุกเกอร์เนาะก็เป็นพิธีกรรายการทีวีค่อนข้างจะสนุกสนานตลก ก็เข้ามาทักทายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยหลวงพี่ลำนำก่อนสนุกเกอร์ แล้วต่อมาอันนี้ในส่วนของตัวฐานอุโบสถแล้วจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีไอ้ส่วนของตู้ไฟมันเป็นปัจจัยที่เหลือก็จะเหลือเนี่ยในส่วนของกุฏิไฟไหม้เป็นกุฏิกรรมฐานซึ่งต้องให้เสร็จช่างบอกว่าจะให้เสร็จภายใน1 สัปดาห์ดีใจเพราะว่าเดี๋ยวจะมีพระจากที่อื่นเนี่ยมาขอจำพรรษาที่วัดไฟหินที่นี่สงบคุณโยมบอกแล้วบรรยากาศร่มรื่น ร่มรื่นมากหลังจากนั้นเมื่อวานถ้าจำไม่ผิดเนาะเมื่อวานนี้ก็คณะครูนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็มาร่วมถวายเทียนพรรษาบนวัดไฟหินคุณพระช่วย1,000 กว่าคน เนี่ยวัดไฟหินไม่เคยต้อนรับเยอะขนาดนี้ก็ล้นหลามทั้งศาลาทั้งข้างนอกจนกระทั่งครูต้องประกาศเอาตัวแทนมาแล้วกันวัดไม่พอ ก็เป็นอะไรที่น่ารักเด็กๆเนาะ ก็สไตล์หลวงพี่ก็เมตตาแล้วก็มีเล่นเกมทำอะไรก็ว่ากันไปนะก็เขาเรียกตกหลุมพรางหลวงพี่ทั้งโรงเรียน หลอกให้นั่งสมาธิ แล้วก็เป็นอะไรที่น่ารักแล้วอย่างหนึ่งก็คือเทียนพรรษาเนี่ยเดี๋ยววันนี้มีคำถามเพราะว่าโยมถามมาในเรื่องของในส่วนของเทียนพรรษาเรื่องราวผีมีไหมมีวันนี้ก็เจอ โอ้ยกุฏิอันนี้เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังไม่ใช่แบบพาเล่าเรื่องผีไม่หลวงพี่จะไม่ให้เชื่อเรื่องราวเหล่านี้แต่จะให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยของหลักกรรมสูตรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะมีคำถามในเรื่องของเทียนพรรษาด้วยแล้วก็ในเรื่องของครั้งที่แล้วยังไม่ได้พูดไปก็คือจำได้ไหมที่หลวงพี่บอกว่ามีหลานของศรัทธาท่านหนึ่งถูกฟ้าผ่าแต่ไม่ตายถามว่าอันเนี้ยมันเป็นบุญใช่ไหมก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอะไรยังไงแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรเนาะเอาละ มันดูมาแย่งแชนแนลนะ วันนี้เดี๋ยวมีลำนำพอสมควรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดอะเฮียนเป็นไปตามเหตุปัจจัยของหลักวิทยาศาสตร์
หลวงพี่บอกแล้วว่าหลวงพี่ไม่สอนให้เชื่อในเรื่องของวิญญาณหรือว่าผีร้ายทั้งหลายทั้งปวงแต่ก็มีคำถามที่โยมน้องถามเข้ามาว่ากรณีที่รถมันชนแล้วมันตายหรือบาดเจ็บอันนี้เรียกว่าเป็นกรรมหรือเปล่าเป็นกรรมร่วมกันหรือเปล่าเพราะไม่เคยเจอกันมาก่อนอันนี้น่าสนใจก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังถ้าเวลาเหลือ เหมือนเดิมก็คือเดี๋ยวเราจะมาสมทานศีลกันก่อนสนุกเกอร์เดี๋ยวเขามีสมทานศีลแล้วสนุกเกอร์สมทานศีลแล้วสนุกเกอร์ร้อนนะอย่าพึ่งนะ แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะสมทานศีลแล้วก็นั่งสมาธิแล้วเดี๋ยวหลวงพี่ก็ให้ศีลให้พรกันไปเนาะวันนี้เหมือนเดิมท่านใดที่อยากจะขึ้นกรรมฐานน้ำเย็นเตรียมเอาไว้เนาะหลวงพี่ไม่มีหลวงพี่มีแค่4เดี๋ยวจะหาว่าหลวงพี่โฆษณาไม่ก็หลวงพี่ต้องดื่มน้ำนิดนึงวิตามินซีเพราะแสบคอ ไม่ได้เป็นโควิดแต่ว่าเติมกำลังเล็กน้อยแล้วก็ ใครที่เป็นไมเกรนเหมือนเดิมวันนี้ก็จะหลวงพี่ก็จะอธิบายในเรื่องของจิตส่งออกเนาะเอาจิตออกส่งออกด้านนอกสำหรับผู้ป่วยมันต้องทำต่อเนื่องเล็กน้อยคนที่อยู่ข้างในแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องมีปัญหาท่านนั่งของท่านไปเลยแต่หลวงพี่ก็จะพยายามตบให้ดูสภาวะด้วยเนาะของแต่ละท่าน ก็ให้เตรียมเอาไว้ เนาะถ้าร้อนก็จะรีบแจ้งก็อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะอันนี้เป็นสภาวะของการส่งจิตด้านออกด้านนอกสำหรับคนที่เป็นโรคแต่คนที่อยู่ภายในแล้วให้จบตรงนั้นไว้ก่อนแล้วก็วันอะไรล่ะ เดี๋ยวจะมีหลวงพี่คือหลวงพี่จะไม่รับนิมนต์งานนอกเนาะจะใช้เฉพาะของในวัดฝายหินแล้วก็ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แค่นั้นส่วนถ้าที่อื่นเนี่ยยกเว้นว่านัดไว้ก่อนล่วงหน้าอย่างเงี้ยอย่างที่หลวงพี่จะต้องไปกราบพาคณะไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์อีสานเนี่ย24ไม่ใช่ขออภัย27 ถึง 30เนี่ยอันเนี้ยยาวอันนี้คือเขาจองหลวงพี่ไว้ตั้งแต่ก่อนบวช เสียไม่ได้ว่ะ พร้อมเนาะก็ท่านใดที่เข้ามาในส่วนของเดอะเฮียนอันนี้2 อันแล้วก็ของสถานีด้วยแล้ว FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ด้วยเนาะก็ยังไงก็ตามส่งคำถามมาได้เพราะวันนี้ก็คำถามเยอะเหมือนกัน ล้นหลามอะ 3 วันไม่ได้จัดเลยล้นหลามนี่เลยนี่มีประเภทเล่นพิเรนไอประเภทที่ชอบตดใส่ชาวบ้านเขามีเนาะเดี๋ยวหลวงพี่จะบอกว่าพวกเนี้ยประมาณไหนอะไรยังไงจะเล่นพิเรนลูกเอ้ย อันนี้เตือนวัยรุ่นเอาไว้เนาะแล้วก็ในส่วนของเดี๋ยวนะปัจจัยที่คุณโยมให้หลวงพี่มาคุณโยมพี่อุ๋มให้หลวงพี่ได้เอาปัจจัยไปดูคือเห็นหลวงพี่จุดยากันยุง กลัวว่าควันจะเข้าปอดแล้วก็เลยให้หลวงพี่คือถวายปัจจัยมาแล้วก็ให้ไปซื้ออะไรนะระบบที่เสียบปลั๊กใช่ไหมยากันยุงที่เสียบปลั๊กแล้วเพื่อหลวงพี่บอกว่าถ้ามันตายเนี่ยหลวงพี่ไม่สามารถเพราะว่ามันเป็นการปานายุงเนี่ยฆ่าไม่ได้ พระเรียบร้อยเลยก็เลยไปได้มาพอดีอันเนี้ยไม่ลืมไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นขายผลิตภัณฑ์เดี๋ยวกสทช.หลวงพี่จะบอกก่อนว่าหลวงพี่ก็ไปเอาอย่างนี้มาเนาะเป็นระบบไฟฟ้าที่เสียบไปเท่านั้นแหละคุณโยมเราก็นั่งคุยกับโยมไปเทศไปคุยไปเทศไปเรื่อยๆหันมาอีกทีเนี่ยเต็มเลย อยู่ไอ้ข้างเนี้ยไม่มีไอ้ข้างเนี้ยเต็มเลย มาดูดซะจะซีดเลย ก็เลยไปสั่งมาอีกประเภทหนึ่ง เป็นแบบตะข่ายเนาะเป็นแบบแผงเป็นตะข่ายก็แขวนวันนี้ก็เลยลองโอเคใช้ได้ไอ้แบบตะข่ายเนี่ยใช้ได้แต่หลวงพี่ชอบเป็นจุดมากกว่ายากันยุง ก็เลยพอดีโยมน้องเขาอุปถากไงบอกได้ถ้าโยมอุปถากหลวงพี่วันนี้อยากจะฉันอะไรหลวงพี่
เดี๋ยววันนี้จะให้ลูกน้องถวายนี่หลวงพี่สามารถรีเควสได้เอ้ยขอยากันยุง นี่แหละคือ อย่างนี้หลายท่านสงสัยว่าอุปถากคืออะไรหมายถึงว่าการอุปถากรับใช้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นสิ่งที่พระซึ่งเป็นพระใหม่เนี่ยควรมีต่อครูบาอาจารย์แต่คราวนี้โยมอุปถากหมายถึงว่าโยมที่ปวารณาว่าอะไรก็ตามที่ท่านขาดตกบกพร่องไปนะโยมเนี่ยเดี๋ยวจะหามาให้ซึ่งการอุปถากพระในแต่ละพื้นที่แต่ละคนนั้นอาจจะไปเจอประสบการณ์อันเลวร้าย อาจจะไปเจอประสบการณ์อันเลวร้ายหลายๆท่านที่อยู่หน้ากุฏิหลวงพี่แล้วเดี๋ยวโยมภาวนาได้พูดเองนะ พระขู่พูดเองนะจริงๆใครที่รู้จักหลวงพี่ก็จะรู้ว่าหลวงพี่ถ้าจะกวนโยมเนี่ยแค่ถามว่าพอจะมีกำลังไหมอย่างเช่นเนี่ยหลวงพี่ต้องการไขควงไฟฟ้านะวัดไม่ใช่หลวงพี่หรอกคือวัดเนี่ยถ้ามันมีเนี่ยมันก็จะผ่อนแรงพระเนนได้เยอะแล้วกุฏิแต่ละกุฏิต้องการซ่อมแซมแต่ไม่มีไขควงไฟฟ้าอย่างเงี้ยโยมพอจะมีไหมเดี๋ยวก็บางคนเขาก็เดี๋ยวจัดให้ครับหลวงพี่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่กี่ร้อยให้แต่ถ้าแหมหลวงพี่อยากจะได้กุฏิสักหลังหนึ่งบอกโยมคนเดียวได้ไหม อย่างนี้นี่ถือว่าอาบัติหนักนะ ไปขอร้องให้โยมมาสร้างกุฏิให้ไม่ได้แต่ถ้าโยมมันอย่างเนี้ยอย่างที่หลวงพี่บอกอะว่ามันมีกุฏิไฟไหม้อยู่โยมทำไหมช่วยกันใช้คำว่าช่วยกันไม่ใช่เราคนเดียวโยมยังพอทำเนาได้เพราะไม่พระห้ามเอาความทุกข์ใจไปให้โยมดังนั้นการอุปถากนั้นพระเนี่ยเขาเรียกว่าพอประมาณพอกับสมกับที่โยมภาวนาไม่ใช่โอ้โหอยากได้อะไรพระจัดการให้หมดไม่ได้อาบัติไตรชักมีบางรูปเสียนิสัย โอ้โหขอโยมนี่ขอแบบผลิตไม่ทันนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่พอหอมปากของคอดังนั้นหลวงพี่ก็เลยบอกว่าถ้ากรณีที่ท่านใดที่ภาวนาไว้เนี่ยหลวงพี่ไม่กวนแต่ถ้าสมมติมันขาดตัวบกพร่องหรือว่ามันนิดหน่อยหลวงพี่ก็จะบอกเฮ้ยเนี่ยอย่างน้องเจ้าผมแบบเนี่ยหลวงพี่ก็จะบอกเอ้ยเอายากันยุงหลวงพี่แค่ขอยากันยุง1 กล่อง โยมน้องก็หามาให้จุดมันก็ไม่ค่อยมีควันนะแต่มันก็ทำให้รู้สึกว่าพอควันมันตีเข้ามาเนี่ยยุงมันไม่มามันอุ่นใจเหมือนกับผงซักฟอกอ่ะคุณโยมเคยซักผ้าแบบระหว่างเอาผงซักฟอกเนี่ยน้ำยาซักผ้าลงไปในน้ำแบบไม่มีฟองกับมีฟองรู้สึกว่าอันไหนสะอาดกว่า อารมณ์เดียวกันมันต้องมีฟอง มีฟองแล้วรู้สึกขยี้แล้วผ้ามันสะอาดนะถูกไหมเหมือนกันอารมณ์เดียวกัน จะว่าหลวงพี่โรคจิตหรือเปล่าไม่รู้ แต่ถามว่าเรื่องควันอย่างที่โยมพี่อุ๋มเขาตักเตือนไว้หรือเปล่ามันก็มีส่วนแหละแต่ก็พยายามจะหลีกเลี่ยงมันแล้วก็แบตเตอรี่หลวงพี่เปลี่ยนแล้วเด้อ จากที่มันหมุนได้อุ้ยกว่าจะหาแทบตายก็ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ขอแสดงความเสียใจกับอีกหลายๆท่านเพราะว่าวันนี้ขึ้นหน้าเฟซหน้าเพจหลวงพี่ตายเพียบเลยไม่ใช่ยุงนะทางญาติของเขาแต่ละคนอันนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยมาเข้าเรื่องราวกันดีกว่าขออนุญาตทักทายกันก่อนเนาะคุณโยมบูญนมัสการครับหลวงพี่เจริญพรแล้วหลวงพี่ก็ถามว่าเสียงมาไหมแล้วก็โยมสนุกเกอร์เข้ามาสวัสดีครับหลวงพี่รับทราบครับท่านร้อนผมจะรีบแจ้ง จัดไปคุณโยมจินชานี่ได้ยินเสียงแล้วเนาะตามมาด้วยอันนี้ คือมันหลายช่องทางต้องขออภัยท่านหลวงพี่ไม่ได้อ่านของวัดสายหินเนอะเพราะว่าถ่ายทอดไปเสียงกับภาพแต่หลวงพี่ไม่คือมันมีจอเดียวแต่ถ้าในสถานีมันพอจะเห็นอยู่ เดี๋ยวเนาะอันนี้คุณโยมบูญบอกว่าเลี้ยวเดี๋ยวเฮี้ยนเสียงไม่มาครับอันนี้น่าจะมาแล้วเพราะพระอาจารย์ท่านเข้ามาแก้ไขให้คุณโยมเมธสิทธิ์กราบนมัสการครับหลวงพี่เจริญพรโยมพี่สุวรรณยากราบนมัสการค่ะ
เอ่อ โยมนัดนมัสการค่ะคุณโยมจินชาบอกว่ากราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะฐานอุโบสถดูแลปิตินะเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณท่านและโมทนาสาธุกับทุกท่านในบุญนี้ด้วยพระก็ดีใจพอเห็นแล้วรู้สึกลิ้นชักยังไม่ได้ลองแต่วันนี้หลวงพี่เข้าไปแล้วไปปูบอกเข้าไปในไลน์กลุ่มของพระใช้ได้แล้วนะท่านกลัวพระท่านไม่กล้าใช้ ของใหม่มันเหยียบไว้มันจะยั่วไม่ยั่วท่าน นะโยมพี่นพกราบนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรคุณปริญญากราบนมัสการค่ะหลวงพี่เจริญพรมาถึงคุณโยมจัญญาน้อมกราบนมัสการค่ะเจริญพรโยมขจรศิลป์กราบนมัสการครับหลวงพี่เจริญพรคุณโยมลายไทยกราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะเจริญพรเนาะนนทบุรีภาพชัดเสียงชัด โอ้พูดถึงเมืองนนท์หลวงพี่ไม่ได้ไปนานแล้วเนาะบ้านหลวงพี่อยู่ตรงโรงเรียนอนุบาลนนท์อันนั้นหลังแรกเพราะหลวงพี่อยู่รัตนาธิเบศรอีกหลังหนึ่งอยู่ตรงซอยนนบุรี3เมื่อก่อนเขาเรียกซอยทับทิมนั่นน่ะ ตอนก่อนถึงโรงงานไบเล่เมื่อก่อนนี้กุ๊บกิ๊บนมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่เลียวทุกวันนี้มีคาถาเยอะนะคะเช่นคาถาขโมยดวงคาถาค้าขายดีคาถาเหล่านี้มีจริงหรือเจ้าคะทุกอย่างฟังหูไว้หูคุณโยมเพราะวันนี้มีคำถามเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง มีคำถามมาหาหลวงพี่ว่าเดี๋ยวนะอันไหนไปไหนละเดี๋ยวไม่หลวงพี่กำลังหาอยู่คล้ายๆกันที่กุ๊กกิ๊บถามเนี่ยไปไหนแล้วไม่รู้คืออย่างนี้อารมณ์ตรงที่ว่าไปขอหวยขอเลขกันแหละนั่นแหละแล้วทำไมเขาถูกโคมทำไมกูไม่ถูกเลย มันมีหลวงพี่ก็จะตอบให้ไงทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ที่เข้ามาในอะไรนะ TikTok ใช่ไหมหลวงพี่ไม่ได้ตอบ TikTok เลยนะเพราะว่ามันก็จะมีกลุ่มบุคคลที่อะไรล่ะใช้คำพูดหลวงพี่เข้าใจแต่ละท่านนะหลวงพี่รู้สึกว่าเป็นพลังลบก็เลยไม่ได้อ่านเพราะมีโยมเขามาบอกกันแหละ ต่อมาโยมปามนมัสการหลวงพี่เลียวแล้วก็สวัสดีชาวเดอะเฮียนค่ะเจริญพรกุ๊บกิ๊บกับนมัสการจากหลวงพี่มีคำถามนี้ใช่ไหมการที่โยมต้องทำงานกับคนที่เอาเปรียบเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แสดงว่าเรายังไม่หมดกรรมกับเขาใช่ไหมคะทุกวันนี้โยมคิดเสมอเจ้าค่ะเราคงไปทำวิบากกรรมกับเขาคิดจะหยุดทำแต่ก็ยังกลับไปอยู่โยมคิดถูกไหมเจ้าคะถูกกรณีที่ไปทำงานกับคนที่เอาเปรียบเรารู้ว่าเขาเอาเปรียบแต่เราก็ต้องไปทำกับเขากรรมมันยังมีต่อเนื่องอยู่กรรมมันยังบีบอยู่ผลแห่งกรรมที่ไม่รู้หรอกว่าเราไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ตัวเนี้ยสังเกตไหมเราอยากจะไปที่อื่นแต่ทำไมต้องคิดถึงมันวะเอาวะกลับมาทำเหมือนไม่มีที่ไปแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกกรรมมันบีบนั่นแหละจะเป็นอย่างนี้ตลอดหลวงพี่ก็เป็นนะเมื่อก่อนเนี้ยบริษัทหลังจากที่เราทำงานตรงนี้แล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมเราจะต้องเราไปแผนกตรงนู้นเราคือย้ายจุดไงจากทำรายการทีวีต้องไปจากทำรายการวิทยุมาทำค่ายเพลงเฮ้ยเราจะไปรอดไหมวะไหวไหมวะอะไรเงี้ยอยากกลับมาทำวิทยุคือมันยังมีความผูกพันรู้ว่าเขาหลอกเขาเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยมีนี่แหละ กรรมมันบีบโยมพิสูจน์กรรมนมัสการเจ้าค่ะหลวงน้องเจริญพรหลวงพี่คุณย่าสโนนมัสการเจ้าค่ะท่านเดียวเจริญพรโยมย่า คุณโยมจินชาวันก่อนดูคลิปเขาเอาสบู่ก้อนมาขูดเป็นเส้นใส่น้ำมะนาวชามเล็กๆบอกว่ากันยุงได้ท่านลองไหมคะออร์แกนิกกลิ่นมะนาวกับสบู่น่าจะสูตรได้ปลอดภัยนะเดี๋ยวทดลอง
ทุกสิ่งอันต้องทดลอง นะเพราะว่าหลวงพี่ไม่ค่อยเชื่อไลน์อะไรที่ส่งข่าวมาในไลน์เนี่ยหลวงพี่เคยทดลองหลายรอบแล้วไม่เป็นจริงเพราะฉะนั้นพวกนี้กลายเป็นว่าใครอยากสร้างคอนเทนต์ก็สร้างขึ้นมาโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าผู้ที่เสพแล้วคนไทยเป็นอะไรที่ชอบมากไอ้เรื่องประเภทนี้หมายถึงว่าเสพความตื่นเต้นเสพเรื่องความรู้แต่เป็นความรู้ที่มันไม่ใช่ก็ต้องเขาถึงได้มีว่าสกรีนข่าวปลอมแล้วก็ทำเรื่องราวต่างๆเนี่ยต้องดูก่อนว่ามันใช่ไม่ใช่นั่นแหละอย่างเอาง่ายๆจากคลิปเรื่องผีเนี่ยที่ส่งเข้ามาให้หลวงพี่ดูจริงไหมหลวงพี่บอกว่าไอ้คลิปที่เป็นเรื่องผีทั้งหลายเนี่ยมันโม้ผีที่ไหนมันมีเงาวิญญาณคือ1 หน่วยพลังงานคุณโยมดังนั้นไหนๆก็เนี่ยสิ่งที่หลวงพี่จะเล่าต่อไปเนี้ยอย่าเชื่อให้รับฟังมีเหตุผลแล้วหลักการใช้หลักกลมสูตรให้ฟังเป็นนิยายหลวงพี่เนี่ยกำลังนั่งทำน้ำมนต์อยู่น้ำมนต์เลยนะน้ำมนต์อันนี้ก็คือเป็นน้ำมนต์ที่นำมาจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นน้ำมนต์ที่ไม่เคยเหือดแห้งถ้าข้าราชการท่านใดที่ไปอยู่ในงานพิธีอันยิ่งใหญ่ของวัดพระแก้วเนี่ยถ้าท่านเคยเข้าไปท่านจะเห็นอ่างน้ำมนต์ใช่ไหมอันนั้นน่ะตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยตั้งแต่สังฆราชรูปแรกตั้งแต่องค์พระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ครบองค์สงฆ์ทั้งหมดเนี่ยเจริญพุทธมนต์ที่นี่จะถูกตากไปเรื่อยๆแต่ไม่เคยแห้งเพราะเขาจะวนตลอดเอามาเติมดังนั้นน้ำในอ่างเนี้ยเป็นของสมเด็จโตหลวงพี่เอาน้ำเนี่ยมาเป็นส่วนผสมที่ทำน้ำมนต์อีก3 ถังใหญ่กับน้ำมนต์ที่โยมคุณโยมนะท่านหนึ่งเอามาให้ก็เป็นจากดอยคำม้อจากงานพิธีต่างๆเนี่ยหลวงพี่ก็ผสมลงไปแล้วหลวงพี่ก็นั่งสวดทุกวันคือ1 รอบของหลวงพี่เนี่ยในการสวดมัน1 ชั่วโมงมันเหนื่อย1 ถึง 1 ชั่วโมงนิดๆก็ต้องสวดคราวนี้หลวงพี่เพิ่งไปได้4 รอบ2 วันไงแล้วมันเหนื่อยมาก เมื่อเย็นนี้ทำวัดเย็นเสร็จหลวงพี่ก็ใส่เลยนั่งพอลืมตาช่วงที่ลืมตาเนี่ยมันยังอยู่ในสมาธิไงตอนที่คลายสมาธิแล้วพอลืมตาปุ๊บไอ้ข้างๆน่ะชัดเลยมาแวบมาประมาณสัก1 ถึง 2 วินาทีคุณโยม1 วินาทีเนี่ยถ้าภาพนิ่งเนี่ยมันคือ24 ถึง 25 เฟรมนั่นคือภาพติดตาของมนุษย์เราเป็นภาพนิ่งนะที่มันประกอบกันตึ๊กที่คุณโยมเห็นการเคลื่อนไหวแล้วเห็นจากหางตาหลวงพี่เห็นอยู่ตรงข้างกุฏิหลวงพี่แป๊บเดียวแวบเดียวเท่านั้นคนเดิมไหมไม่ใช่คนนี้มีหัวก็ชักสงสัยทำไมช่วงนี้นะปรากฏกันบ่อยจริง ก็โอปปาติกะเราใช้คำนี้แล้วกันไม่เขาคงไม่ใช่ผีแล้วแต่มันมาแวบหนึ่งรู้เลยว่าใช่หลวงพี่ก็ยังนั่งแล้วก็หันไปแต่พอหันไปมองจ้องนะไม่มีแล้วนะมันแค่วิเดียวฟืดรู้เลยนั่นน่ะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องราวแบบเนี้ยมันมาชั่วครั้งชั่วคราวหลวงพี่จึงเอามาเล่าสู่กันฟังว่าเนี่ยมันมีเรื่องราวแบบเนี้ยในส่วนของที่มันเกิดขึ้นทุกวันเพราะหลวงพี่ต้องอัดตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยววันอาสาฬหบูชาเผื่อหลวงพี่ไม่มีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์เนาะวันอาสาฬหบูชาที่จะถึงเนี่ยวันอังคารที่1บนวัดฝายหินหลวงพี่แจกน้ำมนต์เนาะคุณโยมเอาขวดเปล่ามาด้วยใครที่จะขึ้นมาเนี่ยเอาขวดเปล่ามาหลวงพี่ไม่อาบน้ำให้ไม่นิยมอาบน้ำให้โยมโตแล้วมาเอาน้ำตรงเนี้ยไปผสมอาบเองที่บ้านจะถูสบู่อะไรได้หมดเขาเรียกล้างสิ่งที่มันไม่ดีออกซะก่อนเข้าพรรษาแค่นั้นแหละวัตถุประสงค์ก็คือล้างซะใครที่โดนคุณใสอยู่หรืออะไรก็ตามเนี่ยเอาไปอาบอย่าไปกินนะหลวงพี่ไม่รับประกันความสะอาดเพราะว่าหลวงพี่ใส่น้ำเสร็จปุ๊บหลวงพี่ปิดฝาก็จริงแต่คราวนี้ไม่แนะนำเพราะว่าคือมันอยู่กลางแดดด้วยแล้วมันอยู่ในถังพลาสติกแล้วทราบใช่ไหมเวลาแสงแดดเวลาพระอาทิตย์มันส่องมาในพลาสติกเนี่ยมันจะมีสารบางอย่างละลายลงไปไม่ควรดื่มแต่อาบได้ไม่มีปัญหานะตรงนั้น
ทดลองแล้วผื่นขึ้น ไม่มี อันนี้ มุกต่อมา ก็ไปลองดูเนาะโยมใหม่การนมัสการค่ะหลวงพี่เจริญพรโยมน้องสาวินีนมัสการค่ะเจริญพรคุณโยมจินตชาเขาคงมาขอส่วนบุญนะเจ้าคะตอบไม่ได้แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวหลังจากบิณฑบาตเสร็จปุ๊บก็คงจะหลวงพี่จะแผ่เมตตาให้กับทุกท่านเลยที่เป็นพ่อแม่บุญธรรมในเรื่องของการที่หลวงพี่บวชอย่างที่หลวงพี่บอกแล้วก็ให้กับหลวงพี่ภัสกรให้กับครูบาอาจารย์ให้กับคุณโยมทุกท่านที่ร่วมกันในงานบุญทั้งหมดยืนอยู่ ประมาณคือ5 นาทีก็นานแล้วเนี่ยยกมืออธิษฐานทุกวัน เอาละต่อมาโยมพี่วรันทรกราบนมัสการค่ะเจริญพรคุณโยมมุนันนมัสการค่ะเจริญพรอ้าวโยมโยมพี่โยมพี่นุชกราบนมัสการค่ะหลวงพี่เดี๋ยวหลวงพี่ไปวันที่เดี๋ยว24 25ช่วยถามให้หน่อยว่ามีบาทพอไหมหลวงพี่ไม่อยากเอาบาทขึ้นเครื่อง นะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปบิณฑบาตกับโยมแม่หมายถึงว่าอยากให้โยมแม่เขาใส่บาตรนิดนึงแค่นั้นเจมส์บอนนมัสการครับเจริญพรเอาละมาเดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกันเนาะเดี๋ยวว่าสมทานศีลก่อนแล้วจากนั้นเรามานั่งสมาธิกันนั่งสมาธิเนี่ยมันแค่3 นาทีถ้าทนไม่ได้หลวงพี่บอกเลยบล็อกเสียงไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งเล่าเรื่องราวกันไปคือ การนั่งสมาธิคือการเอาชนะตัวเองชั่วคราวหลวงพี่แจกบุญให้บุญถึงบ้านเลยเพราะฉะนั้นเห็นไหมบุญไม่ต้องมาเสียเงินอย่างเด็กๆของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมด้วยคณาจารย์คุณอาจารย์บางท่านยังไม่รู้เลยว่าการทำบุญเนี่ยมันต้องเสียเงินด้วยเหรอ หลวงพี่ถึงต้องตัดหน้าก่อนเลยตัดบทก่อนหลวงพี่บอกบุญเนี่ยถ้าจะทำไม่จำเป็นจะต้องมาเสียเงินคุณโยมไปเข้าใจผิดกันว่าถ้าบุญจะต้องได้บุญจะต้องใส่ซองนะไม่ใช่หลวงพี่จึงอธิบายบุญกิริยาวัตถุ10 ประการอย่างเนี้ยที่มาการตรงเนี้ยมาโมทนาความดีกันการโมทนาเนี่ยก็ได้บุญการมาเพื่อทำความดีประกอบกรรมดีเนี่ยให้มีใจอันเปลี่ยนไปด้วยกุศลก็เป็นบุญคุณโยมตักเตือนกันอะไรที่มันไม่ดีก็ตักเฮ้ยทำดีๆนะเดี๋ยวมันจะไปกระทบกระเทือนชาวบ้านอันนี้ก็เรียกว่าบุญนะพูดดีเป็นเรื่องที่ดีเป็นบุญเนาะมาในส่วนของพูดในเรื่องธรรมะก็เป็นบุญให้เขาได้ฟังเทศฟังธรรมก็เป็นบุญใช้เงินตรงไหนถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยที่หลวงพี่กำลังบอกอยู่เนี่ยไม่มีเสียเงินเลยแต่ถ้าจำเป็นจะต้องเสียเงินหรือว่าอยากจะทำบุญจริงๆอยากร่วมบุญตรงนั้นอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะการทำบุญด้วยปัจจัยถามว่ามันมีผลกระทบโลกไหมมีเพราะท่านเอาปัจจัยไปบำรุงในเรื่องของการทำนุบำรุงพระศาสนาต่อจึงเป็นประโยชน์เพราะนั้นผลกระทบโลกไงมันมีแต่ถ้าโมทนามันกระทบลมไม่ได้กระทบโลกแต่บุญได้ไหมบุญได้เต็มที่เหมือนกันแต่เมื่อมันไม่มีผลกระทบโลกเมื่อเราใช้ในส่วนของบุญตรงนั้นในโลกอีก1 โลกจบแล้วเกิดใหม่ไอ้ส่วนที่โมทนาไม่ได้นะ เพราะไม่มีอะไรกระทบโลกมันได้แต่การเป็นฟอกขาวกับตัวแค่นั้นแหละต่อมาคุณโยมวรินทร์นมัสการค่ะเจริญพรมาพร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาว่าสมทานกันท่านใดที่คิดว่าสมทานไม่น่าจะทันให้เลยตามแล้วเดี๋ยวหลวงพี่ ว่าเองส่วนพ่ออุ้ยแม่อุ้ยที่นอนติดเตียงอันนี้หลวงพี่เข้าใจเนาะก็หลับตาแล้วก็ลึกเอาส่วนโยมน้องที่ผู้พิการทางสายตาเพราะฉะนั้นคุณโยมได้ยินเสียงเนาะหลวงพี่เลียวคนเดิมเนี่ยไม่เพิ่มเติมแค่โกนหัว เพราะฉะนั้นก็ให้ระลึกตามเช่นกันศีลเราจะเอามาครอบให้มีความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ถ้าพร้อมแล้วพนมมือ
จิตเป็นกุศลนะนิ่งๆไว้เด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลข้าพเจ้าผู้มีศีลละอายต่อการทำความชั่วกลัวต่อผลของบาปกรรมข้าพเจ้าผู้มีศีลมีหิริโอตปะมีกายเป็นมนุษย์มีใจเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เทโวผู้เข้าถึงความเป็นสหายกับเหล่าเทวดาทั้งหลายณบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขออดโทษลดกรรมที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งในช่วงวันนี้ลงในฉับพลันและขอให้กรรมดีที่ข้าพเจ้าหรือเหล่ากัลยาณมิตรได้ทำไว้นั้นขอจงมาแทรกส่งผลบุญนี้ให้ข้าพเจ้าได้มีความสุขและประสบผลสำเร็จตลอดไปเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาละ ตอนนี้ก็เป็นส่วนของการนั่งสมาธิท่านใดที่อยากจะฝึกกรรมฐานน้ำเย็นก็เอาน้ำเย็นเอาไว้ข้างๆท่านใดที่ไม่มีน้ำเย็นแล้วเป็นโรคไมเกรนหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้า เนาะอันนี้เดี๋ยววันนี้หลวงพี่ก็จะพูดทั้งสองเรื่องเนาะเดี๋ยวหลวงพี่ก็จะบอกกรรมวิธีของกรรมฐานน้ำเย็นก่อน ส่วนคุณโยมที่อยากจะฝึกในเรื่องของการส่งจิตออกด้านนอกเนี่ยไม่จำเป็นใช้เป็นกำหนดลมหายใจเอาเวลาคุณโยมกำหนดลมหายใจนั้นถ้าหายใจเข้าที่เราเคยรับรู้ใช่ไหมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโทแต่คราวนี้ถ้าจะจำเป็นจะต้องบริกรรมหรือเปล่าสำหรับหลวงพี่เองเนี่ยท้ายที่สุดแล้วบริกรรมนั้นจะหายไปมันแค่กุศโลบายที่ให้จิตนะมันอยู่นิ่งๆแต่คราวนี้ให้คุณโยมจับที่ลมหายใจเนาะอย่างที่คุณโยมหายใจเข้าออกมันจะเป็นแนวเส้นตรงแนวดิ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นหลวงพี่จึงเปลี่ยนลมหายใจให้เป็นเส้นให้เหมือนตีเส้นกลางถนนนะหายใจเข้าเป็นเส้นทึบหายใจออกเป็นเส้นบางๆหายใจเข้าลึกๆพอมันลึกเสร็จปุ๊บเนี่ยให้นับ1 2 3แล้วก็คลายหายใจออกเนี่ยออกทางปากหายใจเข้าทางจมูกแต่เวลาออกให้ออกทางปากเฉพาะผู้ที่เป็นไมเกรนนะที่เป็นไมเกรนกับโรคซึมเศร้านะส่วนท่านที่จะต้องฝึกกรรมฐานน้ำเย็นนั้นคือกรรมฐานเลยวิธีสำหรับคนที่เป็นส่งจิตออกนอกหลวงพี่แยกกันส่งจิตออกนอกกับน้ำเย็นหรือว่าสมาธิทั่วไป ส่งจิตออกนอกเอาแค่นี้อย่างที่หลวงพี่ว่าแล้วเดี๋ยวทำตามที่หลวงพี่พูดไปส่วนคนที่จะต้องส่งจิตเข้าข้างในแล้วก็เป็นกรรมฐานทั้งหมดทั้งมวลนั้นกรรมฐานน้ำเย็นนั้นน้ำขอให้เย็นพอประมาณแล้วดื่มเลยดื่มซะพอดื่มเข้าไปเสร็จปุ๊บรอสักครู่หนึ่งกำหนดลมหายใจเหมือนเดิมเนาะคุณโยมหายใจแบบไหนตามสบายเฉพาะผู้ที่ส่งจิตเข้าข้างในหรือกรรมฐานนั่งตามเหตุปัจจัยเอาที่ตัวสบายที่สุด
ไม่ต้องเกรงมือวางตามสบายที่สุดเพราะฉะนั้นทุกสิ่งเป็นธรรมชาติเป็นตัวตนของเราแต่ให้ดูเฉพาะที่จุดที่เรากำหนดเอาไว้ให้มันว่างเขาไว้นะตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วเนาะเอาดื่มไปแล้วสำหรับกรรมฐานน้ำเย็นหรือว่ากรรมฐานโดยทั่วไปเนาะให้ท่านหลับตาโยมน้องทั้งหลายที่เป็นจะนั่งสมาธิเพื่อรักษาโรคค่อยๆหลับตาคราวนี้ทั้งสองหมู่นั้นหลับตาพร้อมกันแล้วเนาะคนที่จะส่งจิตออกนอกที่รักษาโรคหายใจเข้าสุดลึกแล้ว1 2 3กั้นไว้ก่อนค่อยผ่อนลมหายใจออกมาทางปากทำแบบนี้เรื่อยๆก่อนเนาะหลวงพี่ขอไปสำหรับผู้ที่เป็นกรรมฐานส่วนกรรมฐานน้ำเย็นและกรรมฐานโดยทั่วไปนั้นตอนนี้มีความเย็นอยู่แล้วเนาะ ที่ท้องน้อยกำหนดเอาสตินั้นไปห่อความเย็นเอาสติไปห่อที่ความเย็นนั้นตรงท้องน้อยถ้าท่านใดที่ไม่มีน้ำดื่มให้เอาตัวสติเป็นตัวกำหนดเข้าไปที่ลมหายใจที่มันลึกที่สุดจุดที่ลมหายใจเข้าไปลึกที่สุดให้คุณโยมกำหนดลงไปตรงนั้นหายใจเข้าหายใจออกตามปกติของคุณโยมเลยแล้วก็กำหนดไว้จะลากเส้นเหมือนกับคนที่ส่งจิตออกนอกก็ได้ไม่มีปัญหาทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่กำหนดลมหายใจไปแล้วเอานะทำไปเนอะสำหรับผู้ที่เป็นโรคโยมน้องทั้งหลายค่อยๆหายใจเข้าหายใจออกเมื่อผ่อนออกทางปากเสร็จปุ๊บอย่าลืมนะให้วาดเป็นเส้นตรงเป็นเส้นทึบและเส้นจางนะลงมันหนักแน่นต้องเป็นเส้นทึบหายใจออกมันต้องเป็นเส้นบางๆเมื่อกำหนดเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ดูเอาไว้ให้ดีทั้งสองท่านทั้งสองหมู่ที่ส่งจิตออกนอกและอยู่ข้างในนั้นจงระลึกเสมอไว้ว่าการทำงานของอวัยวะของท่านตอนนี้เป็นแบบใดไม่ว่าจะเป็นท้องน้อยหายใจเข้าหายใจออกนะหัวใจทำงานหรือยังแบบไหนตุบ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 หรือตุบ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 ดูวิธีการของมันแล้วจากนั้นค่อยปล่อยเป็นความว่างสำหรับผู้ที่เพ่งภายในส่วนภายนอกนั้นให้คุณโยมนั้นให้ระลึกไว้เลยนะตอนนี้อยากให้ความรู้สึกของคุณโยมไปอยู่ตรงก้นดูซิตอนนี้เรานั่งเป็นอย่างไรเมื่อยไหมแข็งไหมหนักไหมนุ่มไหมอ่อนไหมเจ็บไหมนั่นคือเรานั่งแบบนั้นเอาละพอเรานั่งแบบนั้นเสร็จปุ๊บกำหนดลมหายใจเหมือนเดิมเข้าแล้วหายใจออกทางปากจับความรู้สึกไปที่ศีรษะของเราตอนนี้ศีรษะของเรามีความรู้สึกว่าวูบวาบไหมถ้าวูบวาบแสดงว่าคุณโยมนั้นจับการทำงานของสมองได้คลื่นไฟฟ้าคุณโยมกำลังทำงานอยู่ยังหายใจเข้าและหายใจออกอยู่นะตามสเต็ปหลังจากนั้นจงย้ายความรู้สึกจากที่ศีรษะไปอยู่ที่เบ้าตาที่เราหลับอยู่ที่เบ้าตาของเรามีความรู้สึกอย่างไรยังกำหนดหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าสลับสับเปลี่ยนกันไปกลับไปอยู่ที่ก้นน้ำหนักของเราเป็นอย่างไรเราสลับสับเปลี่ยนกันไปแบบนี้เนาะจากก้นแล้วไปที่ศีรษะจากศีรษะมาที่เบ้าตาจากเบ้าตาไปที่ไหล่ให้เปลี่ยนความรู้สึกนะเอาตามที่กำหนดก่อนส่วนท่านที่ส่งจิตอยู่ข้างในตอนนี้ขอให้อยู่ในความว่างกำหนดให้ว่างตามลมหายใจตามความเย็นเอาสติห่อไว้ เอาละ
พยายามให้ไม่รู้สึกอะไรต้องไม่รู้สึกอะไรจิตที่มันกำลังคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้บอกให้มันหยุดคิดแล้วเพ่งมาไปตามลมหายใจจิตมันจะดื้อมันจะโผล่ไปเรื่องนั้นเรื่องนี้บอกให้มันหยุดค่อยเป็นค่อยไปเอาละสำหรับผู้ที่ส่งออกยังวนเวียนอยู่นะยังอยู่ที่การนั่งปรับไปตรงที่ศีรษะของเรารู้สึกอย่างไรมาที่เบ้าตากรณีที่หลวงพี่บอกว่าให้ถอนสมาธิอย่าพึ่งทุกท่านอย่าพึ่งหลับตาอย่าพึ่งลืมตานะอย่าพึ่งลืมตาแล้วให้สูดหายใจเข้าไปลึกๆก่อนแล้วค่อยผ่อนออกสูดหายใจแล้วผ่อนออกถ้าพร้อมแล้วได้เวลาพอสมควรค่อยๆถอยนะค่อยๆถอยสมาธิค่อยๆถอยสมาธิคุณโยมสูดหายใจลึกๆแล้วก็ผ่อนออกมาสูดหายใจลึกๆแล้วก็ผ่อนออกมา ให้มีความรู้สึกว่าตอนนี้จับความรู้สึกไปที่ดวงตาของเราอย่าเพิ่งลืมจับไปที่ความรู้สึกที่ดวงตาของเราลองกลิ้งกรอกดวงตาดูสิกรอกดวงตาดูซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเป็นการบริหารเอาละเสร็จปุ๊บหยุดนิ่งรู้สึกว่ามันจะปวดตาอยู่เล็กๆใช่ไหมนั่นแหละ ให้มันทำงานตรงนั้นมั้งเอาละคราวนี้สูดหายใจลึกๆสัก2-3 ครั้งแล้วก็นะเข้าออกสัก2-3 ครั้งลึกๆแล้วก็ผ่อนลึกๆแล้วก็ผ่อนค่อยๆลืมตาค่อยๆลืมตาเอาละดีไหม ในส่วนของคนที่เป็นไมเกรนหรือว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าการย้ายจุดเนี่ยมันจะช่วยให้คุณโยมนั้นได้ผ่อนคลายลงบ้างการที่คุณโยมนั้นเป็นโรคซึมเศร้าเป็นเพราะว่าคุณโยมนั้นนำเอาทุกอย่างเลยเข้าไปแล้วคิดเรื่องนั้นเรื่องเดียวซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาจนคุณโยมได้คำตอบแต่เป็นคำตอบแบบไหนเป็นคำตอบที่คุณโยมถามเองตอบเองจำได้ไหมที่หลวงพี่พูดไว้ว่าอยู่กับตัวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังคำพูดดังนั้นเนี่ยเมื่อเราไม่มีตัวสะท้อน นั่นแหละแล้วเราสะท้อนกลับไปเนี่ยมันอาจจะมีทั้งถูกและผิดแต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคซึมเศร้ามักจะสะท้อนในเรื่องตรงนั้นเข้าใจไปเองมันจึงเป็นเรื่องที่ผิดนั่นแหละส่วนใหญ่หลวงพี่ใช้ว่าส่วนใหญ่ดังนั้นการที่ให้นั่งสมาธิแบบนี้ ให้ส่งออกข้างนอกไม่ได้ให้มานั่งเพ่งข้างในเหมือนคนที่เขานั่งกรรมฐานนั่นแหละเป็นเพราะว่าจะให้จับความรู้สึกก่อนคุณโยมฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยจนคิดว่าพอพูดปุ๊บหรือว่านึกปุ๊บมันไปแล้วนึกปุ๊บไปแล้วแต่ลมหายใจยังต้องเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้น เมื่อพอมันไปอยู่เรื่อยเสร็จปุ๊บให้ตัดความรู้สึกออกคราวนี้ให้เหลือเฉพาะลมหายใจเข้าออกมันจะกลับเข้ามาภายในโดยอัตโนมัติเนาะ เอาจริงนะอันเนี้ยหลวงพี่ใช้สูตรของทิเบต เรื่องของกรรมฐานนะมันมีเยอะก็ขอขอบพระคุณท่านลามะ นี่แหละเอาละพร้อมเนาะนิดหน่อยต่อมาป๋อมแปมนมัสการค่ะหลวงพี่จัดไปเจริญพร คุณโยมพี่จันจรัสเรียนถามว่าตั้งแต่บรรพชาในร่มผ้าขมิ้นต่างจากเพศคฤหัสถ์อย่างไรตั้งใจจะบวชตลอดชีวิตไหมสาธุ หลวงพี่มีความสุขบอกตรงๆก็คือเราเผชิญกับโลกมาตลอดระยะเวลา หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ฟาดฟันทั้งในเรื่องของคู่แข่งถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันพอมาอยู่ในส่วนของความเป็นพระเองเขาก็มีนะถ้าอยู่ในวงการพระคุณโยมจะรู้ว่ามันมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกไม่ได้หมดไปเรื่องกิเลสหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยยังมีแต่จริงๆมันมีเพราะว่าโยมเนี่ยเอามาให้
ไม่ใช่โยมทั่วไปนะโยมที่เอาตำแหน่งทั้งหลายเนี่ยเอามาให้พระซึ่งพระหนีอยู่แล้วถ้าต้องการตำแหน่งเนี่ยกูเป็นตำรวจดีกว่า ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกเฉยๆอะแต่ว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยหลวงพี่ว่ามันดีอย่างเสียอย่างดีตรงที่ว่าเราได้ฝึกและได้ปฏิบัติเสียตรงที่ว่ามันมีบางอย่างที่พระเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันยังไม่สะดวกในการทำอย่างเช่นขับรถเงี้ยจริงๆมันมีเหตุที่จะต้องไปเพื่อไปเอาของตรงนี้เพื่อเอาไว้สำหรับอำนวยความสะดวกให้กับญาติธรรมทั้งหลายซึ่งเรารู้แหล่งแต่จะหาคนขับรถไปเนี่ยโยมแต่ละท่านเนี่ยหลวงพี่เข้าใจพร้อมเลยถ้าหลวงพี่โทรเนี่ยมาแต่มันเกรงใจหลวงพี่เป็นคนที่เกรงใจมากเพราะฉะนั้นไม่อยากเลยทำให้ความเกรงใจนั้นมันอยู่เหนือก็เลยเลือกที่จะไม่กวนโยมแต่ถ้ามีรถปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นคารวาสไปแล้วกูปื๊ดไปเอาของมาตั้งตึ้งเดี๋ยวเขาเข้าวัดมาแจกเลยวัดฝายหินไม่มีเก็บเงินนะที่จะขึ้นมาบนวัดฝายหินเนี่ยทำพิธีโอสิกรรมถามได้เสียเงินตรงไหนเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นหลวงพี่เวลาหลวงพี่แจกพระหลวงพี่แจกจริงๆไม่ใช่ว่าอ้าวตรงนี้50 บาทอันนี้1ไม่มีนะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เป็นคารวาสแล้วหลวงพี่แจกหมดเราไม่ได้สะสมแต่ถ้าเหลือหลวงพี่ก็จะค้าแล้วเดี๋ยวไว้แจกทีนึงใหญ่เลยใครมาวัดเอาไปนะที่นี่ไม่มีตู้ท่านเจ้าว่าไม่ให้ตั้งแล้วไม่มีของขลังมาให้ขายถ้าจะต้องมีของขลังทำกันให้เห็นตรงนั้นเลยอธิษฐานกันสดๆอย่างเนี้ยมันจะมีวันที่หลวงพี่จัดการอธิษฐานตั้งแต่เมื่อ2 วันที่ผ่านมาทั้งวันนั่นน่ะมีเวลาปุ๊บใส่เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ให้มันเป็นสิ่งที่เราให้ของดีเราให้ด้วยใจ ใครจะบอกว่าพระไม่ดีเรื่องของเขา แต่เราให้นี่แหละต่อมาอุ๊ยตายแล้วขออภัยโอ้ขอโหสิคุณโยมเตือนมาหลวงพี่ยังไม่ได้ให้พรเลย คุณโยมท่านใดมีที่กรวดน้ำไหมหรือว่าแก้วเปล่าใบหนึ่งแก้วใส่น้ำใบหนึ่งก็ได้หรือเก็บไว้ก่อนเขาเรียกกรวดแห้งเดี๋ยวเรากรวดในใจนะแล้วจากนั้นพรุ่งนี้ค่อยไปกรวดน้ำอีกทีนึงคือจริงๆระหว่างกรวดเปียกกรวดแห้งเนี่ยมันต่างกันไหมจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเพียงแต่ว่าทำให้กรวดแห้งเนี่ยมันรู้สึกสบายใจกว่าใช่ไหมก็ไม่เป็นไรเอาที่โยมถนัดเอาถ้าพร้อมแล้ว รับพรเนอะยะถาให้ผีสัพพีให้คน จำแค่นี้พอให้จิตมันนิ่งๆแล้วก็ระลึกถึงคนที่เราอยากจะให้อานิสงส์ผลบุญตรงนี้คุณโยมได้บุญแล้วเนาะเพราะว่าอะไรเราได้ทั้งสมาธิเราได้ทั้งศีลจำได้ไหมเมื่อกี้เลยพร้อม ชื่นยะถาเด้อยะทาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนาระโสยะธามณิโชติระโสยะธาสัพเพทิโยวิวาชันตุสัมภโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสนิจังอุทธาปัจจายโนปัตตารโรธรรมวัฏฐันติอายุวันโนสุขัง
อาลังสาภาพุทธานุภาเวนะสาภาธัมมานุภาเวนะสาภาสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสาเพเตโรคาสาเพเตพยาสาเพเตอันตรายาสาเพเตอุปาทวาสาเพเตดุลนิมิตตาสาเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวันทโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกภลวัฒโกวันนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสาภทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปาภวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุตเตชะสาชัยสิทธิธนังลาพังโสธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังโวติจะยสวะสัตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ภวันตุสาภมังคารังราคันตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสทาสุทิภวันตุเตภวันตุสาภมังคารังราคันตุสาภเทวตาสาภธรรมานุภาเวนัสทาสุทิภวันตุเตภวตุสาภมังคารังราคันตุสาภเดวตาสะภาสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภาวันตุเตสาธุ ลืมให้พรขออภัยด้วย ขอบพระคุณมากที่อุตส่าห์เตือนเนาะ ต่อมาคุณโยมพี่จัญญาบอกยามเวลาที่เจ็บป่วยคำภาวนาใดที่เหมาะจะนำมาใช้สะกดความเจ็บป่วยเพราะมีการมีเวทนามากมันจะคอยล้มมิให้คิดถึงธรรมะเพราะความเศร้าหมองจะวิ่งนำหน้าความสงบโยมพี่ สองคำเลยครูบาอาจารย์ท่านใช้อยู่หลวงปู่มั่นท่านใช้พุทโธพุทโธพุทธะคือแสงสว่าง นั่นแหละเพราะฉะนั้นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยเราใช้ตรงนี้ เอาละก็แค่สั้นๆเลยบริกรรมไปพุทโธพุทโธพุทโธเจ็บปวดแค่ไหนก็พุทโธพุทโธพุทโธนั่นแหละลำบากแค่ไหนก็พุทโธพุทโธพุทโธ เอิร์ธว่ากราบนมัสการครับหลวงพี่วันก่อนผมอ่านในเฟซมีคนตั้งคำถามว่าถ้าวันณะจันทานถ้าถูกหวยสัก1,000 ล้านเขาจะได้รับการยอมรับไหมครับหรือเขาจะเปลี่ยนวันณะได้ไหมครับกราบนมัสการถ้าเป็นวันณะอินเดียหมดสิทธิ์ต่อให้ถูกแค่ไหนก็ยังอยู่ในจันทาน อาจจะร่ำรวยจริงแต่ถ้าเขาสืบวงกันวันณะไหนวันณะไหนเขาก็ห้ามมันจะมีอยู่รัฐมหาราชรัฐมหาราชนี่ไม่มีวรรณะต้องดูรัฐด้วยเพราะว่าอย่างรัฐมหาราชเนี่ยเป็น เป็นรัฐที่ศาสนาพุทธกลืนหมดเลยเพราะฉะนั้นที่นี่จะไม่มีวรรณะทุกคนเท่ากันหมดถ้าอันเนี้ยไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นอินเดียตอนนี้พยายามคนหันมาถือศาสนาพุทธจากเป็นเมื่อก่อนพุทธะล่มสลายฮินดีเข้ามามุสลิมเข้ามาแต่ตอนนี้มันกลับกันเพราะว่าพุทธไม่มีวรรณะเพราะฉะนั้นเขาจึงหันกลับมาอีกรอบแหละ
ที่สมัยก่อนที่ศาสนาพุทธล่มสลายไปจากประเทศอินเดียเพราะว่าเป็นการเก็บภาษีใครที่ถือศาสนาอิสลามจะเก็บภาษีถูกเดี๋ยวที่หลวงพี่พูดตรงเนี้ยต้องบอกก่อนนะมิใช่โจมตีเขานะอันเนี้ยทุกศาสนาเป็นศาสนาที่สอนให้คนเนี่ยประพฤติปฏิบัติดีตามศีลของแต่ละศาสนานั้นแต่ครั้งนี้ทั้งนั้นหมายถึงว่าในสมัยโบราณตอนที่หลวงพี่ไปที่อินเดียเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนั้นใช้คำว่าเขาเล่าให้ฟังหลวงพี่แค่ถ่ายทอดฟังหูไว้หูคุณโยมเพราะฉะนั้นอย่างที่หลวงพี่อู๊ดเนี่ยท่านเดินจาริกประเทศไทยมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียพอเข้าเขตอินโดนีเซียนี่มุสลิมทั้งนั้นเลยนะเขาโบกธงเขาบายบายเขาทักทายโอ้โหพระ32รูปที่เดินด้วยเท้าไปอินโดอย่างกับดารา follow ใน TikTok เป็นล้านโอ้โหสุดยอดนั่นแหละอันนั้นก็คือบอกกล่าวกันไว้ เนาะต่อมาคุณโยมจินตกราบโมทนาสาธุหลวงพี่นำกรรมฐานแล้วก็ให้พรเจ้าค่ะสาธุกับทุกท่านที่นำปฏิบัติที่ร่วมปฏิบัติภาวนาโยมติ๊กสาธุค่ะเจริญพรก็ถือว่าช่วยกันเนาะโยมกนกพรนมัสการค่ะหลวงพี่เจริญพรคุณโยมชัชมน กราบนมัสการหลวงพี่ค่ะเจริญพรมาเข้าสู่ที่ช่วงตอบคำถามที่หลายท่านถามกันเข้ามาเล่นก่อนเลยการที่มีคนแอบเอาขยะไปทิ้งในวัดหรือบ่อน้ำวัดจนปลาตายเนี่ยมันจะได้กรรมแบบไหนคะโอ้โหพวกนี้ ถ้าอะไรที่เป็นของสาธารณะและส่วนรวมแล้วเรามักง่ายอย่างเนี้ยกรณีที่พ่อค้าแม่ขายเนี่ยทั้งหลายเนี่ยตอนเวลาปรุงอาหารเนี่ยทำอย่างดีอย่างอร่อยแต่พอเวลาลูกค้าหมดปิดร้านของหมดเอาของนั้นไปเททิ้งในท่อสาธารณะถามว่าปกติเนี่ยถ้าต่างประเทศเขาจะมีตัวกรองก่อนไม่ให้เศษอาหารนั้นลงไปที่ท่อถูกไหมเพราะว่าพวกนี้มันตีลงน้ำปิงหมดแต่นี้ไม่เทเลยเพราะฉะนั้นณจุดตรงเนี้ยมันมีผลกระทบไหมถ้ามันไปลงบ่อปลาในปลาตายก็เลยให้ระวังนะพวกนี้ เวลาคุณป่วยเนี่ยคุณโยมป่วยหนักนะแล้วป่วยเนี่ยอดแอดตามเหตุปัจจัยเพราะคุณโยมทำภาพรวมเดือดร้อนเพราะนั้นเวลามันจ่ายในการรักษามันจะจ่ายกระปิดกระปอยจ่ายแบบคนเดือดร้อนแค่ไหนโยมจ่ายประมาณนั้นนะยังไม่หายขาดนะคะต้องมาเรื่อยๆต้องมาเรื่อยใช้คำว่ามาเรื่อยๆมาเรื่อยคือปัจจัยที่ต้องเสียถูกไหมนั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็ระมัดระวังคนที่แอบเอาของไม่ดีเนี่ยไม่ว่าจะเอาไปทิ้งหรืออย่างที่หลวงพี่บอกแอบตดให้ชาวบ้านเขาดมเนี่ยระวังพวกเนี้ยตูดเน่าตูดนอนเคยได้ยินคำนี้ไหมอย่าทำอย่างนั้นนะตูดเน่าตูดนอนเนี่ยไปเล่นพิเรนไงนะ เพราะฉะนั้นไม่สมควร พวกเรื่องของมือก็เช่นกันให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับมือมันเกิดจากมือเราให้ระวังเนาะเรื่องราวประเภทนี้เรื่องกรรมมันมาหลายแบบคุณโยมถ้าพูดถึงเรื่องกรรมเดี๋ยวหลวงพี่ข้ามเลยดีกว่ามันมีอันนึงไหนๆก็ยาวและเรื่องกรรมเดี๋ยวมันมีอันนึง คุณโยมถามมาว่าการที่รถเนี่ยมาประสบอุบัติเหตุชนกันจนสลบหรือว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องกรรมที่ต่อเนื่องกันมาจากชาติก่อนหรือเปล่าเจ้าคะแต่เขาไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะแล้วมาประสบเหตุแบบนี้อันนี้จะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรไหมคะพอหลวงพี่อ่านตรงนี้หลวงพี่ก็มานั่งพิจารณาใช่ที่โยมพูดถูกมันไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่อยู่มาจากไหนไม่รู้ไอ้คันนี้หลับในมาสวนตุ้มตายเราอาจจะบาดเจ็บถึงกับพิการหรือตายไปพร้อมกันเงี้ยเฮ้ยเราเคยอะไรกันรู้อันนี้เขาเรียกทำกรรมร่วมกันเขาก็อาจจะเคยเป็นข้าศึกเราก็อาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งตีกันถูกไหมก็ไม่เคยเจอหน้ากันเลยถูกไหมเหมือนนักมวยคุณโยมว่าไอ้ที่มันต่อยกันเนี่ยมันเคยเจอหน้ากันไหมไม่ชั่งน้ำหนักปุ๊บปูซัดกันเลย โกรธกันมาแต่ชาติปานไหนเล่นเอาตายเล่นเอาสลบอย่างเงี้ย
เพื่อชัยชนะเห็นไหมเหมือนกันเพราะฉะนั้นอารมณ์ตรงนี้เป็นอารมณ์ที่ต้องบอกว่ามันเป็นทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ในเรื่องของบุพกรรมถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หมายถึงว่าอาจจะสร้างกรรมมาร่วมกันแล้วไม่เคยเจอมาก่อนแต่อยู่มาจ๊ะปะกันเลยมันก็เป็นไปได้แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ล่ะนั่นหมายถึงว่าเริ่มทำกรรมใหม่คนใดคนหนึ่งกำลังทำกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือว่าน่าจะเป็นคนที่หลับในแล้วมาชนอันเนี้ยเขาเรียกว่ากำลังก่อให้เกิดกรรมใหม่ซึ่งตัวเราเองอาจจะเป็นผู้รับเคราะห์ตรงนั้นด้วยนะเพราะฉะนั้นจะเรียกเจ้ากรรมนายเวรได้ไหมบางทีเนี่ยมันก็พูดยากคุณโยมหลวงพี่เองก็ไม่สามารถจะไปฟันธงตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นเอาว่าในเรื่องของกรรมเนี่ยกรรมที่จะกับจากเจ้ากรรมนายเวรหรือว่ากรรมนั้นนะที่มันเกิดจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันมาในรูปแบบไหนรูปร่างอย่างไรเพราะกรรมมันออกแบบไม่ได้ด้วยแต่มันถูกกำหนดมาแล้วว่าไอเนี่ยมึงต้องโดนแบบนี้ไอ้นั่นต้องโดนแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นตัวแบบเนี้ยถามว่าเราจะรู้ได้ไหมไม่ได้กรรมมันกำหนดรูปแบบของมันอยู่แล้วเรากำลังดำเนินชีวิตทุกวันนี้เพราะกรรมมันเขียนสคริปต์ไอ้นี่เมื่อชาติก่อนโกงกินเขาเนี่ยกรรมมันยังชดใช้ไม่หมดเลยมึงรวยตายใช่ไหมงั้นเกิดมาชาตินี้มึงเจอวิบากกรรมมันจะเขียนสคริปต์เล่นก่อนเลยน่าคิดนะคุณโยมแต่หลวงพี่จะบอกว่าแห่งกรรมยุติธรรมเสมอไม่มีใครหลีกมันได้ถูกไหมเพียงแต่เรามองไม่เห็นเองว่าไอ้ก่อนนั้นนะไอ้คนนี้ไปทำอะไรไว้หรือเปล่าเขาอาจจะทำบุญกับนาบุญที่ดีนาบุญยังค้ำชุนเขาเรียกนาบุญของนาบุญนี้อาจจะยังค้ำชูเขาอยู่แต่กรรมเมื่อก่อแล้วต้องได้รับทุกคนแต่สิ่งที่รู้เลยที่สุดจากคำถามนี้คือกำลังใจคุณโยมเนี่ยอ่อนลงกำลังใจของคุณโยมที่ถามหลวงพี่มาเนี่ยแสดงว่าคุณโยมนั้นเริ่มมีกำลังใจที่เริ่มท้อถอยเพราะเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นที่ตั้งของใจถูกไหมคุณโยมกำลังมองว่าไอ้คนนี้ทำชั่วแต่ทำไมมันได้ดิบได้ดีนี่คุณโยมไปเอาเขามาเป็นที่ตั้งทางใจหลีกเลี่ยงเลยเพราะว่าพอเห็นปุ๊บพลังลบกลับเข้ามาความน้อยใจไงพลังลบเฮ้ยทำไมมันได้วะเนี่ยดูดิมันเลียแข้งเลียขามันได้ดิบได้ดีทำไมกูทำงานแทบตายเงินเดือนก็ไม่ขึ้นเจ้านายไม่เห็นใจเย็นทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยสคริปต์แห่งกรรมมันกำลังทำให้คุณเข้มแข็งคุณโยมถูกไหมหลวงพี่เนี่ยจะบอกโยมหลานๆทั้งหลายเนี่ยที่มาทำบุญที่กุฏิหลวงพี่บอกเลยโยมหลานทั้งหลายฟังเอาไว้นะ เดี๋ยวหลวงอาจะบอกถ้าคุณโยมรักสบายคุณโยมเรียนปริญญาตรีก่อนแต่ถ้าคุณโยมรักที่จะรวยในอนาคตคุณโยมไปเรียนสายช่างเพราะอะไรคนที่เรียนจบปริญญาตรีเนี่ยออกมาเนี่ยทำงานออฟฟิศมีหน้ามีตาเป็นเจ้าคนนายคนถ้ารวยเลยถ้าจับจุดได้รวยเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วยังไม่เห็นนะยังเห็นว่ายังต้องฟันฝ่ากันอยู่ของเสียรถเสียต้องเอาไปซ่อมเป็นเงินไหมแอร์เสียต้องเรียกช่างมาเป็นเงินไหมอยากต่อเติมบ้านต้องเรียกผู้รับเหมามาทุกอย่างเป็นเงินหมดเลยและเป็นเงินให้กับใครให้กับช่างหลวงพี่ถึงบอกถ้าอยากรวยลำบากอย่างที่หลวงพ่อชาท่านบอกว่าถ้ารักสบายแต่เริ่มต้น
ท้ายจะลำบาก แต่ถ้าหัวสบายหัวลำบากท้ายสบายคล้ายๆกันนั่นคือหลวงพ่อชาพูดถึงในเรื่องของการทำวิปัสสนาถ้ารักที่จะอยู่สบายท้ายแกจะลำบากแต่ถ้าเริ่มปฏิบัติภาวนาอย่างยากลำบากท้ายแกจะสบายก็เหมือนกับตรงเนี้ยที่หลวงพี่บอกว่าสายช่างจบมาเนี่ยต้องฝึกงานต้องถูกเขาด่าถูกเขาว่าถูกเขาเคี่ยวเข็นอันนั้นคือบทเรียนที่เขาสอนให้รู้ว่าอ๋อลูกค้ามันมาสารพัดเว้ยในอนาคตความรู้มันอยู่ในหัวคุณโยมความรู้มันไม่ได้มาปุ๊บแล้วหมดไปพอคุณโยมแข็งแกร่งกับที่คุณโยมฝึกงานมีประสบการณ์สัก5-6 ปีเปิดอู่เองทำเองถูกไหมคุณโยมจะรู้แล้วว่าอ๋อลูกค้าแบบนี้นี่หว่าเราต้องซัพพอร์ตเขายังไงเห็นไหมทุกอย่างมันเป็นบทเรียนหมดเลยแต่บทเรียนนี้เป็นบทเรียนสดที่เกิดขึ้นทุกวันที่สอนเราทุกวันบทเรียนนั้นไม่มีวันสิ้นสุดนะคุณโยมแม้กระทั่งตายยันแก่มันมีให้เรียนทุกวันเฮ้ยจริงเหรอหลวงพี่ลองสังเกตดูดิคุณโยมสังเกตกันดีๆนะท้องฟ้าไม่เคยซ้ำกันสักวันหนึ่งตั้งแต่วันที่เราเกิดยันวันเราตายไม่เคยซ้ำก้อนเมฆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเช่นเดียวกับชีวิตคนเราทุกวันที่เราประสบพบเจอเรื่องราวเนี่ยมันจะมีบางคนคิดว่ามันก็เริ่มเดิมจริงเหรอดูดีๆคำพูดที่เขาใช้กับเราเดิมไหมอุปนิสัยของคนที่ผ่านไปผ่านมาอย่างน้อยมือเดิมไม่ซ้ำที่ละเพราะฉะนั้นบทเรียนของชีวิตมียันตายไม่มีใครเกินไปกว่าใครดังนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่ามันต้องพิจารณากันทั้งหมดทั้งมวลเนาะอันเนี้ย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าที่ถามว่าทำไมคนชั่วมันจึงไม่ได้รับกรรมสักทีคุณโยมกำลังเอาเขาเป็นเครื่องตั้งทางใจตัดได้ตัดไม่ต้องไปดูมันเฮ้ยอันนี้มันเลวช่างมันคนดีๆมีเยอะไม่ดูนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็อยากให้พิจารณาตรงนี้ก่อนเนาะเอาละ ต่อมาถ้าไม่ต้องการลอยอังคารจะได้ไหมคะหรือเราอันนี้หมายถึงเท่ากระดูกนะถ้าไม่ลอยอังคารก็ลอยจันทร์ดิโยม อาทิตย์ก็ไปลอย วันหยุดหนูอยากเล่าประสบการณ์แบบไม่ใช่อันนี้อีกเรื่องถ้าไม่ต้องการจะลอยอังคารจะได้ไหมคะหรือเราต้องลอยตามประเพณีหมายถึงกระดูกผู้เสียชีวิตมันมีอันนึงไม่รู้มันไม่รู้ว่าเป็นเรื่องตลกหรือเปล่าที่เขาส่งกันมาในไลน์ มันมีวัยรุ่นต่างประเทศคุณโยมมันมีวัยรุ่น2 คนอยากยามากแอบขโมยผงขาวที่บ้านเอามาสูตรกัน2 คนอย่างสบายใจนึกว่าโคเคนพอดีคนในบ้านกลับมาใครเอากระดูกปูฉันไปไหน ไอ้2 คนสูตรไปแล้วกระดูกปู เพราะฉะนั้น เผาได้ละเอียดมากเผาเหมือนผงขาว ไอ้2 คนนึกว่าโคเคนสูตรใหญ่เนี่ยเพราะฉะนั้นตอบอันนี้ก่อนทำไมจำเป็นต้องลอยอังคารไหมหลวงพระอาจารย์แตงโมท่านชื่อแตงโมพระอาจารย์แตงโมเนี่ยท่านเป็นวิทยากรของยุคพุทธสายเด็กๆสายเยาวชนพระอาจารย์แตงโมท่านเคยเล่าให้ฟังเนี่ยวันก่อนโยมเขานิมนต์ว่าให้ไปลอยอังคารแม่ที่ปากเกร็ดนั่นแหละนนทบุรีก็นั่งเรือไป นั่นแหละอันนี้เขาก็รีบให้ลงเรือก็ไปเสร็จปุ๊บกำลังจะโปรยเลยปรากฏว่ามีเรือลำเล็กมันเรือหางยาวมันขี่ตามมาแล้วมีคนบนเรือต่อหยุด ท่านก็สงสัยว่าอะไรทุกคนก็บอกท่านทำพิธีโรยเลยค่ะโรยไอ้บนเรือยาหยุดเดี๋ยวนี้แม่ฉันว่ายน้ำไม่เป็น หมายถึงกระดูกอะที่จะลอยเนี่ย เป็นกระดูกแล้วแม่ฉันว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวจมน้ำตายละ อันนี้เขาเรียกยังไม่ปล่อยในรูปขันธ์ ยังยึดติดในความเป็นรูปเป็นผงแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันนี้พระอาจารย์ท่านเล่าให้ฟัง
นั่นแหละ ก็ต้องบอกก่อนคุณโยมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือธาตุกรณีที่ถามมาว่าเนี่ยไม่ลอยอังคารได้ไหมได้ เคยเห็นหนังเกาหลีอะไรเอาไปโปรยทวนลมกับบนลมเนี่ยเหมือนกับรุ่นน้องหลวงพี่ ที่ศิลปากรแอบนะต้องแอบเอากระดูกโยมพ่อเอากระดูกพ่อเขาเอาขึ้นไปที่ดอยหลวงเชียงดาวเพราะว่าบนดอยหลวงเชียงดาวเนี่ย เห็นอันนี้น้องเขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าเป็นกระดูกของคุณโยมจรัญมโนเพชรบางส่วนที่เขาเอาไปโปรยที่ยอดดอยเชียงดาวแล้วคราวนี้โยมพ่อเขากับโยมจรัญเขาเป็นเพื่อนกันโยมพ่อสั่งเสียไว้ว่าถ้าเขาเสียชีวิตเนี่ยให้เอากระดูกเนี้ยไปโรยตรงบนยอดดอยหลวงเชียงดาวซึ่งไม่ได้นะถ้าถูกจับได้โดนปรับนะมันเป็นอุทยาน หลวงพี่ก็เลยถามแล้วตกลงได้โรยไหมโรยครับพี่ผมก็ชิ่งมาจากตรงนั้นแล้วก็โรยโปรยออกไปนะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวว่าจำเป็นไหมต้องลอยอังคารไม่จำเป็นจริงๆแล้วถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นสำหรับหลวงพี่นะคืออย่างนี้ มนุษย์เราเนี่ยกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยธาตุสี่ก็คือดินน้ำไฟลมถูกไหมเพราะฉะนั้นธาตุดินก็คืออะไรกระดูกร่างกายเนี่ยที่จับต้องได้เนี่ยธาตุดินเท่านั้นเลยธาตุน้ำล่ะน้ำลายเลือดน้ำเหลืองนี่เห็นไหมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดินน้ำลมเดี๋ยวแล้วก็ในเส้นเลือดของเรามีลมด้วยนะในการขับเคลื่อนฮีโมโกลบินมันมีบางส่วนปอดของเราก็ข้างในก็จะเป็นลมมันต้องลมมาสูดหายใจไปถูกไหมธาตุลมธาตุไฟมีเหรอร่างกายคนเราผลิตไฟฟ้านะคุณโยมหัวใจห้องบนซ้ายมันเป็นโรงงานไฟฟ้าถ้าไม่ผลิตไฟฟ้าคุณโยมว่าหัวใจคุณโยมเต้นได้ยังไงตลอดเวลาสมองคุณโยมทำไมมีคลื่นไฟฟ้าถูกไหมเพราะฉะนั้นมันคือพลังงานแหล่งพลังงานเล็กๆที่ธรรมชาติสร้างให้เรามีพลังไฟฟ้าเป็นความร้อนอุณหภูมิที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่มันเกิดขึ้นถ้าไม่เชื่อยกตูดขึ้นแล้วเอามือทาบดูมันจะอุ่นๆร้อนๆมันเผาไหม้ตลอดเวลาถูกไหมนี่แหละธาตุสี่ที่มันประกอบไปด้วยทั้งหมดทั้งมวลของเราแต่คราวนี้พอตายลงล่ะแล้วพอตายลงแล้วอย่างไรต่อทุกอย่างหยุดทำงานยกเว้นที่ปรากฏอยู่คือกายคือธาตุอะไรธาตุดินไงเมื่อเผาแล้วเหลืออะไรทุกอย่างไปหมดแล้วไงลมมันสิ้นไปแล้วไม่ทำงานแล้วเลือดแห้งแล้วเขาถึงได้แข็งไงถูกไหมนั่นน่ะเพราะฉะนั้นอะไรล่ะไฟหมดแล้วมันหยุดทำงานไงหัวใจหยุดทำงานเพราะฉะนั้นเหลือเป็นธาตุดินทั้งหมดพอเผาไปเสร็จปุ๊บเหลือแค่แคลเซียมก็คือธาตุดินเพราะฉะนั้นจำเป็นไหมอะไรก็ได้เขาเรียกเอาธาตุคืนสู่ธาตุคืนสู่ธาตุคุณโยมดังนั้นเนี่ยในส่วนของ ถ้าโบราณเขาจะบอกเสมอว่าธาตุดินคู่กับธาตุน้ำเขาจึงนิยมลอยอังคารดินคู่กับน้ำไฟต้องคู่กับลมแต่คราวนี้สลับได้ไหมได้คุณโยมจับคู่ได้เลยนั่นน่ะถ้ามันเหลือแค่นี้ถ้ามันเหลือธาตุดินแล้วจะเอาไปเผาไฟอีกรอบหนึ่งให้มันมอดไหม้ให้หมดก็ได้ปัจจุบันนี้คุณโยมอยากจะเผาเนี่ยให้กระดูกเหลือแค่ไหนก็ได้เขาเร่งไฟได้เพราะนั้นเห็นไหมไม่จำเป็นต้องน้ำแล้วเห็นเป็นไฟอันนั้นคือมอดไปเลยดินคู่กับลมได้ไหมก็โปรยไงตามลมแต่ที่หลวงพี่เล่าให้ฟังแต่คนนิยมไปลอยอังคารหลวงพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องลอยอังคารคุณโยมเคยไปวัดพระบาทน้ำพุใช่ไหมพระอาจารย์อลงกฎท่านเอากระดูกของผู้ป่วยเนี่ยที่เป็น HIV เนี่ย นั่นน่ะเพื่อไม่ให้เสียเปล่าเพราะส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ป่วยเป็น HIV เนี่ยญาติเขาไม่มารับเขากลัว
พระอาจารย์ก็เลยเอากระดูกบางส่วนหล่อเป็นกระถางหล่อเป็นแท่นเป็นกระถางทูบบ้างเป็นคือให้มีประโยชน์อ่ะมันคือแคลเซียมมันคือหินปูนมันคือปูนกระดูกคนเราเนี่ยเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ท่านก็เลยหล่อนั่นแหละเกิดประโยชน์ทันทีนั่นคือสิ่งที่มันเป็นได้ทั้งหมดวิญญาณไม่ได้อยู่ตรงนั้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นหลวงพี่จึงอธิบายว่าได้ไหมถ้าไม่ลอยได้ไงเคลียร์นะ หลวงพี่ว่าหลวงพี่พูดชัดมากทั้งหมดผ่านไป เดอะเฮียนมีเรื่องผีไหมไม่มีเลยนะเรื่องผีเนี่ยหลวงพี่บอกแล้วเพราะฉะนั้นกรณีตรงนี้ผ่านไปจบไปต่อมาเดี๋ยวนะคุณโยมถามมาว่าโยมปามหลวงพี่เลี้ยวเจ้าคะขอความเมตตาเรื่องน้ำมนต์กับคนทางไกลไปเชียงใหม่จะรับได้ไหมเจ้าคะไปเชียงใหม่ไปรับหมายถึงว่ามาคุณโยมหลวงพี่ว่าไม่หมดหรอก3 ถังใหญ่เอาไปเถอะ นั่นแหละก็มาเอาขวดมาใส่หลวงพี่ไม่มีหลวงพี่มีแค่ขวดน้ำดื่มที่หลวงพี่ฉันเอาไว้ก็เก็บไว้มีไม่ถึง10 ขวดนั่นแหละ ก็มานั่นแหละแล้วหลวงพี่มีส่วนผสมน้ำอบของสำคัญของบุคคลสำคัญผสมอยู่ด้วยต่อมาคุณโยมพี่นกบอกกราบเรียนถาม พระเลียวค่ะเป็นไปได้ไหมคะบุญกรรมจะตามทันเมื่อเราอายุเข้า50ขึ้นไปเห็นบางคนก็เริ่มอยู่ดีกินดีมีความสุขบางคนก็เริ่มลำบากเจ็บป่วยเจอปัญหาสังเกตจากคนรอบตัวและตนเองค่ะหลวงพี่จะบอกงี้ กรรมไม่จำกัดอายุที่โดนว่าจะต้องช่วงนี้ไม่ กรรมทันตาเห็นก็มีเยอะพระอาจารย์ภัสกรยกตัวอย่างให้ฟังลองสิเดินไปเตะหมาตัวนี้พอเตะปุ๊บมันกัดเลยอันนี้เขาเรียกกรรมทันตาเห็นก่อกรรมปุ๊บแต่บางคนนั้น ทำกรรมไว้แม้ไม่มีคนรู้แต่เรารู้ตัวคนทำรู้เพราะใจเขารู้เขาถึงได้ใช้คำยกเปรียบว่าคนไม่เห็นแต่ฟ้าดินเห็นหรือผีเห็นนะเพราะฉะนั้นก็คือตัวจิตนะของคนทำนะมันเห็นกรณีตรงนี้เมื่อถึงทบรอบแห่งกรรมแล้วมันจะสำแดงเองแต่ที่คนที่ไม่เคยเป็นโรคอะไรเลยแต่อยู่มันมาทีเดียวบึ้ม 4-5 โรคทันทีทันใดจนกระทั่งเสียชีวิตเลยอันนั้นเขาเรียกกรรมมาโปรโมชั่นทีเดียวไม่ให้ทรมานถือว่าเป็นคนที่มีบุญเพราะตลอดเลยเวลาเขาไม่ป่วยเลยแต่พอถึงเวลาปุ๊บทันทีทันใดอย่างหลวงพี่แข็งแรงนะหลวงพี่เป็นนักกีฬาวันที่กล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันเนี่ยถ้าสมมติหลวงพี่ตายลงแต่วันนั้นเนี่ยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเมื่อ10 ปีที่แล้วถือว่าหลวงพี่โชคดีมากเพราะมันแค่ช่วงระยะเวลาอึกเดียวหลวงพี่ถึงได้บอกว่าขอโหสิตุพี่ พระอาจารย์ภัสกรหลวงพี่ถึงได้บอกว่าท่านไม่ทรมานวันที่ท่านมรณภาพลงก็คือวันที่สโตรกแล้ว ตามที่โยมน้องเขาเล่าให้ฟังก็คือหลวงพี่กระตุกตึกแล้วไปเลยอันนั้นนะคือช่วงระยะที่มันหลุดทันทีหลวงพี่ท่านจะไม่รู้สึกแล้วมันแค่รู้สึกตกใจนิดหน่อยเพราะหลวงพี่จำความรู้สึกของความตายได้แค่ตรงนั้นหลวงพี่ถึงบอกความตายไม่น่ากลัวแต่การที่เราอยู่แบบเจ็บและพิการอันนี้น่ากลัวกว่านั่นแหละเพราะฉะนั้นกรณีของที่หลวงพี่ยกตัวอย่างตัวเองกับหลวงพี่ภัสกรเนี่ยหลวงพี่จึงเข้าใจเลยว่าท่านไม่ได้เจ็บเพียงแต่หลุดแต่ที่ทำให้หลวงพี่หรือว่าหลายๆท่านรู้สึกเศร้าเสียใจเพราะเสียดายตั้งตัวไม่ทันแค่นั้นเองคือยังเตรียมใจไม่ทันว่าโอ้ทำไมท่านไปเร็วขนาดนั้นนั่นแหละใช่ไหมความรู้สึกนี่แหละเพราะฉะนั้น ก็ตามนี้เลยต่อมาไม่จำกัดอายุ นะมันไม่เหมือนอะไรล่ะ
ที่ต้องไปรับเบี้ยผู้สูงอายุไม่5060ต้องรับมันไม่ใช่ มันเป็นกรรมเนาะหนูอยากเล่าประสบการณ์แปลกๆให้ฟังค่ะคือวันนี้หมายถึงวันนี้เลยนะวันนี้ตอนไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลหนูมีความรู้สึกแปลกๆค่ะหลวงพี่ขนลุกปวดหัวมากแต่ก็ไม่ได้บอกแม่นะคะพอช่วงค่ำ ขอแม่กลับบ้านตอนที่เดินออกจากห้องแม่หายปวดหัวเลยค่ะมันเป็นเพราะอะไรคะ ถ้าถามพระก็บอกงี้พรุ่งนี้นะโยมตอนก่อนไปหาแม่แวะตลาดไปร้านดอกไม้คุณโยมไปซื้อพวงมาลัยมาสัก1 พวงแล้วก็เอาให้คุณแม่ไหว้ที่หัวเตียงแล้วจากนั้นบอกคุณแม่นิดนึงว่าให้คุณแม่เนี่ยสมาทานศีลสวดมนต์ก่อนแล้วก็สมาทานศีลสักหน่อยหนึ่งก่อนนอนก็จะเป็นเรื่องที่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีคุณโยมมีพระองค์เล็กๆสักหน่อยหนึ่งหรือว่าใส่สร้อยเนี่ยเอาไปไว้ใต้หมอนนะมันก็โอเคอยู่เนาะเอาไว้ดีแล้ว ถามว่าแล้วอันนี้มันเกี่ยวกับโยมน้องไหมไม่เกี่ยวแต่บังเอิญว่าคุณโยมเนี่ยสื่อเขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนที่สามารถรับสัมผัสได้นั่นแหละคือเขามาบอกนิดนึงแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นมีแนวจริงๆคนทุกคนมีพลังงานมีพลังพิเศษนะไอ้ที่ด่าว่ามันงมงายเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงหรอกไม่จริงคนทุกคนมีพลังพิเศษแต่เราไม่รู้จักใช้แค่นั้นแหละดังนั้นเนี่ยศาสนาอื่นชาติอื่นที่เขาฝึกปฏิบัติในเรื่องของสมาธิคุณโยมสังเกตไหมกลุ่มโยคะเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งในเรื่องของการฝึกสมาธิคนที่ต้องการรับพลังธรรมชาติจากแสงแดดเขาก็จะนั่งรับอรุณนั่งขัดสมาธิแล้วก็จีบมือแล้วก็นั่งเอามือวางที่หัวเข่าแล้วก็นั่งเอนเต็มที่พอแสงแดดมาปุ๊บสูดหายใจลึกๆแล้วก็ผ่อนเป็นการเขาเรียกรับพลังธรรมชาติพลังแสงอาทิตย์หินพลังจักระทั้งหลายเนี่ยเล่นพวกหินทั้งหมดทั้งมวลมีพลังงานในหินมีพลังงานนะคุณโยมจะคิดว่ามันแค่เป็นก้อนแข็งๆกะโหลกกะลาที่เอามาสำหรับทำบ้านถมถนนไม่ใช่อันนั้นคือเรามองเป็นเรื่องที่หินนั้นไร้ค่าก็เอามาก่อสร้างมันจึงหมดพลังไปแต่จริงๆแล้วเมื่อคุณโยมไปเจอหินที่มีความประหลาดเกิดขึ้นคุณโยมจะรู้ทันทีว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันเป็นพลังงานที่ให้สำหรับเราโดยเฉพาะถ้าคุณโยมไม่เชื่อนะเวลาคุณโยมไปเที่ยวน้ำตกหรือที่ใดก็แล้วแต่หรือต้นน้ำลำธารแถวไหนก็ได้ที่มันมีหินนะหรือภูเขาก็ได้แล้วคุณโยมลองเดินสังเกตเล่นๆเดินไปริมหาดบ้างริมลำธารบ้างริมชายคลองบ้างถ้าคุณโยมไปสะดุดตาเฮ้ยไอ้หินก้อนนี้มันแปลกคุณโยมจำไว้เลยนะไอ้ก้อนเนี้ยนั่นคือคุณโยมได้เลือกมันแล้วมันส่งพลังบางอย่างเนี่ยให้คุณโยมได้เลือกมันจงจับออกมาทำให้แห้งแล้วก็เอากำไว้ในมือจนกว่าคุณโยมเนี่ยจะกลับบ้านแต่ไม่ใช่เอากลับไปนะหมายถึงว่าเสร็จปุ๊บเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณโยมเลือกเขาแล้วมันสามารถมีมากกว่า1 ก้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยหินต่างๆมันเลือกคุณโยมไม่ใช่คุณโยมเลือกมันเลือกที่จะให้คุณโยมนั้นได้เห็นบางอย่างจากตัวมันเพราะนั้นมันจึงเกิดในเรื่องของคนที่ชอบในส่วนของหินแปลกๆหลวงพี่ก็ชอบหลวงพี่ชอบอัมพันธ์หลวงพี่ชอบพลังธรรมชาติถามว่ามันมีจริงไหมอย่าไปสรุปว่ามันไม่มีจริงของบางอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยถ้ามันไม่มีประโยชน์กันและกันมันจะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งบนโลกใบนี้เกิดขึ้นมาเกื้อหนุนซึ่งกันและกันยกเว้นของที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อทำลายมันแค่นั้นเลยเพราะมนุษย์สร้างส่วนเกินที่โลกใบนี้ต้องการถูกไหมดังนั้นวันเวลาคุณโยมสังเกตไหม24 ชั่วโมงแป๊บเดียวหายแล้วนี่จะปีใหม่แล้วถูกไหมล่อไปครึ่งปีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นโลกหมุนเร็วหรือเปล่าโลกไม่ได้หมุนเร็วเพราะเวลามันยังหมุนตาม
ตามเหมือนเดิม ถูกไหมนาฬิกามันยังหมุน24ชั่วโมงเหมือนเดิมแต่ทำไมเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นเช่นนั้นล่ะมันมีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้หลักง่ายๆที่เราได้เห็นการที่เราสร้างสิ่งปลูกสร้างยิ่งสูงยิ่งดีเหรอสำหรับหลวงพี่ว่าไม่ดีเพราะอะไรเพราะการโคจรของโลกเนี่ยในปัจจุบันกับเมื่อก่อนไม่เหมือนกันยิ่งเราสร้างอะไรที่สูงมันเป็นการลดแรงเสียดทานในการหมุนรอบตัวเองถูกไหมจากที่เคยหมุนมันมีบางอย่างที่ทิ่มมันก็เลยทำให้การโคจรหมุนเนี่ยช้าลงช้ามากไม่ดีนะ สังเกตไหมหลวงพี่พูดในหลักวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ในส่วนของพลังธรรมชาติมันมีเยอะมากมันมี1,000 กว่าศาสตร์คุณโยมเป็นพันศาสตร์อะแต่ประเทศไทยมีในส่วนที่เห็นก็คือสมาธิก็คือแบบของพระสงฆ์เนี่ยด้วยแล้วก็โยคะเอาง่ายๆ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เราไปเรียนจากต่างชาติมาเป็นพลังทั้งหมดเราเรียนจากต่างชาตินะโยคะเนี่ยคุณโยมต้องไปเรียนที่อินเดียนะแม้กระทั่งในส่วนของอะไรล่ะพลังจักรวาลอะโยเลทั้งหลายนี่ก็คือพลังธรรมชาติที่เขาดึงมาใช้กันเป็นพลังจิตชนิดหนึ่งแต่ละชนิดนี่ที่หลวงพี่พูดให้ฟังเอาไว้เฉยๆฟังไว้อ๋อมันมีชื่ออันนี้มันมีชื่อแบบนี้มันเริ่มแตกไปเยอะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นขึ้นกับสมาธิทั้งหมดเลยคุณโยมเกตเนาะต่อมาอันเนี้ยโยมน้องมีภาษาสามารถรับสัมผัสรับรู้กับสิ่งที่บางอย่างที่มันมีอยู่ในโรงพยาบาลต่อมาหลวงพี่ครับในช่วงเข้าพรรษานี้เขาสามารถเปิดร้านใหม่คือนิมนต์พระไปขึ้นบ้านใหม่ได้ไหมครับเห็นเขาว่าช่วงพรรษาประเพณีทางเหนือเนี่ยเขาห้ามนอกจากงานศพเอาจริงนะเป็นงั้นจริงเหรอหลวงพี่ก็ถามหลวงพี่ก็ถามพระหลวงพี่หนุ่มเนี่ยซึ่งท่านเป็นพระเมืองเหนือหลวงพี่หนุ่มก็บอกว่าก็โดยประมาณนั้นก็คือเมืองเหนือเนี่ยเขาจะไม่นิยมในเรื่องของการเปิดร้านแล้วก็นิยมเหมือนกับงานมงคลน่ะที่จะต้องนิมนต์พระไปสำหรับทำบุญขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านใหม่อะไรพวกนี้เขาไม่นิยมนอกจากงานศพเท่านั้นหลวงพี่ก็เลยสงสัยจริงดิเราก็ดูในพยายามสืบค้นเนาะก็ปรากฏมันก็ไม่มีบอกนะ เพียงแต่ว่าอย่างนี้ท่านบอกว่าเมืองเหนือเขาถือว่าในพรรษาเนี่ยพระจะมีกิจที่จะต้องอยู่ในพรรษาไม่ให้ออกไปไหนคือสำหรับหลวงพี่เองเนี่ย หลวงพี่เป็นคนภาคกลางไงหลวงพี่คนกรุงเทพเท่าที่หลวงพี่เห็นไม่ว่ากรุงเทพและปริมณฑลก็นิมนต์กระจายเหมือนกันสมมุติว่า จะต้องอะไรล่ะเหมือนกับเนี่ยถ้าทำบุญตรงนี้ก็จะได้มีโชคมีลาภเงิน50 ล้านจะเข้ามาทันทีเลยถามว่าจะนิมนต์ไหมก็นิมนต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพี่มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกันนะแต่ที่ภาคกลางเนี่ยเขาก็ทำตลอดเพียงแต่เราไม่ได้ไปค้างแค่เราปฏิบัติในเรื่องของกิจของสงฆ์ก็คือไปสวดเจริญพุทธมนต์แค่นั้นก็จบซึ่งหลวงพี่มองว่าทำได้ไม่มีนะจริงเหรอเมืองเหนือห้ามจริงเหรอถ้าเมืองเหนือห้ามเนี่ยหลวงพี่ว่าต้องพิจารณาใหม่แล้วเพราะทุกภาคเขาไปเขาเรียกไปโปรดโยมไปสงเคราะห์ให้ นั่นแหละให้โยมเขาเนาะหลวงพี่ว่าไม่เกี่ยวนะเราควรจะไปถวายเทียนพรรษาได้วันไหนครับหรือวันเข้าพรรษาเลยอย่างนี้คุณโยม หลวงพี่อธิบายในเรื่องของการเข้าพรรษาคร่าวๆเนาะจริงๆแล้วในเรื่องของการอยู่พรรษาพระเนี่ยเกิดจากการที่ภิกษุ
30 รูปนั้นได้จาริกมาแล้วก็เดินมาเพื่อจะมาฟังพระธรรมเทศนาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เชตวันแต่คราวนี้ปรากฏว่าในขณะที่เดินเนี่ยดันไปลงคันนาชาวบ้านเขาทำให้นาเขาทุ่งนาเขาเสียหายชาวบ้านก็เลยมากราบเรียนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะเป็นวสันตฤดูก็คือฤดูฝนดังนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยมีกฎตรงนี้เอาไว้เป็นวินัยเลยบอกว่าในระยะเวลาไตรมาสนี้ก็คือ3 เดือนนี้ของการอยู่ฤดูฝนให้พระนั้นอยู่เป็นที่เป็นทางห้ามออกไปไหนเพื่อการที่จะไปย่ำที่นาชาวบ้านให้เกิดความเสียหายอันนี้คือตามหลักพระวินัยซึ่งมันก็จะไปเข้ากับไอ้เรื่องเมื่อกี้ไอ้เรื่องที่เปิดร้านน่ะคล้ายๆกันแต่อันนี้ในเรื่องของเทียนพรรษาแต่คราวนี้พอในการอยู่พรรษาเนี่ยพออยู่เป็นที่เป็นทางสมัยก่อนไม่มีเทียนไม่มีไฟฟ้าจึงใช้เทียน เทียนนั้นเป็นตัวกำหนดในเรื่องของ1อาณาบริเวณว่าตรงเนี้ยในเขตของสำนักนี้เมื่อก่อนเขาใช้คำว่าสำนักเขาไม่ใช่วัดนะเขาใช้สำนักพระพุทธเจ้าเนี้ยมีพระสงฆ์อยู่กุฏินี้มีพระสงฆ์อยู่ไม่ได้ว่างเว้นเขาก็จะจุดไว้เพราะฉะนั้นเทียนพรรษาจึงต้องใหญ่พอสมควรไม่ใช่ใหญ่เบ้อเบ้อไม่ใช่ใหญ่พอสมควรโดยประมาณคือให้มันอยู่ได้แต่ละคืนน่ะตลอดคืนเพราะฉะนั้นไอ้เทียนขนาดเล็กๆเนี่ยมันแค่ครึ่งชั่วโมงก็ดับแล้วต้องใช้ใหญ่ตลอดคืนเพราะฉะนั้นจึงมีพระบรมพุทธานุญาตในการจุดเอาไว้ เป็นสัญลักษณ์ก็คือตั้งแต่อาทิตย์รับขอบฟ้าไปจนถึงอาทิตย์พ้นขอบฟ้าประมาณ10 เซนให้ดับได้เขาก็เลยใช้กะประมาณด้วยสายตาจะมาบอก10 เซนแล้วคงไม่ขนาดนั้นแล้วคราวนี้ ก็ปรากฏว่าในช่วงที่อยู่ในช่วงกลางวัน ให้ดับเปิดเฉพาะช่วงจุดเฉพาะช่วงกลางคืนดังนั้นการถวายในเทียนพรรษาเนี่ยในอยู่ในอาวาส จึงมีพระบรมพุทธานุญาตว่าให้จุดได้นะตรงนั้นเพราะฉะนั้นควรจะถวายก่อนพรรษาไม่ใช่วันเข้าพรรษาแต่ถามว่าแล้วหลังจากนั้นถวายได้ไหมเทียนพรรษาถวายได้ตลอดเลยคุณโยมเทียนพรรษาไม่จำเป็นว่าต้องเข้าพรรษาแล้วมาทำไมออกพรรษาไปแล้วกระถิ่นไปแล้วคุณโยมก็ยังได้คือมันใช้งานไงมันได้ใช้งานนั่นแหละแล้วบังเอิญว่าของวัดฝายหินอย่างโยมน้องทันพระสุดเนี่ยจะเอามาถวายที่วัดฝายหินสวยเลยก็ส่งมาบอกหลวงพี่ผมจะถวายที่ตรงนี้บอกเขาจะจุดไหมอ่ะ ถ้าพระอาจารย์ไม่จุดหลวงพี่จุดเองจุดหน้ากุฏิเลยจุดตามพระวินัยเลยนั่นแหละ ก็บอกผมอยากให้หลวงพี่จุดก็เอาตามนั้นหลวงพี่ก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวถ้าโยมน้องเอามาถวายวันที่28นะถ้าจำไม่ผิดไม่28ก็29เนี่ยเขาจะมาถวายที่วัดฝายหินก็หลวงพี่จะขออาจารย์เอาไว้มาจุดไว้หน้ากุฏิเนาะอันนี้ก็ส่งเคราะห์กันไป ต่อมาอันนี้มาถามหลวงพี่เดี๋ยวนะ ในพรรษานี้ท่านรับนิมนต์ได้ไหมคะในพรรษาหลวงพี่ต้องดูก่อนคืออย่างนี้โดยปกติหลวงพี่จะไม่รับนิมนต์ถ้าจะต้องออกไปเทศข้างนอกหลวงพี่จะแนะนำให้ครูบาอาจารย์แล้วก็พระต่างๆของวัดฝายหินหลายๆรูปที่ท่านเขาเรียกว่าเป็นพระทั้งนักเทศฝีปากดีอะไรอย่างเงี้ยง่ายกว่าของหลวงพี่เนี่ยถ้าจะต้องนิมนต์นะต้องนิมนต์ไว้ก่อนเข้าพรรษาถ้านิมนต์ในระหว่างพรรษาหลวงพี่ไม่รับแต่ถ้าในพรรษาเนี่ยรับนิมนต์ไหมหลวงพี่ก็บอกไม่สามารถนอกจากมีเหตุจำเป็นคือจริงกรณีอย่างเช่นจำเป็นจะต้องคือเพื่อนสหธรรมิกจะสึกอย่างเงี้ยหลวงพี่ต้องสัตตาหะไปคือพระเนี่ยออกจากพรรษาเนี่ยไปได้ไม่เกิน7 ราตรีดังนั้นก็ต้องสัตตาหะไปกับกับไม่เจ้าอาวาสก็พระพุทธรูปก็คือบอกกับพระพุทธเจ้าให้รับรู้ว่าเรามีเหตุที่จะต้องออกจากวัดไปกี่วันก็ว่ากันไปแต่ห้ามเกิน7 ราตรีคือ7 คืนไม่ได้นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นกรณีที่หลวงพี่จะต้องมาหาโยมแม่อย่างเงี้ยเพราะท่านสมมติถ้าท่านอยากให้มาหาหลวงพี่จะมาวันไว้หลวงพี่บอกขอ2 วัน ก็จะบอกท่านก็จะสัตตาหามาเยี่ยมโยมแม่ช่วยพี่สาวนิดหนึ่งแล้วก็กลับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นไอ้กรณีตัวนี้ของหลวงพี่เองเนี่ย ที่จะต้องลาไปคือ1พระเพื่อนจะสึกต้องไปห้ามโยมพ่อโยมแม่ป่วยหรือว่ามีเทศนาถ้าจะนิมนต์หลวงพี่ก็คือหลวงพี่ขอเทศตรงนี้สักนิดนึงแต่จริงอยากจะพาหลวงพี่ไปเที่ยวอย่างเงี้ยถ้าบอกเทศได้แต่ไอ้เรื่องเที่ยวนี่คือแค่ตามกระแสแล้วเสร็จปุ๊บไม่เกินราตรีกลับอย่างนี้ได้ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นกรณีในพรรษาอันนี้ก็ชี้แจงไว้ก่อนเนาะนี่แหละพิธีการของประกาศอโหสิกรรมวันอาสาฬหบูชาเนี่ยหลวงพี่ต้องบอกก่อนว่าเราจะเริ่ม6 โมงเนี่ยหลวงพี่ก็จะแจกน้ำมนต์นั่นแหละคือเดี๋ยวต้องให้น้องเนนยกไปตั้งตรงศาลา6 เหลี่ยมตรงนั้นแล้วก็ใครจะตักก็ตักไปไม่หวงนั่นแหละ แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็จะเข้าสู่พิธีการทั้งหมดเลยจนประกาศอโหสิกรรมจบเบ็ดเสร็จเวียนเทียนขากลับก็แจกของที่ระลึกเหมือนเดิมหลวงพี่ก็จะแจกพระพุทธชินราชให้ก็แค่นั้น นะเป็นอันจบที่ก็คือครั้งสุดท้ายแห่งปีไม่ได้อะไรมากแล้ว เนาะเพราะที่เหลือก็จัดในห้องส่งหรือว่าประกาศตรงนี้ก็น้ำอโหสิกรรมนั่นแหละทุก15 ค่ำไงต่อมาเคยทำบุญกับอดีตพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นพระปฏิบัติแต่สุดท้ายท่านลาสิกขาไปแต่งงานแบบนี้บุญที่เราทำไปจะเป็นอย่างไรเจ้าค่ะอ๋อ คุณโยมอันนี้เดี๋ยวขอขอบพระคุณโยมที่ถามคำถามนี้มาหลวงพี่ตอบไปหลายครั้งเหมือนกันกรณีที่เราทำบุญกับพระผู้ใหญ่เอางี้คุณโยมเนี่ยทำบุญกับหลวงพี่ยกตัวอย่างไม่ต้องไปพระผู้ใหญ่ทำบุญกับหลวงพี่มาแล้วคราวนี้ปรากฏว่าก็มันก็ไม่เหมือนกันนะอันนี้เขาสึกไปแต่งงาน เดี๋ยวเอายกตัวอย่างคุณโยมทำบุญกับหลวงพี่เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วหลวงพี่ก็ ทำพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บหลวงพี่ลาสิกขาถามว่าไอ้บุญที่ทำกับพระเนี่ยพระเลียวเนี่ยได้บุญไหมคำตอบคืออะไรถ้าคนที่พินิจพิเคราะห์พิจารณาเขารู้คำตอบแล้วคำตอบก็คือได้ตามอะไรได้ตามกำลังหน้าบุญณตรงนั้นเพราะในขณะที่เนี่ยหลวงพี่เต็มที่ไงศีลเต็มศีลเปี่ยมในเรื่องของการปฏิบัติสมมตินะเลเวลนาบุญมันเต็ม10สมมตินะหลวงพี่อาจจะอยู่แค่8สมมติเลเวลหลวงพี่อยู่แค่8 เต็ม 10คุณโยมทำมาเนี่ยหน้าบุญตรงเนี้ยหน้าบุญตรงนี้ที่ทำกับหลวงพี่คุณโยมได้8เท่ากันถูกไหมขอไว้คูณเข้าไปเพราะฉะนั้นคุณโยมอาจจะได้เยอะเพราะหลวงพี่ศีลเต็มเปี่ยม8 เต็ม 10อย่างเงี้ยถูกไหมแต่กรณีพอวันที่ใกล้วันจะสึกพอวันจะสึกเนี่ยพอเริ่มใกล้เข้ามาสมมุติว่าโอ้เรามีความที่จะต้องไปเที่ยวที่นั่นที่นี่กิเลสมันมาแล้วศีลจาก8เริ่มไม่เต็มแล้วเริ่มเหลือ7เหลือ6เขาเรียกกำลังมันเริ่มถดถอยพอกำลังเริ่มถดถอยคนที่ทำบุญกับหลวงพี่ในช่วงกำลังเริ่มถดถอยเนี่ยถามว่าบุญได้เยอะได้น้อยได้ตามกำลังหน้าบุญของหน้าบุญนั้นไงเพราะฉะนั้นคนที่ทำบุญกับพระผู้ใหญ่รูปนี้ที่ท่านกำลังจะลาไปสิกขาลาสิกขาเพื่อไปแต่งงานแสดงว่าการราคะเกิดขึ้นแล้วแต่ตอนแรกที่ทำบุญกับท่านน่ะบุญยังเต็มเปี่ยมถูกไหมแต่พอวันที่ท่านใกล้จะลาสิกขาเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนท่านจะรู้ของท่านเพราะนั้นกำลังบุญของท่านเริ่มถดถอยด้วยกามราคะพอถึงตรงนั้นเนี่ยแล้วบางทีทำบุญไปพอดีก็ได้ตามกำลังหน้าบุญที่มันถดถอยลงถูกไหมก็จะต้องลาสิกขาไปแต่งงานน่ะ
การมันอยู่ในหัวเต็มๆแล้วพอลาสิกขาเสร็จปุ๊บถามว่าบุญนั้นหมดไปไหมไม่หมดเพราะมันตามหน้ากำลังของนาบุญนั้นอยู่นี่แหละเพราะฉะนั้นบุญที่คุณโยมนั้นได้ทำเอาไว้เนี่ยจึงมิได้หายไปไหนนะได้ตามกำลังหน้าบุญตรงนั้นเช่นเดียวกันหลวงพี่เลียวอยู่นะตรงเนี้ยอุ้ยแล้วทำบุญอุโบสถทำบุญกุฏิไฟไหม้สื่อทำนู้นทำนี้หลวงพี่ก็เลยบอกยัง8 เต็ม 10อยู่ดีไม่ดีก็ถ้าท่านเจ้าอาวาสดูแล้วเอาไป9 เต็ม 10คุณโยมก็ได้ตามนาบุญเพราะว่ากำลังของท่านยังเต็มอยู่แต่ถ้าเริ่มแย่แล้วไม่ไหวร้อนพระเหลืองอยากไปเดินช้อปปิ้งอยากไปดูหนังจังเลยกำลังเริ่มถดถอย จาก8 9คราวนี้หนักเลยเหลือ5เหลือ4เหลือ3โอ้ทนไม่ไหวฉันเข้าเย็นดีกว่าไม่สนแล้วเรียบร้อย ตามหน้ากำลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับนาบุญเพราะฉะนั้นเก็ตเนาะ เอาละพระขอให้เป็นเจ้าภาพกฐินแต่มันไม่สามารถอะค่ะท่านคงคิดว่าเรารวย แล้วก็เลยอึดอัดใจควรทำอย่างไรดีคะถ้าปฏิเสธก็กลัวบาปก็กลัวบุญก็อยากได้หรือเปล่า ถ้าจะปฏิเสธกลัวจะบาปนะช่วยแนะนำหน่อยเจ้าค่ะโอ้โหน่าเห็นใจแต่พระรูปนี้ท่านสังฆาทิเศษแล้วเพราะห้ามขอในสิ่งที่เกินกำลังอันนี้หมายถึงว่าขอเป็นเจ้าภาพนี่ไม่ได้นะในเรื่องกฐินเนี่ยต้องมีคนจองเป็นเจ้าภาพแต่คราวนี้เราซึ่งผู้เป็นคฤหัสถ์ที่หวังบุญใหญ่กฐินนี่บุญใหญ่นะคุณโยมหมายถึงว่าหลังจากเข้าพรรษาเสร็จปุ๊บเนี่ยพอออกพรรษาไปหลังออกพรรษาไป1 เดือนเนี่ยสิ้นสุดของการทอดกฐินคือลอยกระทง ดังนั้นถ้าเราไปขอเป็นเจ้าภาพเลยแล้วท่านไม่มีเจ้าภาพประจำอยู่แล้วอันนี้มหากุศลที่เกิดขึ้นกับตัวเราและครอบครัวขอเป็นเจ้าภาพแต่กรณีที่พระมาขอไม่ได้ ที่ไม่ได้เพราะว่า1โยมนั้นน่ะโยมก็บ่นแล้วเห็นไหมท่านคิดว่าเรารวยหรือเปล่าเอาความทุกข์ไปให้โยมแล้วไปใส่ที่คุณโยมไม่ได้นะแล้วก็ถ้าไม่สนิทหรือว่าไม่ภาวนานี่เรียบร้อยเลยสังฆาทิเศษแล้วก็พอโยมเริ่มอึดอัดคราวนี้ศาสนาจะมองเป็นลบถูกไหมโอ้ยพระไม่เอาฉันไม่เข้าแล้ววัดนี้เพราะเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวท่านทวงว่าจะเป็นไหมกรรมการจะเป็นไหมเจ้าภาพเห็นไหมมันเป็นพันธะผูกพันทางระบบความคิดพระทำไม่ถูกอันนี้กรณีตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าที่ของโยมยกเว้นว่าคือท่านต้องเข้าใจว่าถ้าเราเป็นนาบุญที่ดีเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโยมจะท่านคะวัดท่านมีเจ้าภาพหรือยังเพราะจะมีบุคคลประเภทคล้ายๆของกรุ๊ปหลวงพี่เก็บตกกฐินตกค้างชอบมากเพราะอะไรเพราะท่านหวังไว้อย่างหนึ่งว่าสักวันหนึ่งจะได้กฐินโจรจำชื่อนี้ไว้กฐินโจรคืออย่างนี้มันมีครั้งหนึ่งที่คณะต้นบุญธรรมสถานเนี่ย หลวงพี่นำมาท่านทำบุญที่วัดถ้ำปากเปียงของหลวงปู่เจริญที่เชียงดาวช่วงนั้นหลวงพี่ไปกราบแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับหลวงปู่เจริญบางครั้งบางคราวแต่ว่าไม่ได้พูดรายละเอียดจนไปได้ข่าวว่าวัดนี้คือมันเหลืออีกประมาณ3 วันนี่คือหมดแล้วนะในเรื่องของกฐินถ้าไม่มีคนทำนี่คือก็ไม่ได้อันนี้10 กว่าปีแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นและปรากฏว่าหลวงพี่ก็เลยเข้าไปถามเป็นอย่างนั้นจริงๆคำตอบก็คือมีโยมจากออสเตรเลียโทรมาขอจองกฐินของวัดถ้ำปากเปียงแล้วปรากฏว่าไม่ติดต่อเลย
แล้วพระไปทวงถามไม่ได้นะโยมจะไม่ได้นะก็คือตามหน้าบุญเลยตามเหตุปัจจัยโทรถามเนี่ยได้โทรทวงของเนี่ยได้ไม่เกิน3 ครั้งที่เหลือต้องให้ฆราวาสได้อีก6 ครั้งแล้วจากนั้นไม่ได้เลยเหมือนท่านบอกว่าท่านโทรไปแล้วคราวนี้เขาบอกขอดูก่อนเนี่ยแต่ยังกักไงคำว่าขอดูก่อนนี่คือยังกักนะก็คือบอกว่าเดี๋ยวจะรอถามเพื่อนๆก่อนประมาณเนี้ยแล้วก็ประมาณว่าอย่าเพิ่งรับนะอย่าไปไม่ให้ใครเพราะว่าท่านรับปากกันไปแล้วแต่พอเอาเข้าจริงๆเหลือ3-4 วันสุดท้ายเนี่ยถึงมารู้ว่าติดต่อโยมไม่ได้ก็กะว่าวันเมื่อครบปุ๊บเนี่ยถ้าไม่มีนี่บุญเขาเรียกบุญมันไม่เต็มพอรับรู้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บหลวงพี่จัดแจงเลยโทรหากันระดมทุนได้1 ล้านกว่าบาทก็ถวายที่ถ้ำปากเปียงแต่คณะต้นบุญเนี่ยได้ไม่เท่าไหร่ก็มาทบตอนนั้นรู้สึกจะเป็นคณะของสวนดอกมาช่วย ปรากฏว่าอานิสงส์อันนี้เขาเรียกกฐินโจรคุณโยมหมายถึงว่าเรากระโจนทันทีทันใดสวมแทนแต่เขาต้องไม่ใช่คืออันนี้คือเจ้าเดียวเลยนะกระโจนเข้าไปช่วยร่วมกันเนี่ยแล้วกลายเป็นกฐินโจรเพียงเจ้าใหญ่เจ้าเดียวอานิสงส์ตรงนี้ทำให้เขาได้มีกำไรของการของโรงแรมเนี่ยหลวงพี่ไม่รู้เท่าไหร่แต่รู้ว่าได้รางวัลได้อะไรเยอะเลยอานิสงส์ของกฐินโจรมันฉับพลันทันใดแต่มันหายากไอ้ที่ไปรับปากแล้วไปสวมแล้วปรากฏว่าเจ้าของกฐินเข้ามาอีกทีนึงอะมาปรากฏตัวอันนี้ไม่ใช่กฐินโจรแล้วหมายถึงว่าเราแค่เข้าไปช่วยเราเป็นแค่กฐินร่วมมันจึงหายากมากนะเขาถึงได้คณะต้นบุญพยายามจะหากฐินโจรเขาจะมีประเภทนี้มีพระกี่รูปมีคนจองกฐินหรือยังเจ้าคะจะสอบถาม โอ้แล้วมันได้เห็นผลทันตา นะอันนี้ก็เลยเล่าสู่กันฟังเนาะเล่าสู่กันฟังกับเรื่องตรงนี้ต่อมาเดี๋ยวนะ ฮึดอันนี้จะให้ทำขออภัยหลวงพี่ไม่ได้ตอบว่าจะควรจะทำอย่างไรอึดอัดมากคุณโยมบอกท่านไปเลยนะบอกพระที่ท่านขอบอกไม่สะดวกเจ้าค่ะพอดีว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยอาจมีภารกิจแต่อย่างนี้ได้ไหมเจ้าค่ะคือต่อรองแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำให้คุณขอต่อรองกับท่านบอกว่าดิฉันขอเป็นกรรมการได้ไหมเจ้าค่ะไม่ต้องแบบเป็นกรรมการสายนุเดี๋ยวดิฉันขอถวายตรงนี้ก่อนแบบขอเป็นกรรมการบอกไม่ได้คุณโยมอย่างคุณโยมต้องไม่ได้ไม่สะดวกจริงเจ้าค่ะนั่นแหละคือถ้าพระเศร้าซีคุณโยมอย่าเลยแสดงว่าวัดนี้ไม่ถูกละไม่สมควรละเนาะ ก็อย่างที่หลวงพี่ว่าบอกท่านตรงๆว่าไม่สะดวกนั่นแหละเพียงแต่ว่าขอเป็นกรรมการแล้วกันขอให้มันเล็กกว่านั่นแหละเป็นการบอกบุญกันแต่ไปขยอยโยมไม่ได้ผิดนี่แหละต่อมาอะไรเนี่ยท่านคะวัดร้างกรณีวัดร้างที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่อันนี้ยาวเก็บไว้ก่อนติดไว้ก่อนอันนี้การพิสูจน์เรื่องวิญญาณเราจะอันนี้ก็ยาว เก็บก็แจ้งทราบแล้วกันเท่านี้ว่าเดี๋ยววันที่หลวงพี่อาจจะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะจัดเดี๋ยวขอดูก่อนถ้าไม่เกินกำลังเพราะหลวงพี่แค่อธิษฐานน้ำมนต์เขาล่อเข้าไปโอ้โหเพลียจัด3 เวลาเดี๋ยวตอนเช้าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยหลวงพี่บิณฑบาตเสร็จปุ๊บขึ้นมาหลวงพี่1 รอบตอนบ่ายช่วงเที่ยงครึ่งอีก1 รอบแล้วก็ช่วงเย็นทำวัดเย็นก็อีก1 รอบ3 รอบก็จะเป็น3เป็น6แล้ววันเสาร์อีก3โอเคครบได้ 3 รอบ หลวงพี่ต้องให้ได้9 รอบ9 ครั้งผ่านไป3แล้วไงมันเหนื่อยมันใช้กำลังเยอะก็แจ้งทราบแล้วกันเนาะสำหรับท่านใดที่วันอาสาฬหบูชาขึ้นมาบนวัดฝ่ายหินก็รับน้ำมนต์ไปอาบเอง รับพรเด้อได้เวลาแยกย้ายงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาหลวงพี่จะไปจะมาหลวงพี่ก็อยากกินเลี้ยง พ
ท็อปสาธุ สิทธิกิจจางสิทธิกรรมังสิทธิเตโชชโยนิจาสิทธิลาโภนิรันตรังก็ขอให้กิจและกรรมที่คุณโยมนั้นได้กำลังทำและกำลังสร้างจงเป็นเหตุเป็นภาระปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุสาธุสาธุเจริญพรแล้วเจอกันขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการสถานีวิทยุพระนักเผยแพร่เจ้าหน้าที่ผู้จัดรายการเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาขอเชิญพุทธศาสนิกชนนักศีลนักบุญทุกท่านร่วมทำบุญหล่อเทียนพรรษาประจำปี 2566 ร่วมทำบุญแผ่นเทียนธรรมจักรแผ่นละ20 บาทหล่อเทียนพรรษาถวายวัดพระบาทอุดมตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธารอเทียนพรรษาจำนวน9 เล่มเดินทางไปร่วมบุญถวายเทียนพรรษาในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ณวัดพระบาทอุดมอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่วันที่13 สิงหาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกาข่าวสารประการประชาสัมพันธ์ประกาศเชิญชวนร่วมพิธีแสดงมุทิตาจิตฉลองปริญญาบัตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนารุ่นที่ 18/10 กับพระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์เลขานุการเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยถึงตำบลสันพเนตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสันขยอมตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่จัดงานมุทิตาวันเสาร์ที่19และวันอาทิตย์ที่20สิงหาคม 2566ก็เชิญชวนศรัทธาสาธุชนศิษยานุศิษย์ร่วมมุทิตาจิตร่วมเป็นเจ้าภาพสังฆทานเป็นเจ้าภาพโรงทานก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพื่อร่วมทำบุญได้ที่0962629694ได้ทุกวันก็เป็นงานบุญงานกุศลมุทิตาจิตฉลองปริญญาบัตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนารุ่นที่ 18/10 แด่ท่านพระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์เลขานุการเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยถึงสันพเนตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสันขยอมตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านร่วมงานนี้ทั้ง2วันวันเสาร์ที่19และวันอาทิตย์ที่20สิงหาคม 2566โดยทั่วหน้ากันเป็นศาสนาสำหรับชาติเราศาสนาในสมัยนี้เป็นของที่แยกจากชาติไม่ได้เป็นความจำเป็นที่เราทั้งหลายผู้เป็นไทยจะต้องมั่นคงอยู่ในศาสนาพระพุทธซึ่งเป็นศาสนาสำหรับชาติเราพระพุทธศาสนาก็ดีหรือศาสนาใดก็ดีที่ตั้งมั่นอยู่ได้ก็ด้วยความมั่นคงของผู้เลื่อมใสตั้งใจที่จะรักษาและข้าพเจ้าพูดทั้งนี้ก็เพื่อชักชวนท่านทั้งหลายอย่างเป็นเพื่อนไทยและเพื่อนพุทธศาสนิกชนด้วยกันทั้งนั้นเพื่อความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาข้าพเจ้ารู้สึกว่าได้ทำหน้าที่สมควรแก่อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา
เราจะตั้งใจรักษาศาสนาของเราด้วยชีวิตและถ้าท่านตั้งใจจะช่วยข้าพเจ้าในกิจอันใหญ่นี้แล้วก็จะเป็นที่พอใจข้าพเจ้าเป็นอันมากเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายที่จะช่วยกันบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาอย่าให้เสื่อมสูญไปการที่จะบำรุงพระพุทธศาสนาเราต้องรู้สึกก่อนว่าหลักของพระพุทธศาสนาคืออะไรเราจะถือว่าเราเป็นไทยด้วยกันหมดเราจะต้องรักษาความเป็นไทยของเราให้ยั่งยืนเราจะต้องรักษาพระพุทธศาสนาให้ถาวรวัฒนาการอย่างที่เป็นมาแล้วหลายชั่วโคตรของเราทั้งหลายพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6พระบรมราโชวาทก็ดีพระราชนิพนธ์ก็ดีหรือพระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์ถือเป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายทั้งหมดทั้งสิ้นการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งกฎหมายและทางโบราณราชประเพณีการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญย่อมเป็นหลักค้ำประกันให้กับประชาชนคนไทยว่าตนได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างแท้จริงการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญมิได้เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของผู้ใดแต่เป็นการยืนยันความจริงตามกฎหมายและประวัติศาสตร์ชาติไทยการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะทำให้พระพุทธศาสนาได้รับการอุปถัมภ์และคุ้มครองจากรัฐดุจเดียวกันกับที่องค์พระมหากษัตริย์ทรงกระทำมาการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะป้องกันพระพุทธศาสนาไม่ให้ถูกลัทธินิกายนอกศาสนากระทำการใดๆได้ด้วยอุบายต่างๆนานาการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะทำให้สังคมไทยมีแต่ความสุขร่มเย็นเป็นธรรมทั้งต่อคนศาสนาอื่นและคนสัญชาติอื่นได้อย่างแท้จริงแต่ถ้าไม่บัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญในอนาคตประเทศไทยจะต้องตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับพื้นที่3จังหวัดชายแดนวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านสามารถใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ในโทรศัพท์ของท่านและเปิดรับฟังรายการต่างๆของทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่มีอยู่ในแอปพลิเคชันนี้40 สถานี40 สถานีวิทยุมีหลายสถานีออกอากาศตลอด24 ชั่วโมงนำธรรมะสาระที่เป็นประโยชน์มาเปิดออกอากาศให้พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันในนามของคณะสงฆ์ไทยส่วนกลุ่มอื่นที่ไม่ได้อยู่ในคณะสงฆ์แล้วทำตัวเป็นคณะสงฆ์เสียเองก็มีวิพากษ์วิจารณ์คณะสงฆ์สาดเสียเทเสียใช้วิธีการทางลับในการทำลายเกียรติยศชื่อเสียงคณะสงฆ์ก็มีก็ขอให้พวกเราชาวพุทธนั้นได้รู้เท่าทันคนพวกนี้ไว้ด้วยไม่ใช่ว่าเห็นคนพวกนี้
แอบอ้างคำสอนพระพุทธเจ้ามาพูดมาบรรยายมาให้ความรู้แล้วหลงเชื่อเขาไปหมดไม่ใช่นะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่ลายลักษณ์อักษรที่บันทึกไว้แล้วใครก็ได้สามารถนำมาเผยแพร่นำมาบอกกล่าวนำมาเล่านำมาอธิบายให้เราได้ฟังเนี่ยได้ทั้งนั้นแหละโจรมันก็ทำได้โยมศัตรูของพระพุทธศาสนาเรามันก็เก่งมันก็มีสมองเหมือนเรานี่แหละมันก็ไปศึกษาเรียนรู้สิเรียนรู้วิชาพระพุทธศาสนาของเรานี่แหละเรียนมาจากคัมภีร์พระไตรปิฎกเลยเสร็จแล้วก็นำเอาคัมภีร์นั่นแหละไปเผยแพร่ไปสอนไปถ่ายทอดให้ผู้คนเมื่อได้ไปฟังไปดูไปรู้ไปศึกษาแล้วก็หลงสิฮะติดเลยไม่ใช่ติดคำสอนนะติดคนสอนครับนี่แหละคือสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนสังคมไทยของเราให้เกิดการแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งกันให้คนอื่นเขามองว่าชาวพุทธทะเลาะกันน่ะเข้าใจไหมจริงๆมันไม่ได้เกิดจากพระสงฆ์เราเลยโยมพระสงฆ์ที่อยู่ในคณะสงฆ์อยู่ภายใต้การปกครองคณะสงฆ์เนี่ยไม่มีปัญหากันเลยนะแต่ไอ้ที่มีปัญหาที่ท่านได้วินิจฉัยไว้แสดงไว้กล่าวไว้ยังอยู่ก็เหมือนกับท่านยังอยู่กับเรานั่นแหละแต่พวกเราจะนำท่านมาหรือเปล่าพวกเราจะนำท่านมาหรือเปล่านำมาเผยแพร่รายการนี้ไม่รอช้าเลยใครก็ตามที่พูดเพื่อระวังป้องกันพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญมั่นคงแข็งแรงปราศจากการถูกทำลายล้างจากฝ่ายตรงข้ามถ้าครูบาอาจารย์รูปใดที่พูดรายการนี้ต้องนำมาเปิดให้พี่น้องพุทธบริษัทของเราได้ฟังให้ประชาชนคนไทยเราได้ฟังไม่ใช่นำมาแต่ธรรมะนั่นมันได้ประโยชน์เฉพาะตนเท่านั้นธรรมะเนี่ยคนฟังคนนั้นก็ได้ประโยชน์กับคนนั้นแหละและอย่างมากก็คนรอบๆข้างบางทีคนรอบๆข้างก็ไม่เอาด้วยนะพ่อบ้านสนใจธรรมะแม่บ้านกับลูกไม่สนใจแม่บ้านสนใจธรรมะแต่พ่อบ้านไม่สนใจก็มีพ่อกับแม่สนใจธรรมะแต่ลูกไปชู3 นิ้วอยู่ก็มีนี่คือปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ด้วยการฟังธรรมะอย่างเดียวแต่มันต้องแก้ไปที่ส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วมันไม่มีอะไรนะในโลกนี้ที่มันไม่เกี่ยวข้องกันอ่ะไม่มีเลยมันเกี่ยวกันหมดอ่ะมันเชื่อมเป็นโยงใยเป็นเหตุปัจจัยกันหมดเลยถ้าไม่เคยศึกษาคัมภีร์มหาปฐานมาก่อนเนี่ยก็ไม่สามารถจะกล้าพูดแบบนี้ได้นะจะบอกให้นะเมื่อไปศึกษาคัมภีร์มหาปฐานปัจจัย24แล้วเนี่ยอย่าว่าแต่ในโลกเลยโยมจักรวาลนี้จักรวาลไหนก็ตามมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยฮะโดยเหตุโดยปัจจัยเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเลยที่มันไม่เกี่ยวข้องกันและมันไม่เชื่อมถึงกันยิ่งไอ้กลุ่มคนที่มันปลอมตัวเข้ามาเป็นชาวพุทธแล้วแอบอ้างคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยไอ้นี่ยิ่งอยู่ใกล้เราเลยอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยเหมือนกับพวกปลิงพวกเหลือบพวกยุงแมลงสาบที่มาสร้างความรำคาญให้กับเรานั่นแหละมันก็แค่ความรำคาญนั่นแหละแต่เราก็ต้องคอยหลบคอยหลีกคอยลี้คอยหนีคอยป้องกันอยู่ตลอดมันก็ไม่ไหวนะมันรำคาญไงอาตมาภาพเองก็เข้าใจในเรื่องนี้ก็เลยนำ
เสียงของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมเมธาภรณ์ที่ท่านได้แสดงได้กล่าวได้วินิจฉัยเอาไว้เนี่ยมาเปิดให้พวกเราได้สดับรับฟังให้ทั่วถึงกันเพื่อไม่ให้พวกเราเนี่ยถูกคนเหล่านั้นหลอกให้กลายไปเป็นพวกของเขาแล้วก็หันมาทำลายพวกเดียวกันต้องการแค่นี้แหละไม่ให้เราเนี่ยหลงไปแล้วใครที่หลงไปแล้วเมื่อฟังรายการนี้แล้วเนี่ยท่านยังกลับตัวกลับหัวกลับหางกลับใจได้นะยังไม่สายหรอกสำหรับผู้ที่กลับจิตกลับใจแล้วหันมาปฏิบัติทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยพระพุทธเจ้าสรรเสริญนะจะบอกให้พระองค์ท่านไม่ได้ทรงตำหนิเลยทรงสรรเสริญด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่านรายการนี้ทำหน้าที่ภายใต้บริบทของความถูกต้องนะฮะไอ้ที่ลัทธิเรียนแบบพุทธทั้งหลายที่อ้างคำสอนของพระพุทธเจ้าน่ะแล้วก็บอกว่าตัวเองถูกต้องตัวเองถูกต้องกับผีอะไรอ่ะมันกล่าวโจทย์พระภิกษุว่าเป็นมหาโจรกันทั้งบ้านทั้งเมืองมันกล่าวถูกเหรอแบบนั้นน่ะถูกยังไงพระพุทธเจ้ายังไม่เคยว่าตำหนิพระสงฆ์อย่างนั้นเลยพระองค์ท่านไม่ได้ทรงเหมานะไม่เคยเหมาเลยทรงชี้ลงไปเฉพาะบุคคลเป็นมหาโจรบ้างเป็นคัมภีร์เปล่าบ้างเป็นอะไรบุคคลเท่านั้นแต่ยายนี่ไอ้นี่มันเหมาหมดเลยทั้งบ้านทั้งเมืองว่าเป็นมหาโจรเป็นอรัชชีอย่างเงี้ยแปลว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันถูกจัดตั้งขึ้นมาด้วยจำนวนเม็ดเงินมหาศาลทุ่มทุนเข้ามาเพื่อให้พวกนี้ดำเนินการอยู่ในประเทศเป็นหอกข้างแคร่คณะสงฆ์มาโดยตลอดมีใครวิเคราะห์แบบนี้บ้างไหมไม่มีหรือมีก็น้อยมีแล้วก็เฉยเลี่ยงหลีกไม่อยากจะยุ่งใช่ไหมแต่สำหรับรายการนี้ไม่ใช่ยุ่งนะฮะชนเลยฮะนี่แหละคือรายการคดีโลกคดีธรรมชนกับอะไรไม่ใช่ชนกับพวกนั้นหรอกเสียเวลาชนกับปัญหาฮะเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นเราก็ชนปัญหานั้นเข้าไปชนเลยเสร็จแล้วก็ไปแก้ปัญหาของสังคมชาวพุทธในประเทศไทยของเราตอนนี้ท่านทราบไหมว่าคืออะไรคือความเข้าใจผิดความหลงผิดความที่ไปหลงเชื่อบุคคลที่ปลอมเข้ามานี่แหละนั่นแหละคือปัญหาทีนี้เมื่อเราจะแก้ปัญหาคนที่หลงผิดเข้าใจผิดเราจะแก้ด้วยอะไรล่ะก็ต้องแก้ด้วยสิ่งที่มันถูกต้องเท่านั้นสิเพื่อทำให้เขาเหล่านั้นเลิกหลงผิดแล้วกลับมาให้ถือในสิ่งที่ถูกต้องนี่แหละเขาเรียกว่าการแก้ปัญหานำเอาความถูกต้องนำเอาความจริงมาบอกมากล่าวมาเผยแพร่มาให้ข้อมูลแก่พี่น้องพุทธบริษัทของเราให้รู้เท่ารู้ทันคนพวกนี้รายการนี้ย้ำพระราชดำรัสรัชกาลที่ 6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหลายต่อหลายครั้งว่าพระองค์ทรงตักเตือนชาวพุทธในประเทศไทยของเรามาเป็น100 ปีแล้วนะซึ่งมีปรากฏเป็นหลักฐานในเทศนาเสือป่าความว่าผู้ที่คนอื่นเขาส่งเข้ามาปลอมแปลงเพื่อทำลายพระพุทธศาสนาเราทั้งหลายต้องคอยระวังรู้เท่าไว้จึงจะควรคำว่าเราทั้งหลายนี่ก็คือคนไทยทั้งหมดที่ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยต้องคอยระวังเอาไว้
ต้องรู้เท่าทันคนพวกนี้ถ้ารู้ไม่เท่าทันก็จะกลับกลายไปเป็นพวกของเขาเป็นเหยื่อของเขาเป็นเครื่องมือให้เขาแล้วก็มาทำลายกันเองแต่เคราะห์ดีนะที่ประเทศไทยเราเนี่ยมีนักปราชญ์มีราชบัณฑิตมีผู้กล้าหาญมาทำการระวังป้องกันมาชี้แจงมาแถลงมาบอกกับชาวพุทธในประเทศไทยของเราเนืองยกตัวอย่างเช่นเมื่อปีพระพุทธศักราช 2532 พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพดีลกระแบบทิตยาโนท่านได้รับการแต่งตั้งจากคณะสงฆ์ให้เป็นเลขาธิการคณะการกะสงฆ์กระทำการประกาศนียกรรมประกาศความผิดของสันติอโศกของลัทธิเรียนแบบพุทธโดยมีเจ้าลัทธิที่ชื่อว่านายโพธิรักษ์เนี่ยที่ปลอมตัวมาเป็นพระเรียนแบบพระเนี่ยท่านมาประกาศในปีนั้นเพื่อให้คณะสงฆ์ทั้งประเทศชาวพุทธทั้งประเทศได้รับรู้รับทราบว่ากลุ่มคนเหล่านี้ไม่ได้มีความหวังดีไม่ได้มีความปรารถนาดีต่อพระพุทธศาสนานะระวังกันด้วยแล้วท่านก็อธิบายขยายความยกตัวอย่างให้พวกเราได้เห็นทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะวิเคราะห์วินิจฉัยข้อวินัยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นำเอาพฤติกรรมพฤติการของเขาที่เขากล่าวที่เขาแสดงที่เขาพูดที่เขากระทำต่างๆมาเปิดเผยบอกให้พวกเราชาวพุทธได้รู้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลของคนพวกนี้อย่างชัดเจนเมื่อเรารู้แล้วเราก็ไม่ไปหลงกลคนพวกนี้กันอีกเห็นไหมต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ในยุคนั้นหนึ่งในนั้นที่เป็นกำลังสำคัญก็คืออดีตอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ที่อาตมาภาพเนี่ยคุ้นเคยและได้อยู่รับการอบรมจากท่านตลอดทั้งพรรษาเลยก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุเมธาธิบดีและพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุเมธาธิบดีองค์นี้เนี่ยส่วนตัวกันเนี่ยนะท่านลงนามในใบตราตั้งฐานานุกรมลงนามท่านเนี่ยในใบตั้งตราตั้งฐานานุกรมเป็นพระสมุเป็นพระประหลัดเนี่ยคือลายเซ็นของหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุเมธาธิบดีเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งที่เจ้าคณะกรุงเทพมหานครอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุในยุคนั้นพระเดชพระคุณท่านเป็นตัวตั้งตัวตีนะจัดการเรื่องสันติอโศกเนี่ยขึ้นศาลที่ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชวัดมหาธาตุนี่แหละถ้าไม่ได้วัดมหาธาตุถ้าไม่ได้วัดบวรถ้าไม่ได้วัดราชาธิวาสถ้าไม่ได้ครูบาอาจารย์หลายๆท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตในสมัยนั้นพระพรหมเมธาภรณ์เนี่ยพระพรหมคุณาภรณ์ขออภัยรับรองได้ว่าไม่มีใครเลยในสังฆมณฑลนี้ในศาสนาจักรนี้ที่จะกล้าไปต่อกลอนกับพวกเจ้าลัทธิเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวเนี่ยไม่มีกลัวกันขาสั่นกันหมดแต่พระเดชพระคุณท่านเหล่านี้ท่านเสียสละมากท่านกล้าที่จะออกมานำแล้วนำในทางที่ถูกที่ต้องที่ควรตามธรรมตามวินัยแท้ๆเลยไม่ได้มาเพื่อที่จะมาทำลายอะไรใครหรือจะลบล้างอะไรแต่เพียงแค่มาประกาศความผิดให้สังคมชาวพุทธในประเทศไทยของเราได้รู้ว่าคนกลุ่มนี้ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาอย่างไรท่านก็อธิบายให้ฟังเข้าไป
แสวงหาอำนาจในทางการเมืองเข้าไปจัดตั้งองค์กรมหาชนเพื่อหวังงบประมาณเข้ามาสนับสนุนเพื่อมาดำเนินการอะไรต่อไม่อะไรหลายๆอย่างทำการอะไรเยอะแยะไปหมดแต่พระเดชพระคุณท่านไม่ได้นำมาพูดทั้งหมดเท่านั้นเองแต่พวกเรารู้ไงรู้ไส้รู้พุงหมดรายการนี้ทำงานรับใช้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์เหล่านี้มาก่อนจึงรู้ไงโยมไม่เช่นนั้นไม่กล้าที่จะมานำเสนอมากล้ามาพูดแบบนี้หรอกเพราะรู้ไงว่าพวกนี้มันมีความผิดเต็มประตูเลยข้อกล่าวหาของคณะการกะสงฆ์ทางด้านพระวินัย4 ข้อเนี่ยพวกนี้ยังไม่สามารถจะหาเหตุผลมาตอบโต้ได้เลยฮะไม่มีทางเลยฮะผิดเต็มประตูเลยทีนี้ใช้วิธีเลี่ยงดิอ้างข้อกฎหมายบ้างอ้างสิทธิมนุษยชนบ้างอ้างพ่อเขาที่อเมริกานู่นน่ะอเมริกาเป็นพ่อเขาอ้างพวกนั้นไงพวกภิกษุณีก็เหมือนกันที่พระเดชพระคุณท่านพูดถึงอ่ะสมัยก่อนน่ะที่ท่านบวชใหม่ๆเนี่ยก็เจอพวกนี้แหละลัทธิภิกษุณีนี่ก็เหมือนกันไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยไปปฏิบัติตามสิทธิมนุษยชนมันนอกลู่นอกทางกันทั้งนั้นแล้วก็ยังมีอีกออกมาเรื่อยๆนะนี่ล่าสุดนี่ลัทธิพุทธวจนะเนี่ยนี่ก็เหมือนกันปฏิเสธอัตถคถาดีกาคันถีโยชนาศรัทธาวิเศษมันก็จบแล้วถ้าปฏิเสธเนี่ยแล้วก็เอาแต่คำสอนพระพุทธเจ้าอ้างอย่างนู้นอ้างอย่างนี้แม้แต่เถรีคาถาเถระคาถาเทวตาคาถาโพธิสัตว์คาถาที่พระพุทธเจ้าทรงรับรองก็ไม่เอาไอ้พวกเนี้ยอันนี้อาตมาไม่ได้ด่าไม่ได้ว่านะพูดให้ฟังว่าเขาเนี่ยมีแนวทางในการที่จะดึงเอาผู้คนที่ไม่รู้เนี่ยเข้าไปเป็นพวกเป็นพ้องอย่างไรแล้วก็เอาไปล้างสมองกันใหม่ล้างสมองแบบผิดๆนะฮะให้ปฏิเสธพระสงฆ์ในสังฆมณฑลกล่าวร้ายป้ายสีพระสงฆ์ในสังฆมณฑลเป็นมหาโจรเป็นอรัชชีเพียงแค่เพราะรับเงินรับปัจจัยเท่านั้นเองก็กล่าวโจทย์ถึงปาราชิกกันเลยนะอย่างเนี้ยบางทีพวกเราไม่เข้าใจกันไปเชื่อเขาไปหลงเขาแล้วพวกเราก็มีส่วนทำลายทำบาปทำกรรมทำเวรอันหนักอันรุนแรงด้วยกับเขาไปด้วยเห็นไหมด้วยเหตุนี้ครูบาอาจารย์เหล่านี้ท่านจึงต้องออกมายืนหยัดต่อสู้โดยใช้พระธรรมพระวินัยเข้ามาอธิบายชี้แจงให้สังคมได้รับรู้รับทราบท่านไม่ได้กลั่นแกล้งท่านไม่ได้มาทำเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรแต่ต้องการที่จะให้พระศาสนานั้นไม่มีความแปดเปื้อนจากแนวคิดเจ้าลัทธิที่ผิดแผกแตกต่างไปจากพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือถ้าจะให้เรียกกันตรงๆก็คือไอ้พวกลัทธิลอกเลียนแบบว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของไดอะล็อกไงเคยรู้จักไหมฮะคำว่าไดอะล็อกมันลอกเลียนแบบทุกอย่างเลยแล้วมันฉลาดพวกเนี้ยมันเอาปรมัตถธรรมนั่นแหละมาเล่นงานพวกเราที่ไม่มีความรู้ด้านปรมัตถธรรมเลยก็ไม่สามารถที่จะต่อกลอนกับเขาได้แต่โชคดีนะที่เรามีพระสงฆ์ผู้เก่งกล้าสามารถอย่างพระมหาอุเทนปัญญาปริทัตวัดชนะสงครามออกคลิปมาตอบโต้มาชี้แจงตีกลับคนพวกนี้ไปหงายเก๋งหงายท้องผึ่งกันเลยแบบเต็มเลยรายการนี้ก็เลยต้องนำมาเปิดให้พวกเราได้สดับรับฟังเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกันมันยอมได้ยังไงยอมไม่ได้ยอมให้เขาเหยียบย่ำพวกเราอยู่อย่างเดียว
กล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นมหาโจรอยู่ทุกวันทุกวันยอมได้ยังไงมันยอมไม่ได้นะเราเลยก็ต้องออกมาดำเนินการนำเอาความถูกต้องในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยกลับมาให้คนในสังคมได้รับรู้รับทราบร่วมกันว่าไอ้ที่ถูกต้องแท้จริงเป็นอย่างไรไอ้ที่ไม่ถูกต้องถูกสวมรอยมันเป็นอย่างไรวัตถุประสงค์ก็เพื่อไม่ให้พวกเราชาวพุทธนั้นหลงผิดแล้วไปติดตามคนพวกนี้ก็เลยกลายเป็นผู้ทำลายพระพุทธศาสนาเสียเองอย่างรายการคดีโลกคดีธรรมที่จัดรายการอยู่ทุกวันนี้ก็มีพวกกลุ่มลิ้วล้อไอ้พวกเจ้าลัทธิทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละคอยตอดบ้างคอยแยบบ้างคอยสอดเสียดบ้างอะไรบ้างซึ่งมีญาติโยมบางท่านในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็โทรศัพท์มาบอกอาตมาภาพแม้แต่นักจัดรายการวิทยุบางคนก็เหมือนกันแหมเหน็บแนมจังเลยนะเหน็บแนมรายการคดีโลกคดีธรรมอย่างนั้นอย่างนี้นึกว่าคนฟังเขาจะไม่รู้หรือไงมันพูดออกมานี่ก็เห็นแล้วรู้แล้วเพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ฟังสาธุชนทุกท่านด้วยให้ช่วยกันถ่อช่วยกันพายไม่ใช่กันช่วยกันมาขวางสิ่งที่เราจะต้องขวางน่ะก็คือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องสิ่งที่ลอกเลียนแบบอาศัยพระพุทธศาสนาทำมาหากินน่ะไปรับเงินจากต่างชาติมาไม่พอรับจ็อบมาไม่พอยังมาหลอกชาวพุทธเราได้เสียอีกดูดิมันไม่ธรรมดานะคนพวกนี้จะบอกให้นะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเรานั้นมันศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนให้เข้าใจให้ลึกซึ้งจะได้ไม่ตกเป็นเครื่องมือใครได้ง่ายๆเมื่อไม่รู้เนี่ยเมื่อเราไม่ศึกษาเราไม่รู้เนี่ยนะมันเสียเปรียบเขานะถ้าหากมีใครไปแอบอ้างว่านี่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้านะแล้วก็พูดจาไพเราะเพราะพริ้งพูดดีมีเหตุมีผลมันก็หลงไปหมดเลยหลงเลยเพราะไม่รู้ไงไม่รู้จริงแล้วเสร็จแล้วเขาก็หยอดยาพิษใส่ทุกวันเนี่ยเธอให้รู้ไว้นะพระทุกวันนี้เป็นมหาโจรนะเธอเป็นมหาโจรเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้นะเนี่ยเป็นทั้งบ้านทั้งเมืองเลยมหาโจรหมดเลยนะเธออย่าไปทำบุญกับมันเลยนะพวกเนี้ยไปถูกเขาหลอกแล้วก็มาทำลายนะพระสงฆ์ของตนเองของบ้านเมืองตัวเองดูดิมันเลวไหมนะคนที่ทำแบบนี้เลวไหมโยมว่าเลวไหมไปมองว่าดีได้ไหมคนพวกนี้เห็นชัดใช่ไหมพฤติกรรมเนี่ยมันแสดงออกมันส่อใช่ไหมถ้าคนดีจริงมันไม่ด่าพระไม่ว่าพระขนาดนี้หรอกแปลว่าพวกนี้ไม่ใช่เลยฮะพอสืบสาวราวเรื่องพอมีคนเข้าไปสืบไปสาวไส้ออกมาให้เราเห็นเราดูเรารู้เราก็ร้องอ๋อเลยกะแล้วเชียวว่าแล้วเชียวมันต้องไม่ใช่ชาวพุทธแน่แล้วมันก็เป็นจริงๆถ้าใครอยากจะรู้ไส้รู้พุงคนพวกนี้นะให้ไปดูใน YouTube โยมไปเปิดดูนะใครอยากรู้จักคนพวกนี้ชัดๆยิ่งกว่านี้เนี่ยเข้าไปใน YouTube แล้วให้พิมพ์คำว่าธนวัฒน์โจกกระโทกธนวัฒน์โจกกระโทกทอธงนอหนูวอแหวนไม้หันอากาศทอผู้เท่านอหนูการันธนวัฒน์แล้วก็นามสกุลโจกกระโทกเป็นคนโคราชแน่นอนโคราชบ้านเองเขาเป็นคนตรงไปตรงมา
แล้วเขาทำหน้าที่ตรงนี้ทำแบบจิตอาสานะไม่มีใครจ้างไม่มีใครวานแต่เขาเห็นความอายุติธรรมที่เกิดขึ้นไม่ได้ความอายุติธรรมที่เกิดกับพระสงฆ์เขาเห็นไม่ได้เขาก็เลยออกมาตอบโต้ขุดคุ้ยหาข้อมูลจนถึงที่สุดแล้วเขาก็นำมาเปิดโปงให้พวกเราได้รู้ว่าคนพวกนี้จริงๆไม่ใช่ชาวพุทธปลอมตัวเข้ามารัชกาลที่6ก็ตรัสเตือนไว้แล้วผู้ที่คนอื่นเขาส่งเข้ามาปลอมแปลงเพื่อทำลายพระพุทธศาสนาเราทั้งหลายต้องคอยระวังรู้เท่าไว้จึงจะควรพระองค์ท่านบังคับเลยนะบังคับคนไทยเราเนี่ยให้รู้เท่าทันนะถ้ารู้ไม่เท่าทันนี่ไม่ควรอย่างยิ่งเลยเราก็จะถูกทำลายลงเรื่อยๆทำลายลงเรื่อยๆไอ้ที่มันกล่าวหาว่าพระสงฆ์รับเงินเป็นมหาโจรเนี่ยมันต้องการจะตัดการสนับสนุนตัดการส่งเสริมไม่ให้เอาเงินมาสนับสนุนเหตุผลมันมีอยู่แค่นั้นแหละพอไม่มีเงินมาสนับสนุนไม่มีงบประมาณเข้ามามันก็ฉิบหายเท่านั้นสิงานทำไม่ได้สิได้แต่นั่งหลับหูหลับตาภาวนาเดินบิณฑบาตกลับมานั่งหลับตาบิณฑบาตไม่ต้องช่วยสังคมไม่ต้องอยู่กับสังคมก็แล้วดิมันต้องการให้เป็นอย่างนั้นโยมแล้วพระศาสนามันจะไปได้ไหมล่ะไปได้ไหมพระไม่ยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์ในโลกนี้คนพวกนี้มันต้องการให้พระเราไปหลับหูหลับตาไม่ต้องยุ่งเกี่ยวอะไรกันในสังคมไงแล้วมันก็กล่าวว่าใครมายุ่งเกี่ยวมารับเงินรับปัจจัยจากญาติโยมที่สนับสนุนให้พระสงฆ์ทำงานมันบอกว่าพระเหล่านี้เป็นมหาโจรหมดคนดีไหมเนี่ยคนพวกนี้ดีไหมโยมที่มันด่าพระกล่าวหาพระแบบนี้โยมว่ามันดีไหมไปพิจารณาให้ดีๆนะอาตมาไม่ได้กล่าวหาถามดูดีไหมล่ะถ้าดีพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์วชนะสงครามคงไม่ออกคลิปวิดีโอมาตอบโต้ถึง 5-6 คลิปหรอกโยมลองไปเปิดฟังดูดินะพิมพ์เข้าไปใน YouTube พระมหาอุเทนก็ได้หรือใช้ชื่อนี้ดีกว่าแล้วจะเจอคลิปเลยชื่อนี้นะเทวทัตทุจินนี่แหละเจอเลยเทวทัตทุจินแล้วโยมก็ฟังแล้วฟังอีกฟังบ่อยๆฟังซ้ำๆแล้วจะเข้าใจเพราะโยมเองเนี่ยไม่เคยศึกษานักธรรมไม่เคยศึกษาบาลีไม่เคยศึกษาพระไตรปิฎกกันมาก่อนไม่เคยอ่านตำรับตำราในทางพระพุทธศาสนาเลยเวลาโยมจะฟังท่านพูดต้องฟังหลายๆรอบจึงจะเข้าใจฟังรอบเดียวบางทีไม่เข้าใจหรอกเข้าใจเหมือนกันเข้าใจผิดแทนที่จะเข้าใจถูกเพราะพื้นฐานไม่มีพื้นฐานทางด้านพระธรรมวินัยไม่เคยศึกษาคันธทุระไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนาธุระมาก่อนไม่เหมือนพระท่านพระมหาอุเทนเนี่ยเรียนจนจบปริญญาธรรม9ประโยคแล้วท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์ไปศึกษาเรียนรู้วิปัสสนากรรมฐานจากประเทศพม่ามาด้วยและครูบาอาจารย์หลายๆรูปท่านก็ไปศึกษาไปเรียนรู้ไปปฏิบัติอย่างจริงจังกันมาเดินธุดงค์เข้าไปในตามถ้ำตามป่าตามเขาไปบำเพ็ญภาวนากันมาเยอะแยะอย่างท่านพระอาจารย์วิทยากิจจาวิชโชวัดป่าดอยแสงธรรมญาณสัมปันโนลูกศิษย์ขององค์หลวงตามหาบัวเนี่ยท่านก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอดท่านก็ไม่ชอบความอายุติธรรมพวกนี้ท่านก็ออกมากล่าวมาแสดงเห็นไหมมาเปิดให้พวกเราได้เห็นกันว่าไอ้พวกลัทธิไอ้เจ้าลัทธิทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นยังไงมองให้เห็นกันชัดๆเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะไปเปิดฟังคลิปของนายธนวัฒน์โจกกระโทกแล้วช่วยส่งเสริมเขาด้วยเขาไม่มีรายได้อะไรเขาทำด้วยจิตอาสาทำด้วยความเสียสละต้องการที่จะป้องกันไม่ให้คนไทยหรือชาวพุทธเราไปหลงเชื่อคนประเภทนี้แล้วกลายไปเป็นด้ามให้เขาจับมาฟันพวกเดียวกันถนัด
ไอ้ชาวพุทธที่ไปเป็นด้ามให้เขาเนี่ยตัวดีนักนะพวกเนี้ยบอกอะไรก็ไม่เชื่อบอกอะไรก็ไม่ฟังหรอกหัวดื้อมากนะพวกเนี้ยดื้อมากไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นแหละยมพบาลให้ยมพบาลเขาตัดสินว่าเป็นยังไงนะไปเจอตรงนั้นแหละทางสามแพร่งนั่นแหละจะไปทางไหนก็เดี๋ยวยมพบาลเขาจัดการเองแล้วไปเจอกันตรงนั้นแหละไปมองหน้ากันเสร็จพอยมพบาลตัดสินแล้วก็โบกไม้โบกมือโชคดีเพื่อนโชคดีนะอะไรอย่างเงี้ยไปเจอตรงนั้นแหละนะมันก็ต้องว่ากันอย่างนี้แหละโยมเพราะมันพูดกันในปัจจุบันแล้วพูดกันไม่รู้เรื่องไปหลงไหลเคลิบเคลิ้มเพราะไอ้พวกเจ้าลัทธิเหล่านี้อยู่หรือไม่แน่อาจจะได้ผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขาก็ได้ใช่ไหมมันสามารถตั้งข้อสันนิษฐานได้ทั้งนั้นแหละนะแต่เชื่อเถอะว่าเงินที่มันมาซื้ออะไรต่อไม่อะไรซื้อคนไทยเราเพื่อมากระทำการอะไรต่อไม่อะไรเพื่อเป็นการทำลายประเทศไทยของเราเนี่ยมันมีจริงๆมีจริงท่านอาตมาภาพนี่ยืนยันได้เลยว่ามีจริงๆมันเอาเงินทุ่มมาเลยทุ่มมาให้กับคนไทยบางกลุ่มบางประเภทมาสวมรอยชาวพุทธของเรามาปลอมเป็นชาวพุทธนะทุ่มเงินมาให้ศึกษาเรียนรู้วิชาพระพุทธศาสนาให้แตกฉานให้เก่งฉกาจเลยแหละใครก็โต้ไม่ได้แล้วก็พูดธรรมะให้มากๆในเริ่มต้นนะพูดให้คนไทยชาวพุทธไทยเนี่ยมันติดงอมแงมยอมสิโรราบโงหัวไม่ขึ้นนั่นแหละเขาวางแผนกันมาในสเต็ปแรกแบบนั้นพอมีสาวกเยอะๆพอมีคนใหญ่คนโตตำแหน่งใหญ่ๆเริ่มพี่นอบพี่เทาเริ่มที่จะศรัทธามากๆก็ทีนี้ก็ลุยเลยไอ้พระสงฆ์ไทยมหาโจรเห็นไหมเมื่อก่อนมันพูดที่ไหนเล่าเมื่อก่อนอาตมาก็ฟังก็เห็นพูดแต่ธรรมะพูดแต่อภิธรรมอาตมานี่ฟังมาตั้งแต่วัยรุ่นนะอายุ16-17นะจะบอกให้ศึกษาอภิธรรมเล่มดำๆของเขาเนี่ยยังชื่นชมอยู่เลยว่าโอ้โหสุดยอดมากคนนี้สอนธรรมะสอนอภิธรรมได้ดีจังนั่นแหละเขาเรียกว่ายุคกวาดต้อนศรัทธาของชาวพุทธให้ไปติดกับติดให้หมดติดให้มันเยอะๆติดให้มันมากๆตำแหน่งใหญ่ๆโตๆให้มันติดเยอะๆเสร็จแล้วมันก็ทุ่มลงเลยทีนี้มันนึกว่าพระนี่มันรู้ไม่เท่าทันยังไงวะมันคิดว่าพระนี่โง่ไงไม่ใช่นะโยมพระนี่ไม่โง่นะโยมโดยเฉพาะอาตมาภาพแล้วก็อย่าเชียวคนพวกนี้ไม่มีทางได้กินนะเอาเงินมาทุ่มเอาเพชรเอาทองมาเป็นคันรถบอกให้เอากลับไปนะเกะกะเอาไปเลยอย่ามายุ่งถ้าจะให้อาตมาไปเป็นพวกเนี่ยโดยใช้เงินมาซื้อจบไม่มีทางไม่มีอะไรที่จะเหนือกว่าพระรัตนตรัยเชื่อสิสิ่งที่บรรดามีในจักรวาลเพชรนินจินดาแก้วแหวนเงินทองเงินทั้งมหาสมบัติไม่มีทางที่จะสู้พระรัตนตรัยแก้ว3ประการนี้ได้หรอกเพราะฉะนั้นอย่าริอ่านเชียวที่จะมาชักชวนหรืออะไรก็แล้วแต่มีอย่างเดียวเท่านั้นนะที่จะทำได้ก็คือพวกคุณกลับจิตกลับใจมาเป็นพวกฉันซะจบแล้วแค่นั้นแหละทำได้ไหมล่ะถ้าทำได้ก็อนุโมทนาด้วยกลับจิตกลับใจกลับตัวกลับหัวกลับหางเสียใหม่ยังทันนะยังปิดนรกได้อยู่นะอายุก็เหลือไม่กี่ปีแล้วนี่ผมงอกไม่รู้จะงอกยังไงแล้วใช้สีย้อมมันอยู่ตลอดเวลาถือศีลยังไงก็ไม่รู้นะอาตมาก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากโยมก็ดูกันเอาเองแล้วกันเนาะเอาละวันนี้เวลาของรายการหมดท่านผู้ฟังอาตมาภาพต้องขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรม
อรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จับริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างพลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอเชิญร่วมบูรณะปิดทองพระเจ้าตาเขียวและบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุเจดีย์มงคลธรรมณวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนได้รับเมตตาธรรมจากพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการมีพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุธริพุนชัยวรมหาวิหารประธานโครงการบูรณะโดยมีพระครูภาวนาโสภิตฝ่ายวิปัสสนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวรองประธานโครงการบูรณะท่านที่จะร่วมบุญบูรณะได้ที่บัญชีวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวธนาคารธกส.เลขที่บัญชี020-188-714-571ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระครูภาวนาโสภิตเจ้าอาวาสวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวโทรศัพท์096-952-5159ได้ทุกวันนะครับก็เป็นส่วนที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลในการบูรณะปิดทองพระเจ้าตาเขียวและบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุเจดีย์มงคลธรรมของวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเชิญท่านร่วมบุญร่วมกุศลเดินทางไปที่วัดหรือทำบุญทางออนไลน์ผ่านธนาคารธกส.ได้ก็อนุโมทนาสาธุกับท่านที่จะได้บูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุเจดีย์และพระเจ้าตาเขียวได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากัน อ
ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ก็มีความสนใจที่จะจัดทำหนังสือชุดความรู้เรื่องพระพรหมมงคลฝ่ายวิปัสสนาทองสิริมังคโลสาธารณบุคคลคุณภาพกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็จะมีการจัดพิมพ์ 2,500 เล่มภาษาไทย 2,000 เล่มภาษาอังกฤษ 500 เล่มท่านที่สนใจร่วมบุญบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 5111714-383 ชื่อบัญชีพระครูภาวนาโสภิตบุญญาวิสิทธิ์เมืองวงศ์ติดต่อสอบถามได้ที่พระครูภาวนาโสภิตฝ่ายวิปัสสนาด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวอำเภอป่าสังโทร 0969521159 ได้ทุกวันขอเชิญร่วมทำบุญสร้างกระเบื้องดินเผาธรรมชาติบันไดพญานาควัดโบสถ์ชัยมงคลตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนแผ่นละ50 บาทตารางเมตรละ500 บาทร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชี110-333-5287ชื่อบัญชีวัดโบสถ์ติดต่อสอบถาม092-565-4536หรือสอบถามทางไลน์ ID @209LIMJR การก่อสร้างบันไดนาคราชสู่พระนิพพานณปริยนันทธรรมสถานในครั้งนี้จึงนับว่าเป็นรากฐานแห่งความสมบูรณ์แห่งบุญอานิสงส์ในกองบุญครั้งนี้ส่งผลให้ผู้ร่วมสร้างมีชีวิตและทรัพย์สินที่มั่นคงแข็งแรงมีฤทธิ์เดชตบะมีทรัพย์ในดินสินในน้ำได้รับการคุ้มครองจากพยันตรายทั้งปวงเหมือนดั่งองค์นาคราชปกป้องพระพุทธศาสนาปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงทั้งโลกนี้และโลกหน้าทั้งยังเป็นการค้ำชูพระพุทธศาสนาให้มั่นคงข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์1 ไลน์ 1 แชร์ 1 โอกาสทางการศึกษาโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรวัดบุญญาวาสวิหารพระอารามหลวงสังกัดสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนกระทรวงศึกษาธิการรับสมัครนักเรียนใหม่ปีการศึกษาใหม่เรียนฟรีตลอดปีการศึกษาไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเรียนตามโครงการเรียนฟรี15 ปีพร้อมรับทุนการศึกษาพร้อมโควต้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยและวิทยาลัยของรัฐตามที่ต้องการคุณสมบัติเป็นนักเรียนชายและสามเณร1จบการศึกษาประถมศึกษาปีที่6รับ50 รูปคน2จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่3รับ50 รูปคนสนใจติดต่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรหลักสูตรการเรียนการสอนมีศักดิ์และสิทธิเท่าเทียมสถาบันการศึกษาของรัฐบาลทุกประการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิบูลย์ปริยัตยากรผู้อำนวยการเลขที่39ถนนพหลโยธินตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางรหัสไปรษณีย์52000ติดต่อโทรศัพท์054-217-526เบอร์โทรศัพท์054-217-526ได้ในวันเวลาราชการชะตาฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริ
นสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมันอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเนืองๆไม่มีอะไรมากั้นให้คุณคืนศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์053-226-058 053-943-691ว่ามือไหว้เจ้าพี่นายน้องที่เคารพทุกท่านครับสารธรรมกำเมืองครับปิกมาปะกับเจ้าพี่นายน้องเฮาแล้วครับอยู่อู้จากันที่นี่ด้วยเรื่องราวสาระที่มีอยู่ในธรรมเมืองของเฮานะครับวันนี้เฮายังอยู่อู้จากันกับบัวระวงหงอามาตย์อยู่นะครับพนานอินสมชัยชมพูของจังหวัดเชียงรายครับเป็นคนเรียบเรียงธรรมอันนี้มานะครับเนาะแล้วก็อันนี้เป็นธรรมข้าวนะครับทุกเจ้าเปิ้นจะเอาไว้ใจเตดในกลางภาษานะครับเนาะผมก็เอาเนื้อหาสาระที่มีอยู่ในธรรมเนี่ยนะครับมาเล่าให้กับเจ้าพี่นายน้องของเฮาได้ฟังกันนะครับก็ได้กันไปหลายตอนละนะครับเนาะประเดี๋ยวนี้นะครับเฮามาเพียวตอนที่สุริยวงศ์แล้วลูกนะครับประเดี๋ยวนี้มีเมียแล้วนะครับเนาะปัดกับน้องของตัวเก่าครับไปกันคนตีคนต่างครับตัวของสุริยวงศ์ได้มาอยู่ที่ปัญจาละครับอยู่เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็คือเติงหาน้องของตัวเก่านะครับเนาะบอกคือเมียลูกโอ้โหอ้ายขอไปเสาะหาน้องสักคำเถอะไอ้น่ะประเดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าน้องบัวระวงของอ้ายไปอยู่ที่ไหนอย่างใดน่ะการปอว่าปทุมาได้ยินอย่างอันแล้วปทุมาก็ให้ซอแถมกะโอ้อ้ายเหยถ้าอ้ายไปข้าเจ้าจะอยู่ด้วย
ไผแต่เมื่อนะก็อันพอได้ยินใจอย่างอี้แล้วเนี่ยนะครับเนาะแต่เนาะอันเปิ้นว่าพอเมียหันน้ำตาเมียแล้วเนี่ยนะครับเนาะใจมันก็อ่อนกันนะครับเนาะอันที่ว่าจะกึดเติงหาพี่หาน้องมันก็เลยมายไปธรรมะนะครับเนาะอันเนี้ยนะครับเนาะอันจะกึดเติงหานักหนาปาป้านหมอกใดนี่มันก้านน้ำตาเมียตัวเก่าเนี่ยนะทีนี้อันตัวของอันปทุมาครับนะก็มาเล่ามาบอกให้กับตัวของอันบัวหลวงฟังหรอตัวของอันสุริยะวงฟังหรอก็มาบอกว่าโอ้อันเนี้ยมันเป็นธรรมดาของสัตว์โลกใต้หลวงหลายเตียนย่อมตายปัดพรากเตียนย่อมจากเสียกันตามกรรมไผ่มันสร้างไว้ตั้งแต่ไถเดิมมาพ่องเคืองกาต่ำก้อยพ่องจื่นจ้อยเจยบานพ่องลูกหลานตายจากพ่องพ่อแม่พรากตายไปละสายใจลูกเต้าฮือโศกเศร้าหมองขีใหญ่น้อยมีพร้อมหน้าเป็นกำพร้าเววนลางเตื้อปี้ตนหายจากลางเตื้อน้องพรากหายตาขอมหาลาเจ้าตนปินเก้าเจ้าไตอย่าเครื่องใจนักกว่าแม่นปลายหน้าวันลูนยังมีบุญมาลอดเตี้ยงได้หันยอดกนิษฐาขออดสาเยินกันดักอยู่หั่นตามธรรมช่วยปกงำไพร่ฟ้าพร้อมทวนหน้าโยธาตึงเจนามวลหมู่ให้เขาอยู่เจยบานสุขสำราญไข่ห้องเขตแดนต้องเมืองเฮาแดเตอะก็ได้ยินใส่อันเมียมาว่าอย่างอีฟังแล้วแถมนี้นะครับเนาะเฮ้ยสุริยะวงศ์ก็อดเอานะครับเนาะอดเอามาได้ก็อดเอามาได้เป็นเตือนนั่นนะครับเนาะคือสักเตือมันตอนที่มันกำลังนั่งอู้อยู่กันกับตัวของอันปทุมานี่นะก็คืออดไปได้อยู่นะครับเนาะแต่ว่าถ้ามาอยู่คนเดียวเมื่อใดมันก็มากื้อเติงหาน้องของตัวเก่าอย่างเอียกะนะครับเนาะแต่จะไปวันไหนอย่างใดเพราะว่าอันนี้จะไปอันนี้ก็มาขอให้อยู่แถมะนะครับเนาะเนี่ยนะผมถึงว่านะครับเนาะคนเฮาเนี่ยมันก็เป็นอย่างอี้เหมือนกันเนี่ยนะครับสักเตือนี่มันจะว่าฮื้อไผ่ก็บ่ได้นะครับเนาะของนี่มันบ่ฮู้กับไผ่นะครับเนาะคือมันบ่ฮู้ไผ่กับไผ่ก็เพราะมันเกิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับถ้าว่าอันแต่ละคนได้ฮู้กันแล้วนะครับเนาะแต่นะครับมันก็จะได้จับใส่กับตัวของตัวเก่านะครับเนาะอันเนี้ยนะครับสักเตือก็บ่ได้ว่าอย่างฮื้อไผ่นะครับเนาะสักคนก็ว่าดูนะครับเนาะอันหลงเมียลืมแม่นะครับสักเตือมันบ่ลืมนะครับมันก็คือเติงหาอยู่นะแต่มันไปบ่ได้นะครับก็ย้อนอย่างเงี้ยนะครับอันสุริยะวงศ์ครับก็อยู่ปกบ้านคลองเมืองไปกันนะครับเนาะทีนี้ก็อันอยู่ไปอยู่มาแล้วเนี่ยนะครับอันกึดเติงหาน้องของตัวเก่ามานักแหละแกก็เลยบอกคือกับหมู่อันทหารทั้งหลายกะสู้เขาไปแปลงศาลาเอาละไว้เนอะอันถึง4ประตูเมืองปุณะนะอันศาลาเก่าที่มันมีอยู่หั่นแล้วเนี่ยไปอันทาสีใหม่แล้วก็ไปเขียนรูปไว้อันเขียนรูปแล้วเปิ้นก็บอกกรรมเล่าของเปิ้นตามกรรมของเปิ้นนะคืออันมาเขียนรูปหยังก็มาใส่รูปเมืองจำปาอันใส่เจ้าปัญญานะครับเนาะป่อตัวเก่านะแล้วก็มาเล่าเรื่องเก่าของตัวเก่ากันนะครับอันกับ2คนพี่น้องนี่นะกับแม่นะอันอย่างทั้งหลายแม่ของตัวเก่าเป็นตะไดนะก็อันเขียนใส่หั่นโลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกคือกับหมู่อันทหารทั้งหลายโลเขียนไว้อย่างอันเรียบร้อยแล้วเนี่ยสู้เขาปั่นคนท่าพอเนยนะถ้าว่ามันมีคนมาอ่านมาอันพอหูบแล้วถ้าคนใดพอหูบแล้วให้นะคือเอาคนนั้นมาหาเฮาเนยนะก็อันหมู่ทหารทั้งหลายก็เลยไปนั่งเฝ้ากันนะครับเนาะเขียนหูบอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกนะครับอ่านปากันไปนั่งเฝ้าอยู่หั่นนะครับเนาะทีนี้ก็ปิกมาอู้จากันต่อกับตัวของจันตาเทวีกันนะครับจันตาเทวีครับประเดี๋ยวนี้อยู่ในบ้านในเมืองของตัวเก่าตั้งแต่วันหน้าอยู่แล้วลูกนะครับเนาะทีนี้ก็ไปอันจ้างหมู่เป็จฆาตเอาไว้ลูกนะครับบ่ฮือหมู่เป็จฆาตทั้งหลายเนี่ยเปิ้นฆ่าเอาคำฮือเปิ้นแล้วก็ขอฮือเปิ้นปล่อยลูกตัวเก่าไปลูกนะครับหมู่นั้นเขาก็ปล่อยไปก็เนี่ยฮือตัวของอันจันตาเทวีเนี่ยนะครับเนาะกินบ่ได้นอนบ่หลับแล้วนะครับเนาะเปิ้นเอาเข้ามาฮื้อกินก็ตึงบ่กินนะครับเนาะเอาตึงให้ตึงห้องอยู่หั่นนะครับก็อันหมู่คนใจทั้งหลายก็มาช่วยกันพอช่วยกันกอยกะโหแม่ปัญญาเฮ้ยถ้าแม่ปัญญาตายไปเหียจะได้กันดีอ่ะนะกินข้าวเหียสักน้อยเตอะบ่เป็นหยังอ่ะเขาเข้าไปในแพะในป่ามันปวดใจลุยนะปวดใจไปที่ไหนทั้งใดบ่ถ้าขัวมันถึงบ่ตายนะก็หมู่อันคนใจทั้งหลายก็มาช่วยกันช่วยกันเป่าอยู่หั่นนะครับเนาะจันตาเทวีก็ประเดี๋ยวนี้ก็ก้อยไม้มาหน่อยนะครับประเดี๋ยวนี้นะครับเนาะแต่จะฮื้อมันหายมันตึงบ่หายครับให้ห้องอยู่คนเดียวก็ให้อยู่หั่นนะอันที่นี่ตัวของกาไวครับก็เมียเจ้าพญาเหมือนกันลูกนะครับเนาะเมียเจ้าป่อพญาเมืองอันจำปาเหมือนกันลูก
ก็อันปอว่าเปิ้นไล่ตัวของเปิ้นจะเอาตัวของอันสุริยะวงศ์กับบัวหลวงไปฆ่าแล้วเนี่ยนะครับตอนที่หมู่อันพิจฆาตทั้งหลายมาบอกคือกับเจ้าพญาว่าประเดี๋ยวนี้เอาไปตัดคอแล้วอีนะโอ้โหประเดี๋ยวนี้มันก็ถึงม่วนอกม่วนใจแล้วลูกโหซ้ำมาหูแถมมือลูนนี่นะมาหูแถมมาลูนนี่ว่ามันบ่ได้ฆ่าลูกอีนะตัวของจันตาเตวีนั่นนะเอาคำไปซุกหมู่อันพิจฆาตทั้งหลายแล้วยังบ่พอเตื้อมันยังเอาแก้วนะแก้วกู้บ้านกู้เมืองเนี่ยเอาฮื้อกับ2คนนั้นไปแถมตัวอีนะเอาใส่ปกใส่ถุงฮื้อไปตัวแถมลูกโอ้เนาะพอมันมาได้ยินใส่อันแล้วว่า2คนนี่บ่ตายอีนะใจมันก็กึดไปเติงหากะนะเพราะว่าตัวของอันกาไว้เนี่ยเพราะว่ากึดเติงหาว่าลูกของตัวเก่าลูกจะได้เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองอ่ะแต่ว่าถ้า2คนนั้นยังบ่ตายอีนะเอาจะมาเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองได้จะได้อีนะถ้ามันปิกมาแล้วถ้ามันปิกมาเนี่ยลูกของเฮาก็จะบ่ได้เป็นนะกะไอ้นะถึงว่าลูกของเฮาได้เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองอยู่ดีๆถ้า2คนนั้นมันปิกมาอ่ะโอ้ก็บ่มีละไก่อีนะอีนะอันคือหากรรมอันนี้ก็เลยไปหาป่อพญาทำกะเปิ้นว่าอันตั้งแต่วันที่เอาตัวของสุริยวงศ์บัวหลวงไปแล้วนี่นะอันตัวของจารย์อันกาไว้เนี่ยนะครับก็มานั่งแอมข้างเจ้าป่อพญาลูกนะครับประเดี๋ยวนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเมียหลวงไปนะประเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าจันตาเตวีก็ตึงบ่ออกนอกวังของตัวเก่าแล้วลูกนะครับเนาะเพราะคือเติงหาลูกของตัวเก่ากะอันนี้ก็มาอยู่กับป่อพญาแล้วก็เอาละกันนะครับเนาะจีป่อพญาลูกประเดี๋ยวนี้นะป่อพญาประเดี๋ยวนี้นะอันที่ว่าเอาไปฆ่านะมันไม่ได้เอาไปฆ่าเน้ออีนะอันเอาแก้วเอาแสงไปจ้างหมู่นั้นลูกหมู่คนฆ่านั้นลูกแล้วประเดี๋ยวนี้เขาปล่อยไปนะยังบ่พอเด้อนะประเดี๋ยวนี้นะเอาแก้วกู้บ้านกู้เมืองนะเอาฮื้อเขาไปตัวนะประเดี๋ยวนี้นะอีนะบ่เจอป่อปัญญาใจคนไปพอกะแก้ววิเศษแก้วกู้บ้านกู้เมืองอันน่ะหายแซบหายซอยแล้วนะอีนะอย่างอีตึงเอาละไว้บ่ได้เน้อป่อปัญญาเน้อนะอันนี้ก็ไปสวกป่อปัญญาลูกนะครับเนาะอันเจ้าป่อปัญญาพอได้ยินเรื่องอย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะก็เอาละก็ครับเนาะโอ้แก้วกู้บ้านกู้เมืองลูกอีนะใจมีมันอยู่บ่ได้แล้วรู้นี่นะก็เลยสั่งหมู่ทหารทั้งหลายกลับไปสู่เขาทั้งหลายไปยับไปบอกคือเนี่ยนั่นไล่มันออกบ้านออกเมืองไปเหียจะไปมันมาอยู่นี่ทำเน้อนะก็อันใจหมู่ทหารทั้งหลายลูกนะครับคือไปไล่ตัวของจันตาเตวีออกจากบ้านจากเมืองลูกนะครับเนี่ยจะได้ครับเนาะหมู่ทหารทั้งหลายครับเพราะว่าเจ้าใจนายจำลูกพอเจ้าใจนายจำจะคัดก็บ่ได้ครับก็เลยต้องไปกันนะครับเนาะแต่ไปแผ่วแล้วเนี่ยนะครับจะไปไล่ยังครับอันยังหมูยังหมามันก็ไล่บ่ได้ลูกนะครับเพราะว่าแม่พญาลูกแล้วก็หูตึงหูอยู่นะครับเนาะคือหมู่ทหารทั้งหลายนั้นก็หูอยู่หรอว่าอันหยังเป็นอันหยังอีน่ะอันเกาะไปแผ่วก็เลยไปกราบไหว้แม่พญากะโอ้แม่พญาเหยประเดี๋ยวนี่นะพ่อพญาเปิ้นสั่งให้หมู่ข้าทั้งหลายเนี่ยมาเอาแม่พญาออกจากบ้านจากเมืองเนยน่ะข้าเจ้าทั้งหลายเนี่ยถึงบอกให้ยะไหนนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นกรรมของเจ้าพ่อพญาเปิ้นสั่งลูกข้าเจ้าทั้งหลายก็เลยบ่ฮู้จะว่าจะได้ไหนน่ะก็อันตัวจันตาเทวีครับพอได้ยินกรรมนั้นขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้ยนอเฮานี่ก็ยังมาเป็นแตะเป็นว่านี่หายนะตุกอันยังปล้ำปเลือนี่หายนะตุกต้องปาด2 อันลูกจอมขวัญพรากหน้าบ่หูกว่าแดนใดจักตายไปตึงกู้หรือยังอยู่เป็นคนใจกังวลลูกน้อยยังไปถ้อยเบาบางเจ้าหอขวางยศใหญ่ป้อยมาไล่ขับหนีจากบุรีเต้ต้องไปอยู่นอกห้องเวียงใจตุกถนัดใจแต่ก่อนยังบ่ผ่อนไม้แขวนตุกไม่แตนติดต่อเกิดตั้งก่อตัวบากำสั่งจาป่างก่อนมาไล่ต้อนตัวตันโอ้ยแต่เนาะมันเป็นกรรมมันยังปล้ำปเลือกันนี่หากลับมาตกกับตัวเฮานี่หายนะเอาเถอะป่อปัญญาเปิ้นไล่ละข้าก็จะไปไอ้น่ะแล้วกรรมสั่งของป่อปัญญานี่ยังบอกนะจะไปฮื้อมันเอาอันหยังไปเนอะผ้าผืนครัวใบข้าก็ตึงบ่ฮื้อเอาไปอันคนใจคนเจยทั้งหลายมาถ้ามาถามหาละไอ้น่ะเอากับผ้านุ่งติดตัวมันไปก็พอแล้วอย่างอื่นเนี่ยผ้าปกอย่างทั้งหลายจะไปฮื้อเอาไปเนอะอีนะก็อันตัวของจันตาเทวีครับก็เลยได้ออกจากบ้านจากเมืองกันนะครับเนาะเพราะว่าประเดี๋ยวนี้หมู่คนใจทั้งหลายก็มีเป็นคำสั่งป่อปัญญาลูกนะครับผ้าก็ได้ก้าผ้านุ่งของตัวเก่าอย่างเดียวแต่อันนั้นนะครับก็ออกจากบ้านจากเมืองไปกันนะครับเนาะให้ไปตัวต่างลูกนะครับโอ้แต่เนาะก็เป็นดีอินดูแต่เป็นดีอินดูว่ากันนะครับเนาะลูกก็มาปัดกันไปเหียอย่างนะครับเนาะพดมาแผ่วประเดี๋ยวเปิ้นก็ซ้ำมาไล่ออกจากบ้านจากเมืองอีแถมตุกแตะตุกว่าแต่นะครับเนาะตุกของจันตาเทวีครับจะเป็นตุกจะได้ปล้ำปเลือกันเนี่ยนะครับเนาะก็เดี๋ยวก็ปิกมาฟังกันต่อดีกว่านะครับย่างฟังเพลงกันสักเพลงก่อนดีกว่าครับเจอเลยครับ
เอาเป็นว่าหมู่บ้านเฮาชอบเอาเป็นว่าจะอู้จะจ๋าเอาเป็นว่าเธอเฮาบ่สนบอกความเห็นออกความคิดกับไผสักคนก็อยากไปยุ่งไปสนขาดเอาคนคงพอเป็นอย่างไอ้ปานบ่ไปประชุมตัวเปิ่นกาขี้ขานเฮ้ยโอ้วันนี้เปิ่นมีเรื่องสำคัญนะบ่ไปออกกำกือตัวเปิ่นกาเอาเปิ้นว่าเธออย่างใดก็ได้นะอ้ายนะเอาเป็นว่าหมู่บ้านเฮาชอบเอาเป็นว่าพอผลออกมาจิตใจข้าบ่ยอมรับฟังทำอย่างนี้ได้จะได้น่าเกลียดน่าจังคนอื่นยังบ่เป็นหยังขลึงตึงตังมาลงที่เฮาเปิ้นประชุมว่าอย่างได้พ่องหวยน้อยแต่คืนเนี่ยอ๋อเปิ้นตกกันว่าจะเอาเสาวิหารโตน1 ต่อ 10หลังคาสำหรับไอ้ปันคนเดียวเนี่ยเปิ้นฮื้อโตน1โหก็เล่ายังบักแก้ตัวเตนอ้ายล่ะโอ้ก็ไอ้ปันของบอกเฮาว่าเอาเปิ้นว่าหรอเอาเป็นว่าเอาเตอนาอย่างใดก็จ้างข้าบ่ยังยอมรับฟังได้กูเวลานิสัยคนไทยบ่ชอบกึดเสียเวลาจะเอาอย่างใดว่ามาเอาเตอนาตามใจมูสูตุ๊กป้อตุ๊กบักกึดสีแกกาบ่ไปบ้านไปจองจะตายขับวัดนี่บ่ใจสู่เตอะตุ๊ป้อตัดหมดแล้วตังโลกตอนบักกึดสีข้าก็จะขายนาแล้วใจสู่เตอะควายข้าก็จะขายใจสู่เตอะกันบักกึดบักชิกแต่ข้าก็จะเอาหัวใหม่แล้วเนอะโหแม่มึงใจเย็นๆออกประชาลาไปเจ้านี่ตุ๊ป้อก็จะชิกไปจัดการรอตุ๊ป้อก่อนเอาเป็นว่าละอ่อนคนเฒ่าก็เอาเป็นว่าบ่มีปัญหาบ่อู้จาหึงลำคาญเอาไปเอามาถ้าเปิ้นอู้ก็ถูกใจสูจะต้องเดือดร้อนหัวสูเวลาเปิ้นอู้จะได้บ่ฟังนะครับเนาะเพลงก็ฟังกันไปแล้วครับก็ปิกมาอู้จากันต่อครับสาระธรรมกำเมืองผมวิโรจน์ อินทนนท์กำลังอู้จาครับเจ้าพี่นายน้องของเฮาในช่วงเวลานี้กันอยู่นะครับ FM 104.5 คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดป่าหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับเฮาก็ปิกมาอู้จากันต่อกันนะครับเนาะประเดี๋ยวนี้จันตาเทวีโลดนะครับโอ้ตุกแตะตุกว่าคนเฮานี่นะเนี่ยแต่เนาะย้อนกรรมวิบากเนี่ยงใดก็บ่ฮู้นะแต่ก็อันเตียวออกจากหัวจากวังกันนะครับเนาะอันคนตั้งหลายนี่นะเอ็นดูแต่อินดูว่าใครจ่วยแต่ใครจ่วยว่าแต่เนยนะแต่มันก็ตึงเนี่ยอย่างตึงบ่ได้นะครับเนาะก็เพราะว่าอันเจ้าเปิ้นใจนายเปิ้นจำลูกนะครับพอเจ้าเปิ้นใจนายเปิ้นจำอย่างอันแล้วเนี่ยนะก็เลยบ่ฮู้ถึงจะใดกะนะครับใดกะอันเปิดอันป่องของตัวเก่าแย้งพ่อแม่พญาบ่ได้แต่อันนะครับเนาะอินดูแม่พญาแต่ก็บ่ฮู้เนี่ยจะใดครับเตียวออกไปจนว่าปุ้นนะครับเนาะออกไปนอกบ้านนอกเมืองปุ้นแล้วลูกพอออกไปนอกบ้านนอกเมืองปุ้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไปแปลงตูบน้อยอยู่คนเดียวลูกประเดียวนี่นะโอ้แต่เนาะนะครับจะฮื้อไผนะครับเนาะไผจะมาจ่วยไผจะมาพอมากอยตั้งหลายตึงบ่มีธรรมะนะครับเนาะเพราะว่ากลัวว่าเจ้าป่อพญาเนี่ยฮู้ถ้าเจ้าป่อพญาฮู้ว่าไผจ่วยมันอย่างใดแล้วเนี่ยนะครับตัวเก่าจะมีความผิดลูกนะครับก็อันละฮือตัวของจันตาเทวีตุกไปอยู่อย่างอันก่อนก็แล้วกันเตอะนะครับเนาะทีนี้เฮาก็มาอู้ถึงตัวของบัวระวงกันนะครับบัวระวงลูกนะครับอันเตือที่แล้วเฮาก็อู้กันมาแล้วนะครับเนาะปัดกับอ้ายของตัวเก่านะครับตื่นขึ้นมาแล้วบหันอ้ายของตัวเก่าก็หายก็ห้องกันนะครับไล่เสาะหาอ้ายของตัวเก่าลูกมันมืดมันค่ำละนะครับเนาะเตียวเสาะหาอ้ายของตัวเก่าเนี่ยนะครับเปียธงของตัวเก่าได้ล่นไปนะโ
ว่าจะไปพออ้ายของตัวเก่าก็ซ้ำสดออกไปตั้งนอกเมืองปุ่นเหียนะครับเนาะเสาะพอไปเอิ้นพอไปเอิ้นพอมาก็ซ้ำบ่ฮู้แหละนะครับไปตั้งใดกันก็บ่ฮู้ครับเตียวเข้าไปบุญเข้าไปกะค่ำในก็นอนหั่นเปิ้นว่าเตียวเข้าตางเปิ้นว่าโอ้เนี่ยนะครับเนาะย้อนกับว่าบาปกรรมนั่นนะครับมันบ่ฮู้ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมอันหยังนะครับเนาะได้ปัดได้ปากกันเนี่ยนะครับเนาะก็อันบุญหนทางไปจนว่าไปพดใส่เมืองแถมเมืองหนึ่งนะครับเนาะจากเมืองปัญจาละเนี่ยนะครับเนาะก็ไปพดใส่เมืองแถมเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองปาลาณสีทีนี้ไปพดใส่ที่เมืองปาลาณสีแล้วเนี่ยนะครับก็ไปไล่ถามก้อยกันนะอันตัวเก่าก็ยังคิดว่าตำเนี้ยอ้ายของตัวเก่าจะพดมาตำนี้กันนี่หายนะก็ไปไล่ถามคนเขาก้อยกันนะครับโอ้หันก็หันอ้ายเขาก็คนผู้ห้างอย่างอี้หุ่นอย่างอี้นายนะปะพดมาตำนี้ก่อนนี่หายอยากก็อันคนทั้งหลายก็สวายหัวมนแก๊สนะครับเนาะตึงบ่ได้ปะตึงบ่ได้หันนี่นะทีนี้ก็อันมาฟังกำอู้กำจ่าไปอันนี้ก็เป็นคนที่มันอู้จ่าม่วนลุนี่นะคนหูคนลวกคนหนึ่งลุนี่นะพอห้างก็เหมาะพอห้างก็งามอันว่าคนทั้งหลายนะครับเนาะก็เกิดความฮักความหุมในตัวของอันโบลวงขึ้นมาลุอันเป็นได้บล่ากินข้าวละกานี่หายนะถ้าว่าบ่ได้กินเตื้อยนะเขาก็ตึงโยกเข้ามือกินลุนะครับโอ้นะครับเนาะประเดี๋ยวนี้บอกว่าจะเป็นสาวจีแม่ห้างสาวเคินอันอย่างทั้งหลายนะครับเนาะอันแย้งตาพอลุนะครับบ่น้อยคนนี้ก็ยังมาเหมาะมางามแต่ว่านี่หายนะอันตัวของบลวงครับไล่เสาะหาอ้ายของตัวเก่ากะนะครับเตียวเข้าไปลงนะครับปุ่นเข้าไปในเมืองปาราณสีปุ่นนะครับเนาะแต่ว่ายังบัดตันเข้าไปพดเพียในเมืองแต่นะมันกำลังอยู่ตามอันขอบรอบนอกของเมืองปาราณสีอยู่ลุ่นนะครับถามไปถามมาก็บ่ฮู้จักไผสักคนแหละนะครับไผก็บ่ฮู้จักแต่เปิ้นก็ยังดีนะครับเนาะเอาเข้าให้กินนะครับที่ว่ายังดีเนี่ยก็ยังเยอะนะครับเนาะยังได้เข้ากินอยู่แต่อันนะครับถามไผก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวที่นี่เปิ้นว่าอันหมู่บ้านหนึ่งครับอยู่นอกเมืองปาราณสีที่หมู่บ้านเนี่ยนะครับเนาะมีเศรษฐีใหญ่อยู่คนหนึ่งชื่อว่าธนเศรษฐีโอ้ฟังชื่อก็ฮู้แล้วนะครับเนาะธนเศรษฐีนี่นะครับตึงเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินคำนักหนาปาป้านละนะครับมีคนใจทรัพย์สินเงินคำงัวควายจ้างม้าตึงเครื่องง่าอลังการหาพระหมานบ่ได้ว่าอันนะอันอยู่นอกเมืองปาราณสีครับทีนี้ปูเศรษฐีคนนี้มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคารวีประเดี๋ยวนี้คารวีอายุมาได้16 ปีละนะครับ16 ปีกะโอ้คารวีนี่ก็เป็นคนเหมาะคนงามโลดนะครับเปิ้นว่าเหมือนดังเทวดาฝากฟ้าลงแหล่งล่าลงมายิ่งนาโลกใต้บ่อาจได้เตรียมตันโอ้แต่นอกจากงามปานใดก็บ่ฮู้นะเอามาประกวดนางงามสักกรรมแต่นะครับก็อันพ่อเศรษฐีนี่ก็ฮักนะครับฮักลูกของตัวเก่าขนาดนะครับเนาะแปลงประสาทดูนะครับ7 ยันก่อนนะแล้วก็เอาลูกของตัวเก่าไปละไว้ตังบนปุ่นอันคือหมู่ตังลุ่มนี่คือหมู่คนหนุ่มคนเฒ่าทั้งหลายแวดเฝ้าเอาไว้ละตังบนปุ่นเนี่ยคือมีกับลูกกับหมู่คนใจไม่ยิงแต่อันน่ะตึงบ่ฮื้อไผหมู่ประจายตึงบ่ฮื้อได้พดขึ้นไปไอ้น่ะแล้วก็อันพ่อเศรษฐีเนี่ยนะครับเนาะก็อันแปลงสวนดูนะเพื่อว่าจะให้ลูกของตัวเก่าเนี่ยนะได้ม่วนได้งานเนี่ยนะแปลงสวนเปิ้นว่าแปลงสวนดอกไม้งามนะครับอันมีดอกอันอย่างสัปปะสปันสละอันปันอย่างลูกนะครับเนาะอันดอกหอมไก่ยายที่มะลิซ้อนคลี่ขาวปอนสลิดซ้อนเป็นหมู่มิ้นเพิ่งลู่จมดวงสารปีหลวงลายแล่จำปีแพ่นามนาตึงจำปาหอมหื่นป้าใจจื่นยินดีอันนี้ก็อันที่ในส่วนของปอเศรษฐีนะครับเนาะแล้วก็ละอัน2 เท่าครับเป็นคนเฝ้าอยู่นี่นะครับ2 เท่านี่อันตึงผัวตึงเมียนะครับเนาะเป็นคนเฝ้าพอสวนนี่โหลเป็นคนใจเก่านะครับคือพอให้มันดีๆเนยนะก็อันอยู่ในบ้านในจองของตัวเก่าไปนะครับเนาะโอ้ตัวของอันโบรวงกันนะครับเตียวไปเตียวมาก็มาพดใส่หมู่บ้านเนี่ยครับเนาะซ้ำอันตอนที่มาพดใส่บ้านนี้นะครับเนาะมันซ้ำมาตกมาค่ำมาแรงเหรอลูกตกมาค่ำมาแรงยังบ่พอนะครับเนาะค่ำแรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็เกิดมีฝนมีลมหลุดนะครับเป็นลมหลวงนะตึงลมหลวงครับฝนก็ฝน5 ใหญ่ครับลมหลวงมาปัดวาดฝนใหญ่หยาดตกลงตัวของบัวระวงเนี่ยจะได้นะครับเนาะเปียไปเหี่ยตึงมดแหละนะครับเนาะจะหล่นไปทางใดก็ดีลมอยู่ตุ่มนะครับพอไปทางใดก็มืดไปเหี่ยมดนะครับเนาะฝนก็ซ้ำมาตกโดยลูก
ตัวของบัวละวงก็ฝั่งล่นกันนะครับจะล่นไปทางใดนะครับเนาะบุญไปหันใส่อันไฟอยู่ตั้งหน้าปุ่นนะครับก็อันไปปะใส่ตูบของอันเนี่ยกะปู่เท่ากับเนี่ยเท่าเนี่ยนะครับคนเฝ้าสวนของอันปอเศรษฐีนี่นะพอไปหันใส่อย่างอันแล้วเนี่ยนะก็ฝั่งล่นไปตะตีอันตูบพันกะล่นไปแผ่วที่ปุ้นแล้วอันปู่เท่าเศรษฐีอันปู่เท่ากับเนี่ยเท่าคนเฝ้าสวนของปู่เศรษฐีนี่นะนั่งอยู่บนบ้านปุ้นลูดนะครับเนาะมันตึงไปลงไปไหนจะได้ปะทดตึงฝนตึงลมล่ำนะครับก็อันบัวละวงไปพดใส่ตังปุ้นแล้วก็เลยไปบอกฮื้อกับอันสองเท่านี่กันนะครับเนาะขึ้นคันไดเปิ่นไปลูกโอ้ปอเท่าแม่เท่าเหยอินดูตัวข้าเตอะตัวข้านี้ตุกยากไร้อนาถาเตียวตางมาไก่โหดลายร้อยโยดเป็นหมายฝนลมหลายมากล้ำซ้ำมืดค่ำจนตาจักไกลกราเตียวต้องบ่หู้จ้องหันหนจิงเรรนเตียวสอดพดมาลอดเคหาแห่งซองขาพ่อแม่ขอจุงแพ่ปันหมายฮื้อตัวใจน้อยอ่อนอันมาจากบ่อนแดนไก่ได้อาสไลย้างจอดกันว่าผูกลอดยามงายจักพันภายเตียวกว่าเอาต่างหน้าเป็นไปขอสายใจป้าปู่เฮือข้าอยู่คืนเดี๋ยวแต่อันไหนนะก็ไปบอกเฮือเปิ้นเนาะปดโทนะครับเนาะอันปอว่าสองเท่านี้นะครับมาหั่นใส่อันบัวละวงตัวเนี่ยนะครับเนาะผ้าก็ปุดไปแล้วรูปประเดี๋ยวเนี่ยนะครับเตียวตางมานะครับเนาะน้ำก็บ่ได้อาบอันอย่างเหียนะดาฝนสมตกใส่เหียอย่างนะครับเนาะล่อมจ่อนะครับจากก็พอหั่นใส่อย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะมันก็ที่จริงคนเท่านี่มันน่าจะใจบุญนะแต่นะครับเนาะแต่สองเท่านี่เหมือนอย่างอันแต่เมาะนะครับพอมาหั่นใส่อันนี้พดขึ้นมาอย่างอี้แล้วเนี่ยนะครับธรรมดาลูกโหจะเป็นมาขึ้นบ้านเฮาบ่ได้เน้อนะอันคนบ่ฮู้หัวนอนปลายตีนมันเป็นจะได้ก็บ่ฮู้นะไปลงไปทางลุ่มปุ้นจะไปมานี่นะมันคึดกับสู่เนี่ยรูนี่นะอันลมปัดฝนตกมันย้อนกับสู่มาเนี่ยกายนะก็อันบัวละวงกับหูจะได้กล่าวโอ้แล้วจะไปให้ผมไปที่ไหนประเดี๋ยวนี้มันมืดมันค่ำแล้วครับขอผมนอนที่นี่สักคืนเด้อนะอันนี้ก็ปากันเอากะครับเนาะโอ้จะมานอนบนบ้านข้าได้จะได้เป็นไผที่ไหนบ่ฮู้ข้าบ่ฮู้รู้นี่นะอันจะเป็นโจรเป็นคนร้ายอย่างที่ไหนข้าก็บ่ฮู้บ่ฮื้อนอนตั้งบนนี่บ่ฮื้อปุ้นถ้าจะนอนไปนอนปืนกับล่างปุ้นนี่นะก็ใจไปนอนปืนกับล่างลูกโอ้ซ้ำปืนกับล่างนั่นนะครับเนาะมันก็มีตึงหมูตึงหมาที่มันเลี้ยงไว้ถมะนะครับปุ้นบุญเข้าไปปุ้นไปนอนปืนกับล่างปุ้นเนี่ยก็ตัวของบัวละวงก็เลยบ่ฮู้ยัดใดกันนะครับเนาะก็ประเดี๋ยวนี้เข้ามาแผวบ้านเปิ้นละโหลนตั้งนอกฝนก็ตกอยู่นะครับเนาะมืดก็มืดบ่ฮู้จะไปทางใดล่ะกันนะครับเนาะก็เลยบุญเข้าไปทางปืนกับล่างพุ่นน่ะกะบุญเข้าไปมันมืดลุ่นนะครับหัวก็ไปจนใส่โตงกันนะครับเอาแต่นอนนะครับเนาะพอว่าลงไปทางปุ้นแล้วเฮ้ยจะมานอนตะนี่หมาก็ยังดีกันนะครับเนาะหมาบ่ครบเอานะครับเนาะอันตึงหมาตึงหมูอยู่กันท่านนะครับทีนี้อันตัวของบัวละวงลงไปทางลุ่มนอนอยู่ทางลุ่มมืดค่ำมาแล้วลุ่นนะครับขอยากกินข้าวแหละโอ้ต้องก็ปอห้องปอแสบปอไหม้หมดล่ะนะครับทีนี้อันจะมาจกโถงของตัวเก่าโอ้มันก็บ่หันมืดไปอย่ามดครัวอันใดพ่องก็บ่ฮู้อยู่ในโถงนี่ไหนน่ะก็อันก้อยควะคะออกมากันนะครับเนาะเข้ามาอยู่ที่คันใดธรรมะนะครับป้ออุ้ยอีป้ออีแม่นี่นะครับเนาะก็ป้อแม่จะดีเลยนะครับป้อแม่จะดีกับอันป้อเท่าแม่เท่า2คนนี่นะอันประเดี๋ยวนี้นะข้าเตียวตางมานั่นนะโอ้ข้าวก็บ่ได้กินนะขอข้าได้กินข้าวด้วยพ่องเต้อน่ะมีข้าวสักน้อยก่อนนี่ฮะน่ะปดโถอันนี้พอได้ยินใจอย่างอันนั้นนะครับเนาะขอกินข้าวนะมันขึ้นอ่อนมาหรอมากินข้าวอย่างนี้บ่มีละข้าวแรงก็บ่มีราคาขอกินเสียงหมดแล้วไปนอนลุ่มปุ้นนี่นะก็ใจฮื้อตัวของบัวละวงไปนอนตั้งลุ่มติ๊กๆกันนะครับเนาะบัวละวงบ่ฮู้เนี่ยใดครับนะครับก็เลยมุดหัวของตัวเก่าเข้าไปนอนปืนกับล่างเหมือนเก่าแล้วนะครับเนาะโอ้จะกินข้าวอันเสาะหาอันใดก็มีประเดี๋ยวนี้อันถ้าอย่างอันก็จะอันมาพอได้โถงของตัวเก่ามีของกินอันอย่างพ่องนี่หาอีน่ะกวะขาขึ้นมาถามว่าป้าอุ้ยแม่อุ้ยขอไฟขึ้นข้าพ่องเตอร์ไอ้น่ะข้าขออันเอากลมมาส่องสักหน่อยแล้วว่าในถุงข้าเนี่ยมันมีของกินอันอย่างพ่องก็นี่หาอีน่ะปดโถ2เท่านี่ก็เอาละกันนะครับเนาะโอ้จะไปมาตามไฟปืนเฮือนนั่นเลยน่ะกันเดียวไฟจะมาไหม้บ้านข้าแถมนะโอ้บัญญาไปลงไปปุ้นนี่น่ะก็ใจเปิดลงไปปุ้นน่ะมาครับเนาะเข้าก็บ่ฮื้อกินไฟก็บ่ฮื้อตามแต่เนาะนะครับเป็นดีอินดูแต่ว่าครับบัวละวงครับประเดี๋ยวนี้ไปตกใส่ในบ้านคนอย่างอี้เหี่ยก่อนแต่เวลาของสารธรรมการเมืองหมดเสียงกันไปเห็นแล้วนะครับผมวิโรจน์ อินทนนท์ขอนำรายการจากเจ้าพี่นายน้องของเฮาไปด้วยเวลาเพียงแต่อี้ก่อนนะครับวันหน้าวันตาปิกมาฟังกันต่อครับว่าจะเป็นจะได้กันต่อไปครับโชคดีมีใจเป็นของเจ้าพี่นายน้องเฮาจูผู้จูคนครับสวัสดีครับ
ดเป็นคนนั้นยากจริงนะเพราะพุทธศาสนายิ่งแสนยากเย็นคนไทยโชคดีที่สุดแล้วมีแก้ว3 ดวงงามเด่นมีวัดซึ่งเป็นนาบุญยิ่งใหญ่มีศาสนาพุทธประจำชาติไทยอยากหล่ออยากสวยเราต้องรักษาศีลอยากมีอันจะกินต้องหมั่นทำบุญทำทานเอาไว้เข้าวัดสวดมนต์ฝึกฝนสติให้ว่องไวรีบทำตอนที่เราทำเองได้อย่ารอจนตายถึงเข้าวัดว่าเข้าวัดยามเป็นจะได้เห็นแต่น้ำใจเข้าวัดยามตายจะได้เห็นแต่น้ำตาก่อนจะสายเกินขอเชิญมาใช้ชีวิตให้คุ้มค่าเจริญทานศีลภาวนาสั่งสมบารมีไว้ทำบุญตอนที่ยังมีชีวิตย่อมดีกว่ารอเขาอุทิศบุญให้อย่ามัวหลงเพลินเดินห่างวัดตัวอย่างชัดๆมีมากมายเข้าวัดตอนตายสายเกินแก้กรรมคุ้มค่าเจริญทานศีลภาวนาสั่งสมบารมีไว้ทำบุญตอนที่ยังมีชีวิตย่อมดีกว่ารอเขาอุทิศบุญให้อย่ามัวหลงเพลินเดินห่างวัดตัวอย่างชัดๆมีมากมายเข้าวัดตอนตายสายเกินแก้กรรมเข้าวัดยามเป็นผลบุญหนุนนำเข้าวัดยามเป็นจะได้เห็นแต่น้ำใจเข้าวัดยามตายจะได้เห็นแต่น้ำตา ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่าน
พร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ญาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนอาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยป
ปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามทำอย่างพระพุทธเจ้านั่นแหละนางตัณหานางราคานางอรดีมายั่วยวนกวนใจถ้าพระพุทธเจ้าเป็นคนใจบันนีมบันเตี้ยงบ่มันป่านนี้ก็ชื่อเสียงของพระพุทธเจ้าก็บ่มีแล้วน้ำทำคำสอนที่เฮาเฮียนเฮาศึกษาเฮาปฏิบัติทั้งวันก็มีแล้ว เพราะว่าจะปิกไปอยู่เสวยราชสมบัติในเมืองกบิลพัสแทนพระเจ้าสุโธทนะจะไปอยู่กับเมียเก่าอยู่กับลูกเก่าอยู่กับเสนาบดีเก่าเพราะมารมาผจญทำให้กึศสั้นใจบันนิมบันเที่ยงมั่นในที่สุดพระพุทธเจ้าก็เอามาชนะจนได้ใจทอดใจด้วนเกินไปพอเมื่ออยู่ในความหนิ่งความเที่ยงความมั่นนักเรียนบางคนเข้าอยู่ห้องเรียนอยู่2 ที่ 3 ที่บึดไปเข้าที่หนึ่งบึดไปเข้าที่หนึ่งพโยมหลายวัดตู้เจ้าหลายวัดอันเนี้ยเป็นว่าคนเชื้อนี้เนี่ยผมมีความสุขขอให้จำไว้อดเอาไว้ ทำงานที่ไหนก็ทำที่หันไปเรื่อยๆถ้ามันถูกแห่งผมแห่งเต็งแป้แล้วเนี่ยจะได้อันนั้นเป็นเรื่องแถมเรื่อง มันมีปัญหาเกิดขึ้นเราต้องแก้ไขช่วยกันเมื่อมันแก้ไขจะได้กระตึงบันไดก็ค่อยว่ากันตามกรรมทำข้อนี้ที่ว่านี่หมายความว่าเกี่ยวกับเขาก็ได้เกี่ยวกับบริษัทประเดี๋ยวเกี่ยวกับคนคุมเปิ้นก็ต้องการของที่เขาแปลงนั้นคือมันดีมันงามจะได้ราคาได้เงินได้ทองได้มาแล้วก็เอามาจ้างเขาแถมขอให้เป็นคนใจนิ่มใจเที่ยงใจมั่นเพราะฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนามีศาสนาเดียวที่คือทำจิตให้เป็นสมาธิมันมั่นคงถาวรเหมือนกับเสาเข็มเสาหลักเมื่อตอกลงไปมันมั่นคงแล้วตู้ตั้งอยู่ตึกที่จันก็บล่มถ้าความบ่มั่นคงเกิดขึ้นนี่จันเดียวก็ล่มอันนี้นำมาเสนอเป็นข้อที่หนึ่งคือพี่น้องทั้งหลายฟังจะได้เอาโทรศัพท์หน้าไมค์กันมาได้จะมันเตอะเนาะจ้างมันเตอะไปก่อนแต่ถ้าคิดอย่างนักฟังไปเรื่อยๆบางคนก็สมว่าดีกับตุลุงเราจะได้ยินเรื่องราวต่างๆถ้าโทรศัพท์มาจิตใจมันเปลี่ยนไปเห็นแล้วกรรมที่ฟังมาบอกเข้าใจไปเห็นแล้วเมาไปฟังคนมาถามตุลุงอย่างนี้ก็มิงจะได้ติดได้ต่อกันนิ่มเที่ยงมั่นคงข้อที่2คนใจเบาแล้วบ้านเฮาว่าคนหูเบาหูเบาเปิ้นปอบเปิ้นโยนเปิ้นจุเปิ้นซุยไปทางใดก็ไปทางนั้นคนหูเบานี่ไปสังเกตพอก็บ่มีความสุขเนอะมีเงินเอาไปลงทุนเปิ้นบอกคือลงทุนอันนั้นอนาคตไปหน้ามีเป็นอันนั้นบัดนี้พอลงทุนไปจัดหนักฟังคำเปิ้นถอนไปเหีย
ไปลงทุนอย่างอื่นเถอะเมาะอย่างที่ตุลุงว่าหาแล้วคนหูเบาของเขาว่าปู่มาจุ่งควายมีควายตัวง2 คนพ่อลูกไอ้เจ้าเพิ่นมากะเจ้าควายเพิ่นจะมาใส่นาปู่มาก็จุงควายลูกมันต่อยโก้นควายไปปะใส่คนหนึ่งก็ว่าปู่มาอย่างง่าวตัวเป็นคนจุงลูกเป็นคนอยู่ต่อยโก้นถ้างูเลี้ยวเกี่ยวก่อนก็ดีหมาว่อหมาแวงก็ดีสัตว์อื่นมาก็ดีไม่จะควิดมันจะพบลูกตัวเก่าก็ได้หันเมาเตียวไปทางหน้าตายไปได้ด้วยนะเชื่อปเตะใหญ่ใดก็ลูกจุงกะตัวอยู่ตั้งหลังกะเปลี่ยนลูกจุงควายไปได้สักบ้านหนึ่งเพื่อกับว่าปู่มานี่อย่างเงาตัวเองอยู่ตั้งหลังลูกอยู่ตั้งหน้าถ้าควายสะดุ้งมันจะโล่นจะย่ำใส่ลูกจะควิดลูกอย่างใดก็บ่ดีหูเบาล้ำไปเปลี่ยนทำไมลูกมันขึ้นที่หลังคาหลังควายแล้วปู่มาเป็นคนถึงไปปะใส่คนทางหน้าก็ว่าปู่มานี่มาฮักลูกฮักเจ้าก็ควายสะดุ้งกะควายถูกพิษทั้งโกนกะควายสะดุ้งก็จะหกขึ้นแล้วลูกอยู่หลังควายก็ตกลงมาคอหักตายก็หาวิธีใดทำลูกมันจุงปู่มาเป็นคนที่ไอ้ปะใส่คนก็ว่าอย่างเดียวกันนะว่าเงาคนใหญ่ไปขี่ควายสบายให้ลูกจุงเดลูกเดเต้าถ้าควายมันสะดุ้งก็จะย่ำลูกตัวเก่าเนี่ยจะใดนี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเอาอย่างอี้ก็แล้วกัน2 คนพ่อลูกปากันเต็กควายนอนเอาเชือกมัดแข้งควาย2 ตัวควายตัวนั้นเราเอามาการสอดปากันหามควายมันไปมัดแข้งได้ง่ายดิ้นรุดรัดใกล้ควิดถึงปอดถึงลูกตายไปเนี่ยเกิดจากอะไรอย่างเกิดจากคนใจเบาคนหูเบาต้องมีใจนักแน่นเหี่ยก่อนมีเหตุมีผลเหี่ยก่อนเปิ้นถูกช่อถูกโกงกับอะไรอย่างกับหมู่นี้ทั้งนั้นเปิ้นตกทองกันตามกลางกาดหน้าที่มันจะหมดสมัยไปแล้วคนมันลวกขึ้นมาแล้วฉลาดขึ้นมาแล้วบางคนยังโดนอยู่เปิ้นช่อเปิ้นโกงวิธีโกงก็หนังสือพิมพ์ก็เคยลงแต่งทำเป็นผู้ดีเหี้ยกำเนี่ยกลองใส่สร้อยใส่คอเนี่ยอันคนใส่สร้อยใส่คอพอให้พอดีก็ตกทองละทำทีเป็นตกคนที่ใส่สร้อยใส่คอพอให้พอดีหันเขาใส่ก้มลงเก็บลักเปิดพอเป็นทองใจมากปากดียังบัดตันเก็บไปใส่ถุงเสื้อมีแถมคนบอกว่าตะกี้ข้าก็หาเนอทองที่ปี้เก็บตะกี้นะข้าขอแบ่งถ้าบอกแบ่งจะบอกให้เจ้าของมันหูเบาป้ากันจะเอาไปขายเวลาร้านทองยังมาถึงร้านทองเถอะคนที่หั่นตัวมูลูนบอกว่าเอาอย่างนี้ปี้ปี้เอาไปขายแล้วเอาแกวมาแบ่งกันได้สตางค์ตัวใดแกวมาแบ่งกันในฐานะที่ปี้เป็นคนเก็บได้ข้าเป็นคนหั่นจะเอาทองไปขายที่เก็บได้เอาอย่างนี้กว่าปี้
เอาบ่ฮู้จักกันบ่เคยกันมาก่อนเพื่อความมั่นใจพี่ดึงเอาสายคอในของพี่มาเป็นการันตีให้ก่อนข้าจะกำไว้นี่ถ้าพี่มาแล้วใครจะคืนนี่พันนางทอดฮื้อเปิ้นแต่ฮื้อเปิ้นกำไว้เอาทองเส้นนั้นไปขายปรากฏว่าทองที่เก็บได้นั้นเป็นทองเก๋เนี่ยตกทองหมู่ที่หูก็หูแล้วนึหมู่ที่บ่หูตุลุงจะนำมาเสนอเพื่อได้เก็บเนื้อเก็บตัวไว้ฟังไปเถอะมันตึงได้ผลได้ประโยชน์เพราะคนหูเบาเอาไปขายบ่ได้สักกำเป็นทองเก๋ปิกมาหาใส่คอตัวเก่าที่เอาฮื้อเปิ้นกำไว้อันตรธานไปเหี่ยหมดตึงคอตึงคนตึงใส่คอเพราะหูเบาล้ำไปบ่หูจักมักคุ้นกันเคยกันล้ำไปโอ้ตอนเมื่อตุลุงหนุ่มตุลุงก็โดนเหมือนกันแต่ว่าเขาคิดว่าก็หูเบามาโตยกัน3 คนออก5 โมงปิกมาเอาไม่ยิงคนนี้เฮาก็ว่าอันนี้ท่ามันบ่ดีแล้วดูนี่มาโตยกันแล้วเอาไม่ยิงมาฝากไว้วัดย่ำมาเอาไปโตยกันแล้วเฮากับมันก็ไปใจหูจักมักคุ้นกันทุกอย่างเฮาก็ใจอ่อนโตยฮับฝากไว้ถ้ามาน้อยก็บ่หันปิกมาเลยห้องทโยมมาพอดีพี่สาวของตุลุงในอยู่หน้าวัดท่านพอดีก็เลยบอกว่าเอาแม่ออกคนนี้ไปฝากนอนไว้กับบ้านกับแปะแม่ยิงนี่จะเอามานอนวัดนอนวามันเหมาะสมเนี่ยมันกับปิกกระจายนั่นน่ะกว่าปิกมาผมมาเจ้าละแถมคืนนึงปิกมา มาถามหาไม่ยิงตุลุงก็บอกว่ามีบ้านพุ่น เอาไปฝากไว้นอนในบ้านพุ่นโอ้ปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงปลอดภัยเลยถ้าเฮาหูเบาเฮาอาจจะบ่แยะอย่างแต่ให้ยิงมายั่วมายวนเนี่ยก่อนมันจะอาจอดบ่ได้ก็มีเพราะกามคุณมันแรงกว่าอย่างทั้งหมดพอฆ่ากันเป็นหมู่ก็กามคุณเนี่ยหูเบาเอาง่ายเกินนำไปอันนี้ก็เป็นเหตุบ่ฮื้อมีความสุข คนหูเบาน่ะยังปู่มากับลูกมันน่ะจุงควายน่ะหูเบาใจเบาใจนายเพียงนุ่นงิ้วพญาพรหมมาเขียนข้าวเยาะเย้ยนางจมเมียเปิ้นตัวแม่เปิ้นไปมีจู้คนอื่นนายหันที่โจรเป็นคนที่เลี้ยวเตรียมแผ่นผ้าเงินทองว่าใจไม่ยิงในเบาเหมือนนุ่นเหมือนยิ้วไปมาปอบมาโยนกับไปหาคนนั้นว่าพี่เนี่ยเป็นคนทุกข์ยากอับจนสามารถที่จะเลี้ยงนางได้ต่อไปได้ถ้าหากพี่เตอะคนอื่นเอาไปควายเพราะว่าไม่ยิงเนี่ยเป็นคนใจเบาเอาง่ายจึงจังได้ยินบ่อยๆหรอเพื่อเอาความเก็บเอาความทุกข์ความยากนะหัวปดีสปะสะปืนตึงกินเหล้ากินยาเล่นการพนันคนเฮานี่เมื่อเกิดความทุกข์นักเข้าก็บ่ฮู้จะเฮ็ดใดเอาไประบายให้เพิ่นพี่น้อง10 ชาวชาวบ้านฟังทุกข์ยากอย่างอันอย่างอี้กับกระจายคนนี้ บางคนนี่เกินไปคนเป็นกูจะละลงตุยเปิ้นละเปิ้นขว้างกันเอาเข้าละกันแต่ลูกมี2-3 คนไปอยู่กับไผไป
อยู่กับพ่อก็เอาแม่ใหม่แล้วก็แม่น้าแม่ใหม่ก็ไปชอบลูกติดผัวด่าตึงวันแจ้งตึงวันเดือดตึงวันไปอยู่กับแม่เก่าผัวใหม่พ่อน้าพ่อใหม่ก็ชอบลูกติดเมียนะเมาะปลาฮือเปิ้นแตกแยกกันสะปะสะปืนเพราะคนหูเบาคนใจเบานั่นเองศาสนานี่ไปเชื่อจะไปลงง่ายๆมีพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างถ้าไปเชื่อลูกสาวพญามารถ้าไปเชื่อพญามารเห็นแล้วป่านนี้หมู่เฮาก็ลอยแพแล้วพอมีโอกาสได้อาบน้ำฟังธรรมคำสั่งสอนที่ถูกต้องในทางพระพุทธศาสนาตุลุงเคยเล่าให้ฟังกับว่าจะได้หมูเนอพระโพธิสัตว์นี่เป็นก็กล้านำเอาเกวียนถึง500 ลำไปกล้าต่างแดนหนทางที่ไปนั้นมันทุรกันดารบางที่ก็มีน้ำบางที่ก็ไม่มีน้ำบางทีบุบุญไปหาพวกผีดิบผียักษ์เกิดกินคนก็กล้าต่างๆไปหูเบาไปหลงเชื่อผียักษ์ผีเย็นพากันไปตายหมดแต่ตอนนั้นมีพระโพธิสัตว์ตนหนึ่งเปิ้นใจนิ่มใจเที่ยงใจมั่นพินิจพิจารณาอย่างก่อนเรื่องที่หมู่ที่หูเบาใจเบานั้นไปตายเพราะอย่างเพราะว่าในป่าที่จะผ่านไปข้างหน้านั้นมันกันดารก็ตึงหูเคยกันหูอยู่มันมีน้ำกินแล้วหมู่ยักษ์หมู่เย็นหมู่นั้นแถลงเฟศเป็นก็กล้าว่าไปกาทางเมืองพูนมาแล้วเอาน้ำเอารถเอางัวเอาควายอลิว่าเป็นน้ำฝนตกลงมาทางหน้ารับผ่านเตียวส่วนต่างกันมาก็กาที่หูเบาก็นึกว่าทางหน้ามีน้ำปเลอะปะเถอเพราะก็กาที่เป็นยักษ์เป็นเย็นของหูเรื่องผ่านมาเปียปอกประตูเสียงแทนที่จะตักน้ำกักตุนไว้ผ่านป่าที่มันกันดารก็ตักละเอาไปว่ากินตั้งหน้าเถอะเพราะมีพวกกาผ่านมานี่เปียปอนประตูเสียงมีฝนตกตั้งหน้าเนี่ยอย่างเงี้ยไปบ่ถึงบ้านเปิ้นเมืองเปิ้นจะกำไปกั้นไปอยากน้ำถึงงัวควายถึงคนก็ถึงงัวถึงคนก็ตายหมูยักษ์หมูเย็นก็ดูต่างกินมาตัดใจหัวหน้าที่เป็นโพธิสัตว์ก็เนี่ยอย่างเก่านั่นนะทำเต็มประกายมาว่ามีฝนตกข้างหน้าโพธิสัตว์มีความคิดว่ากรรมบอกเก่าว่าอุ่นใจกินน้ำห้อยหน้าน้ำฟ้าบ่ไหลลงหอมอันนี้มันเหมือนแน่อาจจะตกน้อยเดียวก็ได้หรือบ่ตกก็ได้หรือคนที่ทำทีเปียก่อนประตูเสียงอาจจะเป็นผียักษ์ผีเย็นกินคนก็ได้มาแถลงอย่างนั้นพอเดินทางมาถึงต้าน้ำปากันตักน้ำเขาใส่กุ้งใส่ไหเดินทางต่อไปหมู่ยักษ์หมู่เย็นก็สามารถที่จะกินพระโพธิสัตว์และเสนาทั้งหลายได้หมู่ก็กาทั้งหลายได้เดินทางด้วยความปลอดภัยที่นำมาเสนอกับพี่น้องทั้งหลายนี้ฟังเถอะฟังการโฆษณาเถอะเป็นห่วงพี่น้องทั้งหลายบริษัทเป็นห่วงท่านในสุขภาพของท่าน
เฮาเป็นไอ้หยังมันมาห่วงเฮาถ้าท่านตายไปแล้วท่านจะได้เงิน2 ล้านเนี่ยเราคิดใจพอดีๆคนหูเบานี่เอาแต่นะก็ตายไปแล้วได้เงิน2 ล้านเขาจะเอามาเนี่ยอย่างตายไปแล้วบ่ได้ใจสักบาทจะอุ่นใจไว้ให้ลูกให้เต้าตั้งหลังอันนั้นเอาไปฝากเหียบดีดอกเบี้ยก็มีธนาคารของรัฐบาลจึงมีมันมั่นคงกว่าที่จะเอาไปเนี่ยอันนั้นอันนี้ตายไปแล้วเงินอยู่ธนาคารท่านอยู่ลูกก็ไปเบิกเอาคนเดียวอันนี้เอาไปทำอันนั้นทำอันนี้ท่านตายไปแล้วท่านจะได้500,000ท่านตายไปแล้วท่านจะได้800,000ได้1 ล้านฟังทีๆดูฟังคนเป็นหลงเชื่อไปล้มละลายเหตุประตูประเที่ยงแชร์อย่างต่างๆล้มละลายกันจะนักหมดรูปมันลูนมาก็ขาดคุณปุดตื่นกันให้กันวุ่นวายเสียอกเสียใจเครียดกันเป็นจมเจาะเตาะด้อยไปก็มีเพื่อนบ่ให้เงินสักบาทเอาก็เอาอยู่เพราะวันพุกยังมีชีวิตอยู่เอาอยู่เพื่อนจะให้เงินล้านวันพุกเขาตายเขาบ่เอาหรอกชีวิตเป็นของหายากเงินทองอยู่ที่ยากหากไม่อยู่ที่แขกมันบ่เป็นพี่เป็นน้องไผเพื่อนประกาศเพื่อโฆษณาขายยุกขายยาขายอันนั้นอันนี้เป็นห่วงสุขภาพของท่านเฮาเป็นป้อเขาก็ไว้ใดเขาเป็นห่วงเฮาเนี่ยเราก็บ่มีความสุขคนจะนี่ถ้าไปโดนโกงโดนช่อมาก็เดือดร้อนวุ่นวายละหน้านี้ขอระวังเนิบตุเจ้าหัววัดต่างๆกฐินนะมาติดต่อจะทอดกฐินอย่างอันอย่างอี้นะให้ระวังไว้เน้อคนที่บกคุ้นบกเคยกันจะไปสว่างปามนะหดมือเป็นหลายลายละทำทีจะมาทอดกฐินเงินที่จะเอาไปพิมพ์ซองก็บ่มียังก็บ่มีบ่ใกล้บ่ไกลเนี่ยใต้วัดที่ตุลุงอยู่เนี่ยโอ้ขึ้นปีตานไว้จะเป็น20 ปีพุ่นเตรียมอย่างไว้สปะสะปืนถึงวันมาตอด2 คนผัวเมียกับมีปัวสปายบาทเนี่ยกับข้ามา2 คนนั่นน่ะปีตานแกงไว้ป้ากันกินเหี่ยหมดทุกเสียปักจ่อปักธงไว้เป็นอย่างพอดีตู้เจ้าที่โดนต้มมันตายไปละเอาดูตั้งว่าใกล้วัดนะเนี่ยเพราะว่าทั้งเหนือทั้งใต้เนี่ยโดนต้มจนปบเปื่อยก็ตกกระเสี่ยงไปฟังสว่างปามเรื่องหูเบาเรื่องมันจะเสียใจโมลูนวันนี้ตุลุงยางเต้าอี้ก่อนน้อวันหน้าก้อยมาปะมาพบกันจะปั่นปอนให้ได้อยู่ดีมีสุขเน้อยกมือไหว้พนมมือเน้อตุลุงจะฮื้อปอนแล้วอายุวัฏโกธนะวัฏโกสิริวัฏโกญัตตะวัฏโกกะละวัฏโกวนะวัฏโกสุขวัฏโกหนตุสัพพตาทุกขโลกาปินาเวลากาจันตุสุปัตตวาอเนกาอันตรญาปิวินาสันตุจติจัสสาใจยะสิพินังลาภังสุขีภคัญญังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังบุติจะยะสวาสตาวาสาจะอายุจติวสิทธิภวันตุเตสัพพิติโยวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตุนตะลานตุติกันภวะปิวาธนะสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลตัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
กำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ศาสนาแต่นี้คนเรามาสมัยนี้ต้องรอให้มันรวยซะก่อนจึงจะทำบุญหรือรอให้แก่ซะก่อนจึงจะเข้าวัดหรือรอให้เป็นอะไรต่ออะไรซะก่อนจึงจะคิดถึงพระเราไม่ได้คิดว่าชีวิตเราเนี่ยได้บุญมาต่อบุญได้ความดีมาต่อความดีเราต้องเดินตามตรงนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้เลือกเวลาและไม่ให้เลือกอายุอย่าเลือกเวลาอย่าเลือกอายุว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอนชีวิตคนเราตายง่ายเกิดยากตายง่ายเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากนะไม่ใช่ง่ายนะโยมพระพุทธเจ้าท่านรู้แต่นี้เรามันไม่รู้เราก็นึกว่ามันเกิดมาแล้วมันก็นึกว่าง่ายแต่ที่จริงจะมาเกิดใหม่อีกไม่ใช่ง่ายโยมตายไปแล้วจะกลับมาเกิดตรงนี้อีกไม่ใช่ง่ายนะพระพุทธเจ้าได้เห็นวิถีชีวิตของมนุษย์ว่าตายแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์มันมีน้อยคนแล้วจะมาเกิดเหมือนเดิมอีกก็ไม่ใช่ง่ายจะว่าแต่ดีก็เดิมแล้วแค่เท่าเดิมนี่ยังเกิดไม่ได้ฉะนั้นเมื่อเกิดตรงนี้แล้วก็หยิบฉวยตรงนี้เสียทำบุญกุศลเสียโอกาสตรงนี้มีแล้วสนใจทำบุญเสียเข้าวัดเสียปฏิบัติเนี่ยเอาให้รู้ให้หมดโยมนะอย่ารู้ครึ่งๆกลางๆเนี่ยมันไม่รู้จริงไอ้รู้แค่เข้าวัดวาทำบาตรทำบุญธรรมดาเรายังไม่รู้จริงตรงนี้ถือว่าเรายังไม่สมบูรณ์โยมอย่างไรเราต้องให้รู้จริงเหมือนกับนางที่ว่านั่นแหละต้องไปเข้าปฏิบัติธรรมะให้เป็นรักษาศีลให้เป็นเจริญภาวนาให้เป็นให้ทานให้เป็นเข้าไปให้สนิทใจเข้าไปถึงให้สนิทใจในพระพุทธศาสนาให้ได้ว่ามีอะไรตื้นลึกหนาบางอย่างไรให้รู้ก่อนที่เราจะแก่ก่อนที่เราจะเจ็บตอนที่เราจะตายจากโลกนี้ไปจำเป็นจะต้องใช้เวลานี้เข้าไปสู่ทางนี้ถ้าไม่งั้นแล้วเราก็จะไม่รู้อยู่เงี้ยแล้วเข้ายิ่งอายุมากไปเราก็หลงลูกหลงหลานหลงบ้านหลงเรือนหลงการหลงงานจิตเราไม่มีอะไรเลยไม่มีสมาธิเลยฟุ้งซ่านอยู่กับลูกหลานน่ะใจเราจะบอกไปไม่ได้ไม่มีเวลาว่างไม่มีเวลาทำบุญไม่ได้ลูกหลานยังไม่มีกินจิตเราจะแย่ลงสภาพจิตเราจะไม่สงบเลยเรื่องนี้ก็ตายแล้วใครไปส่งเสบียงเราโยมตายเราไปอยู่ที่ไหนตายเราไปไหนเราก็ไม่มีอะไรจะไปเลยทีนี้เพราะเรามัวห่วงภาระกังวลนี้เราก็เท่ากับเราปฏิเสธบุญไปซะแล้วล่าช้าเหลือเกินควรรีบทำเร็วๆโยมนะควรรีบประพฤติปฏิบัติคนมาวัดเนี่ยอาตมาอยากสอนสมาธิจะตายไปแต่ว่าเกรงใจเขาจริงนะอาตมารู้ว่าสมาธิเนี่ยช่วยชีวิตเขาดีแต่เขาคิดว่าเขาไม่มีเวลาอาตมาก็เลยแค่พูดก็จบไปกลับบ้านแต่รู้ว่าเขาจะดีได้เขาต้องนั่งสมาธิเอาละทานเขามีแล้วศีลเขาก็เริ่มจะมีแล้วสมาธิตัวนี้จะเป็นธรรมคุ้มครองเขาเหมือนเดินดังคนนั้นน่ะได้ฟังธรรมพุทธเจ้าแล้วเกิดความสงบมีความสุขเข้านำมาใช้ในครอบครัวเขาได้ถ้าตราบใดโยมยังมาทำบุญอย่างนี้โยมยังไม่ได้สัมผัสกับความสงบของใจไม่ได้ปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยใจมันยังอยู่นอกศาสนาอยู่นอกมันเปลือกโยมยังคือแค่ถึงเปลือกโยมยังไม่เข้าถึงแก่นศาสนาเพราะใจยังไม่เย็นใจยังไม่สงบเอาง่ายๆว่าใจโยมยังไม่สงบยังทำใจยากยังทำใจเย็นยากยังทำใจสงบได้แต่เมื่อไรโยมเข้ามาถึงภาวนาสมาธิเกิดขึ้นชั่วแวบหนึ่งก็ยังดีเพราะชั่วช้างสะบัดหัวช่วงงูแลบลิ้นเนี่ยตายก็ยังไม่ไปนรกก็ถือว่าใจให้แวบหนึ่งให้รู้ธรรมะว่านี่มันมีความสุขสงบของการภาวนาตรงนี้ถือว่าโยมได้เข้าถึงแก่นไอ้คนมันก็ไม่อยากเข้าถึงแก่นนะกลัวมันจะลึกเกินไปแต่ไม่รู้หรอกว่าไอ้คนที่เข้าถึงแก่นนะมันจะเย็นลงไอ้ที่มันร้อนลุ่มกุ้มใจกันอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะเขาไม่เข้าถึงความสงบของใจ
เขาแก้ใจเขาไม่ได้นะเขาแก้จิตเขาไม่ได้เขาจะเย็นได้ยังไงโยมเมื่อจิตเขาไม่เป็นพระจิตเขาไม่เป็นกุศลที่แท้จริงดังนั้นถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ยอมสละเวลามาปฏิบัติสัก5 นาที10 นาทีทุกวันพระทุกวันเสาร์อาทิตย์ให้มานั่งใช้ใจเย็นๆลองทำตามพุทธเจ้าดูเอาโง่ก็โง่ตามพุทธเจ้าหรือว่าโง่ตามพุทธเจ้านี่คงไม่แย่มันไม่โง่ตามคนอื่นหรอกนะขอยอมโง่กับพุทธเจ้าขอให้ใจเราเย็นสงบลงดูว่าแก่นแท้พุทธศาสนาที่ว่าทำสมาธินั้นเป็นยังไงขอนั่งดูกรรมตัวเองขอนั่งดูบาปบุญตัวเองขอนั่งดูตัวเองในชีวิตนี้เราจะได้รู้จักตัวเองว่ามันมีกรรมมีเวรอะไรมันมีบุญมีบาปอะไรในตัวเราอันนี้เราจำเป็นจะต้องมาดูตัวเราก่อนพอเราทำได้นะฮะเท่ากับเราเปิดใจตัวเองดูแล้วก็ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายหมดต่อไปเราก็จะเป็นคนที่เจริญรุ่งเรืองทางโลกและทางธรรมได้ฉะนั้นจึงว่าเมื่อเราเข้ามาถึงตรงนี้แล้วเราจำเป็นจะต้องเข้าไปถึงธรรมะพุทธเจ้าให้รู้เรื่องให้เข้าใจถึงแก่นไม่งั้นมันก็เราก็เดินเลาะอยู่นี่เองเขาบอกว่าเดินเลาะอยู่นี่เองเขาเรียกว่าเดินอยู่ชายฝั่งคนที่ไม่ปฏิบัติก็เรียกว่าเดินอยู่ชายฝั่งไม่ข้ามฝั่งอยู่ชายตะลิ่งดังนั้นจึงว่าทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยที่จะส่งผลให้พวกเราเนี่ยเป็นเสบียงเป็นพลังเดินไปถึงมนุษย์สมบัติจะเป็นมนุษย์ที่มีความสุขเกิดมาชีวิตนี้จะมีความสุขเพราะอาศัยธรรมะเราจะเป็นมนุษย์ที่มีความสุขมนุษย์สมบัติแต่ถ้าเราขาดศีลสมาธิตัวนี้มนุษย์สมบัติจะหายไปจากเรามนุษย์สมบัติหายไปตรงไหนก็คือหายที่ใจเราไม่เคยมีความสุขเลยกินไม่เป็นสุขนั่งไม่เป็นสุขนอนไม่เป็นสุขมีแต่ปัญหาเดือดร้อนเข้ามาทางใจอยู่ตลอดทุกวันเดี๋ยวเรื่องโน้นเข้ามามนุษย์สมบัติเราจะไม่มีเลยเพราะใจเราไม่สงบเมื่อมนุษย์สมบัติไม่มีเกิดขึ้นในใจเราข้อสวรรค์สมบัติก็หายไปเพราะเราจะไม่เคยปีติในความดีตัวเองว่าเราทำดีไว้เมื่อมันสวรรค์สมบัติไม่มีในใจก็คือใจไม่เคยลื่นเริงในบุญกุศลที่ตัวเองทำสวรรค์สมบัติก็หายไปนิพพานก็ดับไปความว้าวุ่นในใจก็เกิดขึ้นใจเนี่ยพอนิพพานมันดับไปความว้าวุ่นก็เกิดขึ้นเราก็เป็นคนวุ่นวายแต่ถ้ามนุษย์สมบัติเกิดขึ้นในใจเราสวรรค์เกิดขึ้นในใจเรานิพพานเกิดขึ้นในใจเราก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ในชาตินี้ได้ในชาตินี้เลยไม่ต้องไปรอชาติหน้าขอให้มนุษย์สมบัติให้สมบูรณ์ก่อนกายวาจาใจดีเดินสบายนั่งสบายกินสบายคิดถึงแต่ธรรมะคิดถึงแต่บุญกุศลคิดถึงแต่ว่าเราก็พอใจในชีวิตที่เราสร้างความดีของเราไม่คิดไปเบียดเบียนใครไม่คิดไปช่อโกงใครไม่คิดไปฉกฉวยใครคิดแต่จะทำมาหากินอยู่ในทางสุจริตธรรมไม่คิดเบียดให้ใครเดือดร้อนเมื่อเรารักตัวเองไม่อยากให้ครอบครัวเราเดือดร้อนเราก็ไม่อยากทำให้ครอบครัวคนอื่นเดือดร้อนแล้วเราก็ดีใจที่ครอบครัวคนอื่นมีความสุขอยู่ใกล้เราก็มีความสุขอันนี้มนุษย์สมบัติที่ได้ขึ้นบางคนนี่ไม่มีมนุษย์สมบัตินิยมนะไม่มีคุณสมบัติเพราะใจของเขานั้นไม่เคยมีความสุขเขามีเงินก็ดีเขามียศก็ดีเขามีการงานดีก็ดีแต่มนุษย์สมบัติหายไปจากเขาใจเขามันอยู่ในนรกอยู่ในความร้อนคิดโกรธกันเกลียดกันอิจฉาพยาบาทอาฆาตกันมีจริงดีจริงเด่นจิตของเขาไม่มีมนุษย์เลยจิตเขามีแต่วิตกกังวลจิตเขาเล่าร้อนนั่นมนุษย์หายไปจากใจเขาเมื่อมนุษย์หายไปจากใจเขาสมบัติอันนี้ไม่มีสวรรค์ก็ไม่ต้องปรากฏเลยฉะนั้นการเข้าวัดถือศีลฟังธรรมเนี่ยจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะโยมนะไม่ใช่หน้าที่ของพระไม่ใช่หน้าที่ของทายกนะโยมนะทุกคนเป็นทายกหมดผู้ชายทุกคนเป็นทายกไม่ใช่ว่าคนนี้รัตนาศีลได้แล้วเป็นทายกมึงก็อยู่วัดไปเถอะไม่ใช่อย่างนั้นกูไม่เอาละที่จริงทุกคนต้องเป็นทายกผู้ชายคือทายกผู้หญิงคือทายิกาผู้ให้พุทธเจ้าท่านแต่งตั้งให้นะโยมนะ
ยศพุทธเจ้าแต่งตั้งให้ยศพวกนี้คือปิดอบายภูมินะปิดอบายภูมิอุบาสกที่ดีอุบาสิกาที่ดีคืออุบาสิกาคือผู้ให้ฝ่ายหญิงอุบาสกเป็นฝ่ายชายภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเขาเป็นคนบริษัทเดียวกันบริษัทใหญ่นะพุทธศาสนาเนี่ยบริษัททั่วโลกเลยบริษัท4ยิ่งใหญ่โยมเนี่ยโยมมาทำบุญนี่เท่ากับโยมมาทำงานให้บริษัทนะโยมเข้าวัดเนี่ยโยมมาทำงานให้บริษัทพุทธศาสนาบริษัทจำกัดเนี่ยพุทธเจ้าตั้งให้เป็นบริษัทเพราะนี้พุทธเจ้าวิวัฒนาการมาก่อนเรานะคนไทยเพิ่งมารู้จักบริษัทไม่กี่ปีดีนะแต่พุทธเจ้าเนี่ยทรงปรัชญาสูงสุดกว่าปรัชญาทรงว่าอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีเนี่ยเป็นพุทธบริษัทคุณส่วนกันพุทธศาสนาจะอยู่ได้ไม่ได้ก็4คนนี่แหละใครจะทำลายก็4คนนี่แหละบริษัทจะร่มจมก็4คนเนี่ยคำต่างๆที่เป็นคำหมายเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านแต่งตั้งมาทางนั้นนะโยมพวกเรามาใช้กันแต่ทานาธิบดีผู้เป็นใหญ่เนี่ยทานาธิบดีก็คือพวกเทวดาที่เป็นจอมเทวดาหรือพวกเจ้าหรือพวกเป็นข้าราชการที่เป็นผู้ตัดสินความก็ให้เป็นทานาบดีผู้เป็นใหญ่หรือทานาบดีก็คือพระพุทธเจ้าคือทานาบดีผู้เป็นใหญ่ก็คือเป็นใหญ่ทางธรรมะดังนั้นถึงว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเราไม่ควรจะลดฐานะตัวเราควรจะควรจะเข้ามาตรงนี้เราจะได้เกิดมาชาตินี้เราจะได้สละบาปจะได้ไม่สร้างบาปสร้างกรรมที่สร้างไปแล้วก็จะตามเราไม่ทันบาปที่ตามไปไม่ทันเพราะว่าบุญเนี่ยมีพลังเหมือนกับเราได้รถกำลังดีอ่ะก็จะวิ่งเร็วไอ้รถที่ไม่มีกำลังมันก็ตามเราไม่ทันเพราะเรามีรถที่ดีกำลังที่ดีเชื้อเพลิงที่ดีฉะนั้นคนเราต้องคิดสร้างสังคมตรงนี้ให้ได้ในครอบครัวเราอย่างเงี้ยเมื่อเราพาตัวเราเข้าวัดนะฮะเราพาตัวเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมครอบครัวเราก็จะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เขาจะเข้าตามเรามาเองจะอย่าเย็นลงจะสงบลงชีวิตจะรุ่งเรืองชีวิตจะราบรื่นสมัยพระเจ้าโศกแก้ปัญหาไงพระเจ้าโศกแก้ปัญหาสังคมไม่ได้บอกให้ทุกคนถือศีลกินเจหมดเลยบอกแก้สังคมได้เอากฎหมายอะไรก็บังคับไม่ได้คนมันดื้อไม่ให้กินเหล้าไม่ให้ฆ่าสัตว์ไม่ให้ลักทรัพย์ไม่แล้วมันก็ทำทำไงดีคนนี่มันก็มาอยู่อย่างนั้นเนี่ยแก้ไม่ได้เพราะเจ้าทรงบอกว่าทุกวันพระนี่ห้ามตีไก่กัดปลาห้ามกินเหล้าตีไก่กัดปลาห้ามขายสุราทุกคนมีโอกาสถือศีลอุโบสถก็ให้เข้าไปถือศีลอุโบสถห้ามตีไก่กัดปลาห้ามกินเหล้าห้ามขายเหล้าเพราะสุดพระเจ้าโศกก็นุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดเลยเป็นเจ้าแผ่นดินเอาเลยถือศีลกินเจเลยวันพระไปนั่งอยู่ที่โคนโพเป็นครึ่งเดือนเป็นเดือนจนภรรยาบอกลืมภรรยาซะแล้วไปหลงต้นโพเพราะพระเจ้าโศกฆ่าคนโดยเป็นแสนๆหมื่นๆคนเพราะในสุดคนในประเทศนั้นก็รู้ว่าพระเจ้าโศกเนี่ยทำจริงเข้าวัดตามกันหมดเลยยุคนั้นเป็นยุคทองที่สุดก็เรียกแผ่นดินทองเป็นดินธรรมมียุคเดียวคือพระเจ้าโศกพระเจ้าโศกก็สงสารคนประเทศอื่นว่าเขาไม่รู้พระพุทธเจ้าเลยทำไงดีประเทศเราเจริญแล้วประเทศเราอยู่ดีกินดีทุกคนมีความสุขเข้าวัดกันหมดเลยนุ่งไม่มีใครเบียดกันก็เลยเอาพระไตรปิฎกเนี่ยมอบให้กับพระเถนะโสนะอุตระพระโสนะอุตระพระโสนะนำพระไตรปิฎกนำต้นโพแล้วก็เอาพระอรหันต์ตรงเนี้ยมาขึ้นที่สุวรรณภูมิ
มาเผยแพร่นครศรีธรรมราชไปนครปฐมไปสุโขทัยแล้วพุทธศาสนาก็เลยเกิดขึ้นมา200 ปีพระเจ้าอโศกพระเจ้าสิ้นได้200 ปีพุทธศาสนาจึงเกิดขึ้นบ้านเราเนี่ยฮะต้นโพได้มาตั้งปลูกไว้บ้านเราพระไตรปิฎกแล้วเกิดพระเจ้าแผ่นดินเราก็รู้ว่าโอ้พระเจ้าอโศกมีความเจริญรุ่งเรืองด้วยศีลธรรมเพราะคำสอนพระเจ้าแผ่นดินไทยเราก็มาอ่านพระไตรปิฎกแปลพระไตรปิฎกมาบวชเรียนกันพระจุกเอาศาสนามาไว้บ้านเราในสมบูรณ์ลังกาก็ลูกสาวส่งลูกสาวไปลูกสาวบวชเป็นภิกษุณีเอาต้นโพหล่อด้วยทองคำกระเทินหัวลอยลงไปแค่คอเลยส่งให้ลูกสาวขึ้นเรือสำเภาไปลังกาต้นโพต้นนั้นยังอยู่ทุกวันเนี่ย 2,300 ปีต้นโพที่พระเจ้าส่งให้ลูกสาวไปปลูกอยากเป็นญาติกับพุทธเจ้าให้ลูกสาวบวชให้ลูกชายบวชเป็นพระอรหันต์กับพระบอกว่าถ้าไม่ได้บวชเองก็ไม่ได้เป็นญาติถ้าบวชเองไม่ได้ก็ต้องให้ลูกบวชลูกสาวบวชลูกชายบวชจึงจะเป็นญาติพุทธเจ้าพระเจ้าทรงบอกก็ผมเป็นโยมบวชไม่ได้หรอกดูแลบ้านเมืองขอให้ลูกสาวลูกชายบวชลูกสาวลูกชายก็เต็มใจอยากจะเป็นญาติกับพุทธเจ้าเลยบวชสำเร็จเป็นพระอรหันต์พุทธศาสนานี่เท่ากับสร้างแผ่นดินไทยนะโยมนะเท่ากับสร้างแผ่นดินอินเดียเมื่อสมัยก่อนเท่ากับสร้างแผ่นดินลังกาเมื่อสมัยก่อนจีนก็ดีลังกาก็ดีพม่าก็ดีไทยก็ดีลาวก็ดีเขมรญี่ปุ่นเนี่ยเท่ากับพระพุทธศาสนาสร้างให้ทั้งนั้นเลยศีลธรรมวัฒนธรรมแต่สมัยนั้นคนเขาเชื่อว่าชีวิตครอบครัวที่อยู่เย็นเป็นสุขต้องอาศัยศีลธรรมต้องอาศัยศีลธรรมทุกคนจะได้เป็นคนดีเข้าหากันคิดว่าคนใจดีเนี่ยมันดีทุกวันเลยไม่มีวันไหนเสียเลยแต่คนเสียเนี่ยมันเสียทุกวันนะไม่มีวันดีหรอกฉะนั้นที่วัดสังฆทานศึกทุกวันบวชทุกวันถือว่าดีทุกคนเลยบวชมากก็ได้มากบวชน้อยก็ได้น้อยแต่ก็ไม่บวชก็ถือว่าไม่ได้คนบวชก็ถือว่าได้ฉะนั้นบวชนี่ถือว่าเป็นมงคลกับตัวเองมาถือศีล8กลับไปก็ถือศีล5ก็ถือว่าศีลคุ้มครองอย่าไปคิดว่าวันคืนนั้นเป็นเปลี่ยนแปลงอะไรเราได้วันคืนเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้ตัวเราเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะเรายังบวชน้อยอยู่บวชมันทุกอาทิตย์เนี่ยศึกมันทุกอาทิตย์เนี่ยนะอาทิตย์หน้าก็บวชใหม่ศึกใหม่บวชไปเรื่อยสะสมไปเรื่อยฉะนั้นเราจะไปมันอยู่ที่ใจเราศรัทธาใจเราตั้งใจเราบริสุทธิ์ใจเรามั่นคงอย่าไปหวั่นไหวว่าวันคืนเดือนปีอะไรทั้งหมดถือว่าอย่าไปคิดถึงส่วนนั้นคิดว่าเนี่ยเราเอาบุญกลับบ้านเราเอาบุญไปไว้ในใจเราอันนี้ก็เป็นมงคลแก่เราไม่ได้ไปทำบาปเนี่ยจึงได้กลัวใช่ไหมทำบาปจึงได้กลัวว่าจะเป็นโน่นเป็นนี่แต่ทำบุญเนี่ยก็เพิ่มพลังใจไม่กลัวอะไรแล้วก็มีเหตุผลที่จะเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อสิ่งที่ไม่ควรเชื่อก็ไม่เชื่อปฏิบัติสิ่งที่ควรทำควรไม่ควรทำก็ไม่ปฏิบัติมีเหตุมีผลแล้วก็ไม่ยากอะไรที่วัดสังฆทานบวชกันทุกวันศึกกันทุกวันไม่มีเลิกไม่มียามก็ขอให้คนนั้นเป็นคนดีก็แล้วกันเขาเลือกเดินทางที่เขาดีแล้วเขาดีอยู่ตลอดเขาไม่ลำบากใจเขาหรอก พระพุทธเจ้าพระสารีบุตรเพื่อเป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่ถือวันไม่ถือเดือนไม่ถือปีถือว่าวันไหนก็ดีหมดแต่ก็ไม่ถือทิศนอนทิศไหนก็ดีหมดแต่จะนอนในทิศที่พระอัสสชิ ถ้าสมมติว่าพระสารีบุตรเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยก็จะถามว่าพระอัสสชิ
ท่านจำพรรษาอยู่ที่ไหนเป็นอาจารย์ของท่านก็บอกว่าพระอาสชิอยู่ทิศตะวันตกพระสารีบุตรก็จะปูผ้าหันไปทางตะวันตกก็กราบทางตะวันตกแล้วก็เอาหัวไปตะวันตกศีรษะไปตะวันตกพอต่อไปก็บอกพระอาสชิไปอยู่ทิศใต้แล้วก็หันหัวไปทางทิศใต้กราบทิศใต้นอนเอาหัวไปทิศใต้พระอาสชิอยู่ทางทิศเหนือก็เอาหัวไปทิศเหนือพระอาสชิอยู่ทางทิศตะวันออกก็หัวทิศออกพระสารีบุตรเป็นนั้นว่ากุฏิของท่านเนี่ยนอนได้รอบเลยอาสชิหันไปทางไหนก็เอาหัวไปทางนั้นพระทั้งหลายก็มาจับพิรุธพระอาสชิกันว่าพระสารีบุตรว่าเป็นพระน้อมทิศพระติดทิศเที่ยวไหวทิศน้อมทิศเขาไปบอกพุทธเจ้าว่าพระสารีบุตรเนี่ยเป็นถึงอัครสาวกเบื้องขวาผู้มีปัญญาเลิศทำไมจึงน้อมทิศไหวทิศกราบทิศเขาไปถามพระสารีบุตรพระสารีบุตรเธอน้อมทิศกราบทิศไหวทิศหรือก็มอมฉันไม่ได้น้อมทิศไหวทิศกราบทิศก็มอมฉันกราบครูบาอาจารย์พระอาสชิเป็นครูบาอาจารย์ให้ธรรมะก็มอมฉันได้รู้ธรรมะคนแรกก็เคารพเป็นอาจารย์ใหญ่ท่านไปอยู่ทางไหนก็จะกราบทางนั้นเพื่อบูชาคุณธรรมของท่านไม่กล้าเอาเท้าให้ท่านเอาศีรษะให้ท่านพระเจ้าก็ทรงยกย่องพระสารีบุตรเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณคนแม้แต่ครูบาอาจารย์สอนครั้งเดียวก็ยังกราบระลึกถึงเอาศีรษะไปทางนั้นแล้วก็ตอนหลังมีคนแก่คนหนึ่งมาใส่บาตรข้าวก้อนหนึ่งพระสารีบุตรก็จำได้พอคนแก่นี้ลูกหลานทิ้งไม่มีที่พึ่งก็มาขออาศัยพุทธเจ้าพุทธเจ้าบอกว่าอยากบวชไหมนะบอกอยากบวชพระสงฆ์ทั้งหมดเนี่ยใครอุปการะได้พระสงฆ์ก็ไม่มีใครอุปการะได้เพราะว่าพระตอนสมัยนั้นต้องเป็นอุปชายะและเป็นผู้ให้บาตรจีวรพระสารีบุตรยกมือบอกว่าขมอมฉันอุปการะได้บอกมีคุณธรรมอะไรมียังไงคือถามว่าทำไมจึงจะอุปการะขมอมฉันมีบุญคุณติดหนี้ท่านไว้เมื่อก่อนเคยใส่บาตรครั้งหนึ่งจำได้คนแก่คนนี้ขอติดหนี้กันไว้ก็เลยขอบวชให้คนแก่คนนั้นก็เลยดีใจว่าง่ายสอนง่ายเลยธรรมดาพระแก่จะสอนยากชื่อราธพรามผลที่สุดตอนหลังพระเจ้าก็ยกย่องว่าพระสารีบุตรเป็นบุคคลไม่ลืมบุญคุณคนแม้แต่ข้าวก้อนเดียวก็จำได้แล้วก็ยกย่องพระแก่ว่ากตัญญูเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายอ่อนน้อมถ่อมตนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนั่งตามสบายวันนี้ก็เป็นวันที่ญาติโยมได้มาบำเพ็ญกุศลการที่เรามีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อจะฝึกจิตใจของเราให้รู้จักทางสงบให้รู้จักอุบายแห่งวิถีจิตของเราอยากจะศึกษาว่าจิตของเรานั้นจำเป็นที่จะต้องควบคุมจำเป็นที่จะต้องศึกษาจำเป็นที่จะต้องประพฤติปฏิบัติเพราะทุกคนเรามีจิตใจเหมือนกันเพราะเราอยู่ด้วยจิตใจทุกวันนี้สุขก็อยู่ด้วยจิตใจทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจทุกคนจึงรู้ว่าทุกคนเรามีสุขทุกข์ที่ใจถ้าเราไม่ศึกษาใจแล้วเราจะรู้อะไรได้การที่เรารู้ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าก็ศึกษาที่ใจพระพุทธเจ้าเป็นบรมครูของพวกเราที่ท่านจะรู้มาสอนสัตว์โลกท
ทั้งมนุษย์และเทวดาได้ พระองค์ก็ทรงศึกษาธรรมะที่ใจพระองค์ศึกษาอย่างไรพระองค์ก็เริ่มต้นจากการศึกษาเรื่องทำสมาธิพระองค์บำเพ็ญเพียรทำสมาธิถึง6 ปีจนได้บรรลุสำเร็จแต่พระองค์กว่าจะสำเร็จได้พระองค์ก็ทรงทรมานตัวเองจนลำบากทรมานร่างกายจนผายผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเพราะพระองค์ทรงเห็นว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ก็จึงมาปฏิบัติแบบใช้อารมณ์ง่ายๆอารมณ์เบาๆด้วยการทำอานาปานุสติการที่มาเรียนรู้เอาใจมาไว้กับกายเอาใจมาไว้กับลมที่พระองค์ทรงเอาใจมาไว้กับกายเอาใจมาไว้กับลมจึงได้เห็นอานาปานุสติเรียกว่าระลึกลมเข้าระลึกลมออกหรือว่าอัสสาสะปัสสาสะคือไม่ใช่กลั้นลมหายใจอัสสาสะปัสสาสะแปลว่าระบายลมเข้าออกให้ทำสติกำหนดรู้ตามลมหายใจเข้าออกว่าหายใจเข้าเป็นอย่างไรหายใจออกเป็นอย่างไรการที่รู้ลมมันทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นรู้จักภาวนามากขึ้นรู้จักความสงบมากขึ้นเรียกว่ามารู้จักตัวเองมากขึ้นการที่มารู้จักตัวเองนั่นคือรู้จักธรรมะคือรู้จักสมาธิเมื่อเราควบคุมตัวเองได้แล้วก็สามารถจะเกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมคำสอนพุทธเจ้าได้มากขึ้นเช่นพระองค์ได้ทรงปฏิบัติแบบเดียวกันพระพุทธเจ้าได้มาเป็นพุทธเจ้าก็อาศัยในอานาปานุสติพระองค์ก็ไม่ได้ไปภาวนาอะไรเพียงแต่รู้ว่าลมเข้าเป็นอย่างไรลมออกเป็นอย่างไรเมื่อรู้ชัดในลมหายใจเข้าออกแล้วก็เกิดสติเกิดปัญญารู้ทำอันลึกซึ้งจนถึงที่สุดของการดับฉะนั้นการที่เรามาเรียนรู้ธรรมะคำสอนพระเจ้าจึงเรียนรู้เรื่องอารมณ์กรรมฐานรู้จักที่ตัดกรรมตัดเวรและก็ดับทุกข์ทั้งปวงในใจเราได้การที่เรามาศึกษาธรรมะที่ใจเรานั้นมันก็ไม่ใช่กล่องไกลตัวเองของที่ควรจะศึกษาได้ถ้าเป็นวิทยาลัยก็วิทยาลัยอยู่ในบ้านตัวเองคือเราสามารถจะเอาตัวเองเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยด้วยการศึกษาสกลกายอาการ12เนี่ยว่าเราเป็นอย่างไรการเรียนรู้เรื่องกายใจนั้นเป็นการเรียนรู้ถึงทางสงบเรียนรู้ไม่วุ่นวายเรียนรู้ไม่ต้องดิ้นรนอะไรการเรียนรู้ถึงตนเองนั่นคือการเรียนรู้มีการควบคุมตัวเองได้ดีมากกว่าการไปเรียนรู้ภายนอกเช่นเราจะศึกษาอ่านหนังสืออ่านตำราเขาเขียนไว้อย่างใดมากมายอ่านจบแล้วก็เป็นสัญญาบางทีก็ไม่สงบฟุ้งซ่านแต่การไปปรุงแต่งเอาตำรามาใช้ก็เกิดความไม่สงบขึ้นมาการที่เรียนรู้คำมาของพระพุทธเจ้าคือมาเรียนรู้ที่ใจเราเมื่อเรามาเรียนรู้ที่ใจเราก็จึงได้รู้ว่าอ๋อคนเราเนี่ยเกิดมาก็ไม่มีอะไรจะดีจะชั่วจะสุขจะทุกข์ก็มาจากความคิดนึกสุขก็มาจากความคิดนึกทุกข์ก็มาจากความคิดนึกดีใจเสียใจก็มาจากความคิดนึกเราก็นึกว่าสิ่งอันนี้เราควรจะศึกษาให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเมื่อเราได้ลงมือมาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วนั้นเนี่ยเราจะได้พบความสุขในหัวใจเราคนที่ทุกข์นั้นเพราะหัวใจเขาไม่ว่างจากความวุ่นวายเขามีแต่เรื่องปัญหาชีวิตมีแต่เรื่องที่ทำให้ใจตัวเองนั้นเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลาบางทีมันไม่ทุกข์เราก็ไปเพิ่มทุกข์ให้ตัวเองจนกลายเป็นทุกข์ที่แก้ไม่ตกฉะนั้นธรรมะคำสอนพระเจ้าจึงเป็นการสอนให้รู้ใจตัวเองเอาใจมาไว้กับกายเอาจิ
จิตมาไว้กับกายพอรู้กายรู้จิตได้หนทางให้ทางสงบก็มีเท่านี้เองดังนั้นเรื่องเรียนรู้ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าจึงต้องมองเรื่องความจริงที่ใจเราถ้าเราปรารถนาความสุขเราก็ต้องเรียนรู้อารมณ์กรรมฐานเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราเรียนรู้สิ่งที่ดับในใจเราเรียนรู้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากตัวเราเรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเราเนี่ยได้ค้นคว้าหาทางสงบใจค้นคว้าหาที่พึ่งทางใจแล้วเราก็มีเวลาที่เราจะปฏิบัติกันถ้าเราไม่สนใจในทางสงบมันก็ไปอยู่กับความวุ่นวายอยู่กับความเดือดร้อนในชีวิตตัวเองดังนั้นถ้าเราสนใจชีวิตที่มันเป็นทางสงบมันก็ช่วยเราได้จะเป็นบัตรทุกข์บำรุงทางจิตใจของเราให้มีแต่ทางเจริญเราก็ไม่ตกไม่ต้องเป็นทุกข์ระทมทางจิตใจเพราะว่าเราสามารถแก้ใจตัวเองได้ด้วยการปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าทรงทำอานาปานุสติระลึกลมเข้าระลึกลมออกจนเป็นสติเป็นสมาธิเชื่อมโยงติดต่อกันจนเห็นความสงบมากน้อยคุณธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เกิดขึ้นก็อาศัยวิธีปฏิบัตินี่เองพระพุทธเจ้าได้ผ่านแบบเดียวกับพวกเราทำเนี่ยไม่ได้เอาวิเศษวิโสอะไรมาจากพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็มาหยิบยกเรื่องเหตุการณ์ปัจจุบันในโลกที่พระองค์เป็นอยู่ไม่ได้ไปเอาที่อื่นมาศึกษาเลยเอาในตัวเองมาศึกษาทั้งหมดฉะนั้นธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์พระพุทธเจ้าเอามาเรียนรู้ที่พระองค์องค์เดียวเท่านั้นเองเราเปิดตำรับตำราดูในหัวใจพระองค์เท่านั้นเองจนทุกวันนี้เราไม่สามารถจะเรียนจบเพราะคำสอนพระพุทธเจ้าลึกซึ้งมาจากใจเพราะพระองค์ได้ธรรมะนั่นจึงได้ลึกซึ้งละเอียดอ่อนมากตั้งแต่พระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมล้วนเป็นเรื่องจิตเป็นเรื่องเจตสิกเรื่องรูปเรื่องนิพพานฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เราก็น่าศึกษาค้นคว้าการที่ได้มีตำรับตำราคือในหัวใจตัวเองนั้นคือเท่ากับเราได้ศึกษาพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้าการศึกษาตัวเองนั้นคือศึกษาใจตัวเองนั้นจะทำให้คนนั้นเป็นคนใจเย็นเป็นคนใจดีเป็นคนไม่ตนีขี้เหนียวเป็นคนเสียสละเป็นคนไม่ละโมบโลภมากมีอะไรก็ที่จะแบ่งปันที่จะทำให้ผู้อื่นได้รับความสุขด้วยการที่เรามาเข้าถึงธรรมพุทธเจ้านั้นมันมีอานิสงส์มากที่จะช่วยตัวเองในยามมีทุกข์ถ้าเรามารู้เรื่องหัวใจของเราก็ต้องศึกษาอันนี้เท่านั้นเองเพราะว่าพระธรรมคำสอนพระเจ้า 80,000 นั้นอยู่ในดวงใจดวงเดียวไม่ได้อยู่สิ่งอื่นเลยฉะนั้นเมื่อเราศึกษาสิ่งนี้ได้แล้วก็เท่ากับได้สิ่งอื่นทั้งหมดเรามีเวลาปฏิบัติเราก็ปฏิบัติให้เป็นตัวของตัวเองเวลาทำงานเราก็ทำงานเป็นเรื่องของเราจะต้องอยู่กับสังคมต้องดิ้นรนต้องทำงานถึงจะเหน็ดเหนื่อยเราก็ถือว่าจะเหน็ดเหนื่อยอย่างไรแต่ว่ามันก็หมดไปได้ถึงความเหน็ดเหนื่อยการศึกษานี่ไม่ใช่ว่าเป็นของจะต้องแบกหามอะไรมาเรียนรู้ที่พุทธเจ้ารู้เรื่องของตัวเองรู้เรื่องของจิตเพราะเรารู้เลยว่าจิตคนเรานั้นสุขทุกข์มันสร้างขึ้นเองถ้าไม่สร้างความสุขขึ้นมาก็ต้องสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองความทุกข์นั้นมีอะไรเพราะความโกรธเพราะความพยาบาทเพราะความไม่ถูกใจหรือเพราะความน้อยเนื้อตามใจไม่สมหวังใจคนบางคนต้องร้องไห้น้ำตาปานจะเป็นสายเลือดเพราะความไม่ถูกใจเพราะความไม่สมหวังใจเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วจึงเกิดทุกข์ทางใจทรมานทางใจแล้วจึงจะรู้ว่าทุกข์ทางใจนี่เราต้องมองด้วยปัญญาถ้า
ถ้าคนไม่มีปัญญามองทุกข์ไม่ออกนะเห็นว่าเกิดมาไม่เห็นมีอะไรทุกข์สักอย่างเดียวเห็นกินอิ่มนอนหลับสบายจะตายไม่เห็นทุกข์มีเรื่องราวอะไรเลยแต่หารู้ไหมว่าเรื่องราวมันมีอยู่ตลอดเวลาไม่มีวันนี้วันหน้าก็มีไม่มีว่าใครจะมีความสุขอยู่ได้ตลอดไปเมื่อรู้อย่างนี้เราจึงได้ต้องพยายามที่จะศึกษาเรื่องใจเราพยายามตะล่อมพยายามหว่านล้อมพยายามหาอุบายที่จะปลูกฝังใจเราให้เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นภาวนาให้มีความรักในตัวเองให้มีความรักภาวนาให้มีความรักสงบให้เป็นคนรู้จักปล่อยรู้จักวางเป็นเพราะการเรียนรู้ธรรมะนั้นเท่ากับเรียนรู้สิ่งที่ประเสริฐที่สุดในโลกนี้มงคลที่สุดเอามาใส่ใจเราใจของเราก็จะสมบูรณ์ความบกพร่องในชีวิตก็จะมีน้อยลงฉะนั้นผู้ประพฤติธรรมเนี่ยย่อมมีความเจริญทางเดียวตอนนี้เราก็จำเป็นจะต้องศึกษาที่หัวใจของเราว่ามันสุขเราก็ยอมรับว่ามันสุขหายไปเราก็ยอมรับว่าสุขหายไปทุกข์เกิดขึ้นมาก็ยอมรับว่าทุกข์เกิดขึ้นมาทุกข์หายไปก็รู้ว่าทุกข์ดับไปหายไปมันเฉยเราก็รู้ว่ามันเป็นอุเบกขาวางเฉยเมื่อเราศึกษาข้อมูลของธรรมะที่ใจเราก็เลิกศึกษาทางอื่นมันก็มารู้เรื่องพระศาสนาพุทธเพราะว่าพุทธะคือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้ยับยั้งชั่งใจตัวเองให้เกิดความสุขสงบที่ดีได้ฉะนั้นเรื่องคำสอนพระพุทธเจ้าก็มาสอนใจเรานี่แหละพระจะเทศกี่วันกี่คืนก็คือสอนใจนี่เองทำไมจึงแค่ใจเท่านั้นดอกเลยมันง่ายเสียเหลือเกินอะไรๆก็ลงที่ใจสุขก็ที่ใจทุกข์ก็ที่ใจสวรรค์ก็ที่ใจนิพพานก็ที่ใจดีชั่วบุญบาปอะไรก็ที่ใจมันมีใจอย่างเดียวมันน่าจะง่ายมันไม่น่าจะยากอะไรเลยมันอะไรแล้วก็ลงที่ใจหมดแต่มาลงที่ใจแต่ใจมันไม่ลงสุขทุกข์มันลงที่ใจจริงแต่ใจมันก็ปรุงแต่งเรื่องทุกข์สุขอีกมันก็ปรุงแต่งว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไม่น่าจะเป็นอย่างนี้คนนั้นไม่น่าว่าเราคนนั้นไม่น่าด่าเราคนนั้นไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นคนนี้หรือภายในครอบครัวไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ในเรื่องลูกหลานอะไรมันไม่ใช่เป็นเรื่องใจเดียวถ้าเรื่องใจเดียวก็ไม่มีปัญหาแต่ที่มันมีปัญหาเพราะมันเรื่องหลายใจมันเรื่องหลายความคิดเรื่องมากลูกมากผัวมากเมียเรื่องมากบ้านมากช่องไอ้การที่มันแตกลูกแตกหลานออกไปเนี่ยมันจึงได้เกิดทุกข์มากแต่ถ้ามันแค่กายเดียวจิตเดียวเรื่องอะไรมันก็จบอยู่ที่ใจเดียวธรรมะเป็นคนใจเดียวศีลเป็นคนใจเดียวสมาธิเป็นคนใจเดียวปัญญาเป็นคนใจเดียวธรรมะเป็น14,000พระธรรมขันธ์มาลงที่ใจเดียวการฟังธรรมะการปฏิบัติธรรมะจะภาวนาบทใดก็มาลงที่ใจเดียวเมื่อใจเดียวเราก็พยายามพยายามเน้นหนักพยายามรู้พยายามพิจารณาว่าใจเดียวมันเป็นอย่างไรหลายใจมันเป็นอย่างไรมันสุขทุกข์อย่างไรการศึกษาพุทธศาสนาคือการศึกษาที่จิตที่ใจของเราเท่านั้นเองถ้าเรารู้ที่จิตที่ใจของเราได้มันก็ไม่มีอะไรจะเกิดไม่มีอะไรจะดับไม่มีอะไรจะทุกข์ไม่มีอะไรจะสุขมันก็ทำใจให้สบายได้แต่เราไม่สามารถจะทำให้เป็นใจเดียวได้เท่านั้นเองเรื่องมันจึงมากมายเรื่องมันจึงเป็นคนโน้นเรื่องมันจึงเป็นคนนี้เรื่องมันจึงไม่หยุดสักทีวันนี้ก็มีเรื่องอย่างนี้พรุ่งนี้ก็มีเรื่องต่ออีกปะลืนก็มีเรื่องต่ออีกปีนี้ก็มีเรื่องอย่างนี้ปีหน้ามันก็มีมากกว่านี้อีกเมื่อไรมันจะจบสิ้นทั้งทีเพราะเราตามเรื่องไม่จบทั้งทีมันก็จบที่จิตเราของเราอีกเรื่องอะไรๆมันก็มาจบที่ใจของเราถ้าไม่จบที่ใจก็ไม่มีอะไรจะจบอีกคนเราทะเลาะกันจะดีกันตรงไหนไม่ใช่ดีต้องจับมือกันแต่ดีด้วยความเข้าใจกัน
ดีด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นคือการไม่โกรธกันไม่ต้องทะเลาะกันแสดงว่ามาลงที่ใจเหมือนกันคนจะโกรธคนจะรักกันเนี่ยก็ต้องลงที่ใจถ้าใจไม่มีเยื่อใยมันก็โกรธไม่ได้มันก็รักไม่ได้ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าสุขทุกข์อยู่ที่ใจทั้งหมดเลยไม่มีใครเป็นหัวหน้านอกจากใจเท่านั้นเป็นหัวหน้ากายก็เป็นเบาใจก็เป็นหัวหน้าฉะนั้นเราจึงต้องศึกษาศีลสมาธิก็ศึกษาในระบบหัวใจเราเช่นเราทำอานาปานุสติเราอยากจะรู้ลมเนี่ยไอ้การรู้ลมนั่นเนี่ยทำให้เรารู้ให้รู้ศีลสมาธิขึ้นมาโดยปริยายปริยายเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ย่อมจับรู้ความรู้สึกตัวเองได้ว่าลมเข้าเป็นอย่างไรลมออกเป็นอย่างไรนะเข้าเราชำนิชำนาญขึ้นจิตมันก็ไม่ไปอื่นจิตมันก็เป็นจิตเดียวใจก็เป็นใจเดียวมันก็เลยถึงความว่างความสงบได้ก็เข้าใจวิถีจิตตัวเองได้ว่ามีเท่านี้หรอกหรือใจถ้าคนเราได้ปฏิบัติใจให้สงบได้ไม่มีอะไรเลยจะเป็นทุกข์สุขในหัวใจนี้จะเกิดขึ้นการที่เรามาศึกษาธรรมะก็มาศึกษาปัญหาเท่านี้เองปัญหาก็จบถ้าคนด่าเราเขาว่าเราเขานินทาเราแต่ว่าใจของเราเกิดมารู้ใจตัวเองแล้วเกิดรู้เท่าทันใจตัวเองเกิดไม่โกรธเกิดรู้ว่ามันคิดอย่างนั้นมันคิดอย่างนี้มันไม่มันปรุงแต่งแล้วมันก็ดับเขาจะว่าจะด่าไงเกิดมันไม่โกรธปัญหาก็จบตรงหัวใจใครจะมาชักชวนให้เราเกิดกิเลสเกิดความโลภโมโทสันทะเยอทะยานเราเข้ามารู้เรื่องจิตใจของเรามันก็หยุดตรงใจอีกไอ้ความโลภโมโทสันนั้นที่จะทำอะไรอีกก็หมดไปเพราะเจ้าของนั้นเนี่ยเป็นผู้ควบคุมใจตัวเองได้สามารถหว่านล้อมสามารถต้อนใจตัวเองจนเข้าถึงสัมมาปฏิบัติจนเข้าถึงความสงบสุขฉะนั้นจึงว่าสุขทุกข์มันอยู่ที่ใจของเราแล้วธรรมะคำสอนพระเจ้าก็มาอยู่ในใจแล้วแต่พวกเราไม่ได้ศึกษาใจตัวเองเท่านั้นเองไม่มีเวลาไม่ทำเวลาให้เกิดขึ้นไม่เสียสละเวลาแล้วก็ไม่นึกว่าเวลานั้นเป็นของเราฉะนั้นเมื่อเราได้ไม่ตกอยู่ในความประมาทเกลินเล่อเราก็มีเวลาของเราที่จะศึกษาใจเราฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องศีลสมาธิก็มารวมเรื่องจิตใจทั้งหมดฉะนั้นญาติโยมที่มาวัดก็มาศึกษาเรื่องใจเท่านั้นเองเพื่อจะต้องการทำทานให้ใจสบายเสียสละเป็นคนไม่โลภอยากเบียดเบียนคนอื่นคนให้ทานก็ไม่คิดจะเบียดเบียนคนอื่นไม่คิดจะเฉาะโกงคนอื่นคนรักษาศีลก็ทำให้ใจเราเนี่ยไม่คิดจะทำบาปไม่เบียดเบียนคนอื่นใจก็เป็นปกติสุขอันนี้ก็ถือว่าถ้ารักษาอยู่อย่างนี้ได้มันก็พบความสุขในใจเราอันนี้ก็ถือว่าถ้ารักษาอยู่อย่างนี้ได้มันก็พบความสุขในใจเราทำสมาธิเป็นการดึงรั้งเหนี่ยวใจเราไม่ให้มันวุ่นวายไม่ให้เป็นคนเจ้าอารมณ์ไม่ให้เป็นคนเจ้าทิฏฐิไม่ให้เป็นคนคิดมากให้เป็นคนอยู่ในกรอบของศีลธรรมอยู่ในกรอบของบ้านเมืองอยู่ในกรอบของคนดีเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วจึงว่าใจเราเนี่ยสำคัญมาศึกษาทั้งหมดก็มีธรรมะเท่านี้เองไม่มีอะไรจะเกิดไม่มีอะไรจะดับเพราะจิตมันไม่มีตัวตนมันเป็นไปของมันตามธรรมดาธรรมชาติฉะนั้นเข้าใจว่าญาติโยมมีหัวใจเหมือนกันมีความคิดเหมือนกันสุขทุกข์ญาติโยมก็มีเหมือนกันก็คงจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีว่าจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องศึกษาเรื่องใจของเราไม่ใช่ปล่อยให้ใจของเราเลื่อนลอยคิดสเปะสปะเป็นโกรธเป็นโลภเป็นหลงเป็นเรื่องเดือดร้อนแล้วพอมีมากขึ้นก็แก้ใจไม่ตกเช่นคนเล่นการพนันเนี่ยพอไปเล่นการพนันใจมันติดมันไม่ได้เล่นแต่มันรำคาญก็เลยต้องเล่นจนตลอดไปยันเท่าแก่ๆพอไปเล่นแล้วมันติดที่ไหนมันติดที่มือหรือติดที่ตาเปล่าเลยมันติดที่ใจเราไปกินเหล้าเป็นสูบบุหรี่มันติดที่ปากหรือติดที่มือหรือติดที่จมูกติดที่กลิ่นเปล่ามันติดที่ใจมันชอบใจมันยินดีเมื่อเราเรียนรู้ก็ไม่มีอะไรมันจะติดมันเกิดติดที่ใจนั่นเองพอเราไปฝึกไปหัดกับมันที่ไม่ดี
แต่ถ้าเราจะให้ฝึกหัดที่ดีมันก็ต้องฝึกที่ใจเหมือนกันสวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิทุกวันพุทโธอยู่ตลอดเวลามันก็เลยชอบใจว่าใจนี่มันสบายดีสงบดีทำแล้วมันตัดสินใจได้ดีจิตใจมันเยือกเย็นผ่องใสเบิกบานมันก็เลยชอบใจติดอยู่ที่ใจจึงได้รู้ว่าภาวนานี่จะให้ความสุขก็สุขที่ใจนั่นเองเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จึงน้อมโอปานิโกเข้ามาศึกษาเรื่องจิตใจทั้งหมดคำสอนพุทธเจ้าที่มีมานี้ทุกหมวดทุกตอนทุกวรรคฉะนั้นเราเรียนมันไม่ได้เพราะสติเราไม่พอเผลอตัวเก่งชอบคิดบ่อยๆสมาธิยังไม่มีเพราะเราภาวนาให้จิตหยุดไม่ได้ปัญญายังไม่เกิดเพราะสมาธิของเราไม่พอปัญญาก็ตัดละอะไรไม่ได้เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเราจึงได้หาความสบายใจไม่ได้ไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ฉะนั้นเมื่อถ้าเราควบคุมจิตใจของเราได้ไม่มีอะไรเลยถ้าทำใจให้เราเป็นหนึ่งได้ฉะนั้นเมื่อเรามาเรียนรู้อย่างนี้เราก็มีธรรมะเป็นเครื่องคุ้มครองใจเราจะปฏิบัติให้เรามีความสุขสงบอย่างใดก็ได้เราก็พอใจในชีวิตที่เราเป็นอยู่การทำสมาธิการประพฤติธรรมนี้เป็นคุณธรรมเป็นธรรมอันประเสริฐที่จะคุ้มครองนำตนไปสู่ความสุขสงบแก้ปัญหาชีวิตได้เมื่อสรุปแล้วไม่มีอะไรต่อไปนี้เราก็ต้องศึกษาเรื่องความสงบในใจเราถ้ายังไม่สงบเราก็รู้ว่าไอ้ความไม่สงบนั่นแหละที่มันมาทำให้จิตใจทุกคนเป็นทุกข์เราก็ต้องศึกษามันให้เกิดปัญญาการที่เรามีปัญญาเนี่ยจะทำให้เรารู้เท่าทันสามารถควบคุมจิตตัวเองได้ดีคนที่ไม่มีปัญญาก็ไม่รู้ใจตัวเองหรอกทั้งที่คิดอยู่ตลอดวันก็ไม่เห็นความคิดเหมือนกับคนตาบอดไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันเหมือนกับคนหูหนวกไม่ได้ยินเสียงทั้งที่เสียงเนี่ยดังกระทานวันไหวเสียงกลองเสียงอะไรเนี่ยดังกระทานวันไหวแต่คนหูหนวกไม่ได้ยินคนหูดีนี่มันดังจนต้องอุดแก้วหูอย่างเงี้ยคนตาไม่เห็นนี่มันมองอะไรไม่เห็นเพราะไม่สามารถจะหยิบคำนวณอะไรได้ถูกแต่ว่าคนตาดีเนี่ยมันเห็นเจนแจ้งใจเห็นได้ทุกอย่างฉะนั้นเมื่อเรียนรู้อย่างนี้เราจึงได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราจะทำให้เกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องพยายามศึกษาเรื่องใจให้เห็นที่ใจถ้าเราเห็นที่ใจแล้วมันเห็นด้วยปัญญาเห็นว่าสุขเป็นอย่างไรทุกข์เป็นอย่างไรถ้าความคิดของคนเสียสติความคิดของคนโลภมากความคิดของคนโกรธมากความคิดของคนหลงรักชังมากนี่เป็นความคิดที่มีอยู่จริงแต่มันคิดติดต่อจนเล่าร้อนติดต่อจนซึมเศร้าติดจ่อจนไม่เกิดความสุขเมื่อคิดอย่างนี้คิดจนไม่มีทางดับเลยจึงได้ไม่เห็นใจตัวเองเพราะขาดปัญญามันคิดมากเกินไปจนไม่รู้จักจิตตัวเองไม่รู้จักห้ามใจที่จริงมันคิดมากกับคนธรรมดาคนที่ถูกคิดจนหน้าดำคิดจนพายพร้อมคิดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับบางคนคิดไปอยากฆ่าตัวตายแต่หารู้ไหมว่าไอ้ความคิดนั่นนะเราไม่รู้ทันมันเราควบคุมมันไม่ได้เองเพราะขาดสติขาดสมาธิตัวปัญญาแต่คนที่สามารถจะแก้ความคิดตัวเองได้นั้นคือรู้ภาวนาเช่นลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้แล้วคิดเรื่องเก่าก็รู้คิดเรื่องใหม่ก็รู้ทีนี้พอตามรู้นะเข้าที่ลมเนี่ยเวลาโกรธก็รู้เวลาโลภก็รู้เวลาหลงก็รู้เวลารักชังอะไรก็รู้พอรู้ใจตัวเองปุ๊บมันก็เริ่มคอนโทรลตัวเองได้บางอย่างไม่ควรทำบางอย่างควรทำบางอย่างควรคิดบางอย่างไม่ควรคิดบางอย่างควรพูดบางอย่างไม่ควรพูดมันก็เลยมีเหตุมีผลของตัวเองในตัวอันนี้ก็มีการควบคุมตัวเองได้ดีควบคุมสติมากขึ้นจึงกลายเป็นพระรัตนตรัยเป็นศีลสมาธิเป็นมรรคผลที่ใจได้เพราะอะไรเพราะมีปัญญาสามารถดูเท่าทันอารมณ์ตัวเองเพราะการที่รู้เท่าทันจิตตัวเองนั้นก็แสดงว่าควบคุมได้แล้วผู้ควบคุมใจตัวเองได้ก็ไม่มีความผิดพลาดเท่าไหร่ทุกข์ก็ไม่มาครอบงำใจเพราะเรารู้ใจตัวเองก็ไม่ปล่อยให้มันมาครอบง
เรารู้สมุฏฐานมันอย่างนี้แล้วก็แก้ไขตัวเองได้แต่นี่คนที่ทุกข์มากๆที่มีปัญหามากไม่เคยได้ศึกษาธรรมะไม่เคยสนใจเรื่องจิตเรื่องวิญญาณไม่มีปัญญาเข้าไปดูลึกซึ้งนั่นเองแต่ถ้าเรามีปัญญานี่เราสามารถจะรู้เลยว่าคิดคนเราเป็นอย่างไรคิดให้เป็นทุกข์มันเป็นอย่างไรคิดระวางเฉยเป็นอย่างคิดแล้วเป็นสุขเป็นอย่างไรมันรู้ใจตัวเองมันก็แก้ไขตัวเองได้อันนี้เราจะต้องพยายามศึกษาและปฏิบัติให้มีปัญญาญาณเกิดขึ้นเราจะได้หมดความสงสัยแล้วเราจะได้ลงมือปฏิบัติเราสามารถจะควบคุมจิตใจของเราให้เยือกเย็นได้เท่าไหร่ก็ได้คนถ้ารู้ใจตัวเองเราจะทำอะไรก็ได้จะควบคุมให้ใจตัวเองเย็นแค่ไหนก็ได้เพราะรู้จักพูดจะคิดจักทำเพราะจับใจตัวเองได้แต่ถ้าเราไม่สามารถจะควบคุมใจเองได้มันก็เป็นทุกข์คนเดียวคิดจนนอนไม่หลับคิดจนปวดหัวคิดจนเป็นโรคประสาทก็เรื่องคิดแล้วคิดอีกจนเองคิดเรื่องเก่าๆนั่นเองมันไม่ย้ายไปที่อื่นมันคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยจึงกลายเป็นเรื่องไม่สงบแต่ถ้าเราละความคิดได้ก็กลายเป็นเรื่องสงบเพราะเราภาวนาอย่างเดียวอันนี้พูดถึงเรื่องใจนะวันนี้ญาติโยมก็คงจะพอเข้าใจเพราะเรามีความคิดเหมือนกันมีสุขที่ใจมีทุกข์ที่ใจมีโลภมีโกรธมีหลงที่ใจแต่ที่มันสร้างให้ทุกข์เกิดขึ้นเพราะเราขาดสติขาดปัญญาขาดสมาธิแต่ที่เรารับทุกข์ได้นั่งอยู่เฉยๆได้เนี่ยเพราะเราสามารถมีสติควบคุมไว้ที่ใจยิ่งเราภาวนาเอาจิตไปไว้ที่ลมนั่นก็ควบคุมใจแล้วใจไม่ไปคิดอื่นก็เท่าควบคุมให้ใจเราหยุดคิดหยุดนึกนั่นเองในการปฏิบัติธรรมก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากใจเราก็จะต้องทำเป็นใจเดียวกายเดียวเพื่อให้จิตใจของเรานั้นมีความสุขสงบตลอดไปธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศชนีฟังรู้เรื่องไหมโยมถ้าไม่รู้เรื่องก็แสดงว่าเอาใจไปฝากกับฤาษีไว้ทศกัณฐ์นะโยมทศกัณฐ์ฟังธรรมะไม่รู้เรื่องเลยต้องไปลบกับพระรามไปแย่งนางสีดาเพราะมันไม่มีหัวใจยักษ์ไม่มีหัวใจนะเวลาโกรธแล้วไม่มีหัวใจหรอกเป็นตายก็ไม่กลัวทศกัณฐ์เอาหัวใจไปฝากไว้แต่พอเอาใจมาอนุมานเอาใจมาไว้ได้เจ็บปวดเหลือเกินทำเป็นคนไม่มีหัวใจก็ดีเหมือนกันนะหัวใจอีกแบบหนึ่งบางคนก็ด่าทำนั่งเป็นคนไม่มีหัวใจอยู่ได้อันนั้นแสดงว่าคนซื่อบื้อว่าอะไรก็ไม่รับรู้สักอย่างเดียวเป็นช้างเท้าหลังตลอดเวลา